เมื่อวิบากเกิดขึ้นแล้วเป็นเหตุให้มีกิเลสอีกกิเลสก็เป็นเหตุให้สร้างกรรมอีกกรรมก็อำนวยวิบากอีกวนอยู่ด้วยอำนาจวัฏฏะสามประการอย่างนี้แม้พระอริยบุคคลชั้นต่ำเช่นพระโสดาบันเป็นต้นก็ยังชื่อว่ากำลังเดินอยู่เพราะยังละวัฏฏะไม่หมดสิ้นจะต้องเกิดตายอยู่เหมือนปุถุชนต่างแต่มีข้อแน่นอนเช่นพระโสดาบันนั้นอย่างช้าที่สุดก็จะเกิดอยู่ในวัฏฏะอีกเพียง7 ชาติเท่านั้นส่วนพระอรหันต์ขีณาสพอันเป็นอริยเจ้าชั้นสุดยอดนั้นตัดวัฏฏะสามประการขาดศูนย์หมดแล้วจึงชื่อว่าเป็นผู้เดินทางไปถึงจุดหมายแล้วคือไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไปนี้เป็นอรรถธิบายข้อที่หนึ่งตามปกติสามัญชนคนธรรมดานั้นเพราะมีความรักอยู่จึงต้องมีความโศกอันความโศกเศร้าเสียใจซึ่งมีประการต่างๆตามเหตุที่ให้เกิดขึ้นนั้นเหตุที่ให้ความโศกโดยตรงนั้นได้แก่ความรักคือความรักในอารมณ์ทั้ง6ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ความรักอยู่ในอารมณ์ชนิดใดคือจะเป็นรูปหรือเสียงหรือกลิ่นเป็นต้นและจะมีน้ำหนักมากและน้อยเท่าไหร่ประณีตและทรามอย่างใดความโศกนี้ก็แอบสิงอยู่ในอารมณ์นั้นและมีน้ำหนักมากน้อยประณีตหรือทรามเท่านั้นเหมือนอย่างนั้นแต่ความโศกมันจะออกมาแสดงตัวให้ปรากฏชัดแก่คนที่ไม่มีปัญญาในเมื่อความรักนั้นได้สูญสิ้นสภาพไปเสียก่อนสมดังพระพุทธภาษิตในปิยวรรคพระธรรมบทว่าความโศกย่อมเกิดแต่สิ่งที่รักความโศกย่อมเกิดแต่ความรักความโศกย่อมเกิดแต่ความยินดีความโศกย่อมเกิดแต่ความใคร่ความโศกย่อมเกิดแต่ความอยากดังพระบาลีที่ว่าปิยโตชายเตโสโกเปมโตชายเตโสโกรติยาชายเตโสโกกามโตชายเตโสโกตัณหายะชายเตโสโกสิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดความรักก็ดีความยินดีก็ดีความใคร่ก็ดีความอยากก็ดีซึ่งปรากฏในพระพุทธภาษิตทั้งหลายนี้นั้นโดยความหมายเป็นอันเดียวกันต่างกันแต่สำนวนโวหารเท่านั้นเมื่อกล่าวโดยปรมัตถนัยก็ได้แก่ตัวโลภะเจตสิกมีหน้าที่ปรุงแต่งจิตให้รักให้ใคร่ให้อยากได้ให้กำหนัดยินดีนั่นเองปุถุชนนั้นย่อมชุ่มโชคอยู่ด้วยความรักความใคร่ความกำหนัดยินดีในอารมณ์ที่ตนปรารถนาอยู่ตลอดเวลาตลอดชีวิตหรือตลอดทุกภพทุกชาติส่วนพระอรหันต์นั้นท่านตัดโลภะเจตสิกหรือโลภะกิเลสนี้พร้อมทั้งภพ
ด้วยอาวุธพิเศษคืออรหัตตมรรคญาณเสียแล้ว เมื่อโลภะอันเป็นรากฐานให้เกิดความรักสิ้นสูญไปเสียแล้ว ความโศกอันเป็นผลจึงพลอยดับสูญไปด้วย ดังพระพุทธภาษิตว่า เมื่อหลุดพ้นจากความรักแล้ว ความโศกและความกลัวจะมีมาแต่ที่ไหนเล่า เปมะโตวิปมุตตสสะนัตถิโสโกกุโตพยัง เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จึงได้ชื่อว่า เป็นผู้มีความโศกเหือดแห้งแล้ว นี้เป็นอธิบายข้อที่สอง ตามธรรมดาสามัญชนธรรมดานั้น ย่อมหลงติดอยู่ในสภาวธรรมทั้งหลายคือ ขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18เป็นต้น ที่ว่าหลงติด เพราะเห็นผิดเข้าใจผิด ด้วยอำนาจสักกายทิฏฐิ ได้แก่ เห็นว่าขันธ์ห้าคือ รูป เวทนา สัญญา สังขารและวิญญาณ เป็นสัตว์ บุคคล เป็นตัวเป็นตน เป็นเขาเป็นเรา เป็นของเขาของเรา แล้วก็หลงดีใจ หลงเสียใจ ไปตามความเปลี่ยนแปลง แปรผันของขันธ์ห้า ถ้าขันธ์ห้าแปรไปข้างฝ่ายที่สมมุติว่าเจริญ หรือได้ดี มีลาภยศเป็นต้น ก็หลงดีใจ หลงกำหนัด ยินดี รูปคลำพร่ำเพร้ออยู่ในสิ่งนั้นๆ โดยไม่รู้จักจืดจางส่างซา ถ้าขันธ์ห้าแปลไปข้างฝ่ายที่สมมุติว่าเสื่อม หรือเสื่อมลาภเสื่อมยศ หรือผุพังไปเป็นต้น ก็หลงทุกข์โทมนัสขัดเคือง ส่วนพระอรหันต์นั้นตรงกันข้ามคือ ท่านเห็นสภาวะธรรมมีขันธ์ห้าเป็นต้นเหล่านั้น ตามความเป็นจริง คือเห็นเป็นสักว่ารูปและนาม ซึ่งเกิดมาแต่เหตุปัจจัย และเป็นสภาพที่ไม่เที่ยง และแปรเปลี่ยนไปเสมอ เป็นทุกข์ เพราะทนเป็นอยู่อย่างนั้นไม่ได้ และเป็นอนัตตา เพราะไม่อยู่ในอำนาจของใคร และไม่มีสาระแก่นสารอะไร ท่านไม่เห็นขันธ์ห้าเป็นต้นนั้น ว่าเป็นสัตว์ บุคคล เป็นตัวตน เป็นเขาเป็นเรา เป็นของเขาของเรา หรือของใครๆทั้งสิ้น เห็นเป็นเพียงสภาวะธรรม ซึ่งเป็นไปตามธรรมดาเท่านั้น เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จึงชื่อว่า เป็นผู้หลุดพ้นจากธรรมทั้งปวง มีขันธ์ห้าเป็นต้น นี้เป็นอธิบายในข้อที่สาม กิเลสสี่อย่างคือ อภิชฌาได้แก่ความกำหนัดยินดีในอิทธารมณ์ประการหนึ่ง พยาบาทได้แก่ความเกลียดชังในอนิถารมณ์ประการหนึ่ง ศีลพัตตปรามาสได้แก่ความหลงรูปคลำยึดถือ อยู่ในศีลและพรตของตนประการหนึ่ง อิทังสัจจาภินิเวสายะ ความหลงผิดว่าของฉันเท่านั้นถูก ของคนอื่นผิดหมดประการหนึ่ง ท่านเรียกว่าคันธะ เพราะเป็นเครื่องร้อยรัดรูปธรรมนามธรรมให้ติดอยู่ในภพทั้งสาม คันธะคืออะไร คันธะคือกิเลสสี่ประการนี้
ตามปกติย่อมร้อยรัดสัตว์สามัญไว้ในภพทั้งสามคือกามภพรูปภพอรูปภพกล่าวคืออภิชฌาร้อยรัดมัดตรึงให้ติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์อันเป็นส่วนอิทธารมณ์ที่น่ารักใคร่ชอบใจพยาบาทร้อยรัดมัดตรึงให้ติดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ให้เป็นส่วนอนิถารมณ์ที่น่าเกลียดชังศีลพัตตปรามาสร้อยรัดมัดตรึงให้ติดอยู่ในศีลและพรตที่ตนบำเพ็ญปฏิบัติด้วยอำนาจทิฏฐิที่เห็นว่าของเขาของเราถึงแม้ว่าเป็นศีลพรตซึ่งเป็นสิ่งที่ดีบริสุทธิ์แต่เมื่อผู้ปฏิบัติยังยึดถือว่าเป็นของเขาของเราอยู่ก็ชื่อว่ายังเป็นอัตตาธิปไตยหรือโลกาธิปไตยศีลพรตนั้นจึงไม่เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ที่จะนำผู้ปฏิบัติให้พ้นไปจากตนหรือจากโลกได้อีทังสัจจานิสัจจาภินิเวสะร้อยรัดมัดตรึงให้ติดอยู่ในความรู้ความเห็นของตนโดยเฉพาะไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นว่าของฉันเท่านั้นจริงของคนอื่นหาจริงไม่อันเป็นลักษณะของสักกายทิฏฐิอีกอย่างหนึ่งซึ่งทำให้หลงผิดติดอยู่ในภพในชาติต่อไปคันธะคือกิเลสเครื่องร้อยลัดสี่ประการนี้โสดาปัตติมัคคยานย่อมทำหน้าที่ประหารศีลพัตตปรามาสกับอิทังสัจจานิสัจจาภินิเวสะให้เป็นสมุจเฉทประหารคือประหารอย่างสูญพันธุ์ไม่เกิดขึ้นในสันดานของพระโสดาบันได้อีกอนาคามิมัคคยานย่อมทำหน้าที่ประหารพยาบาทให้เป็นสมุจเฉทประหารหมายความว่าพระอนาคามีไม่มีโกรธไม่มีพยาบาทมาดร้ายเกิดในขันธสันดานเลยอรหัตตมัคคยานย่อมทำหน้าที่ประหารอภิชฌาคือความกำหนัดยินดีให้เป็นสมุจเฉทประหารคือถึงขั้นพระอรหันต์จึงจะไม่โลภไม่กำหนัดยินดีในสิ่งทั้งปวงเมื่อตัดโลภะได้แล้วก็ชื่อว่าตัดโมหะด้วยอรหัตตมัคคยานในขณะเดียวกันนั้นด้วยตามในนี้จะเห็นได้ว่าพระอริยเจ้าขั้นพระอรหันต์เท่านั้นจึงจะละคันธกิเลสทั้งสี่ประการได้อย่างสิ้นเชิงนี้เป็นอธิบายในข้อที่สี่พระอรหันต์ขีณาสพผู้มีคุณสมบัติดังพรรณนามานี้ย่อมไม่มีความเร่าร้อนใดๆแต่ความเร่าร้อนนั้นมีสองอย่างคือความเร่าร้อนกายประการหนึ่งความเร่าร้อนใจประการหนึ่งความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นทางใจนั้นย่อมไม่มีในพระอรหันต์เพราะท่านไม่มีกิเลสเป็นเหตุให้เกิดความเร่าร้อนแล้วคือความเร่าร้อนนั้นได้สิ้นสูญไปในขณะที่อรหัตตมัคคยานเกิดขึ้นแล้วส่วนความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นทางกายหรือทุกขเวทนาทางกายเช่นถูกความร้อนความเย็นเผาผลาญเป็นต้นย่อมได้รับ
ทุกขเวทนาอย่างทางกายอยู่แม้สมเด็จพระบรมศาสดาที่ถูกสะเก็ดหินกระทบจนถึงพระโลหิตห่อและต้องให้หมอชีวกประกอบยาถวายนั้นความจริงพระพุทธองค์ทรงได้เสวยทุกขเวทนาทางกายขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์ แกงฟักขี้เหล็กใส่หนังแกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ก็หนังอุจจาระเหล็กก็ฟักขี้เหล็ก แกงยังกันแฮะบัดเดียวแมงกอมแมงอย่างจะมีอยู่ก็ฮะแมงกอมที่เขาจะเอาคั่วกันนั่นนะแมงกอมแต่ก่อนหน้านี้เนาะไปซอกมาคั่วกันนะเหมาะแน่แมงกอมกะที่หลอบนี่บ่มีละที่หลอบนี่มันบ่มีที่งัวที่ควายเนาะบ่ได้กินนะที่หลอบที่ภาคทางอีสานพวกเขาบอกแมงคุดจีนั่นน่ะแมงคุดจีภาคอีสานว่าแมงคุดจีแต่ทางเขาว่าขี้หลอบนี่เนาะจะเห็นแมงจอนเทียมแน่บัดเดียวนี่บ่ให้บัดดีบ่ให้มีละแมงจอนก็บ่ให้มีละจักแตนโมจักแตนมันจักแตนขี้หมาหายเซฟไปหมดจักแตนต่างๆก็หายหายไปนักนะเนาะตังเมืองเหนือเขานี่นะของเมืองเขานี่หายไปนักบ่ใหญ่ๆมันเนาะมันก็เปลี่ยนกันไปอยากกินยำเตา อยากกินยำเตาอยากกินยำเตาเขาว่าเตาอร่อยดีหรอแม่สรินทิพย์บุญเลิศแม่สรินทิพย์กินข้าวเหนียวไม่ได้เนาะแต่ว่ากินข้าวหนูงาได้เนาะ ข้าวหนูงาหรือว่าข้าวหลามได้สบายเนาะแม่สรินทิพย์สบายดีก็แม่สรินทิพย์สวัสดีปีใหม่เนอะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแม่สรินทิพย์บุญเลิศเนอะคนฟังจากกทม.สถานญาติโยมว่ามีไผละกันนี่มีไผอาตมาถือว่าไปชี้กันเอาถ้าว่าสถานญาติโยมโทรเข้ามาก็โทรเข้ามานะถ้าบ่โทรเข้ามาก็ไม่เป็นไร0837611775 0837611775เขาว่าอาจารย์บอกเบอร์ก็ลืมไปแหละ มันอู้ไปมันติดลมไอ้พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ย0837611775มาสถาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายโอ้เจริญปอนครับผมลุงตาวันนี้รู้สึกร้อนนะหลวงตาครับครับผมนมัสการครับหลวงตา
ลวงตากฤษอุทยานปางโม่เชียงดาวหลวงตากฤษบ้านเดิมเปิ้นอยู่ปูนนครนายกเนาะถูกก็ก้าวหลวงตา ถ้าว่าผิดก็สุมาอภัยเนอะเดี๋ยวเปิ้นอยู่ทางนครนายกกูนะหลวงตาน่ะถูกก็ไม่ถูกก็ไม่รู้นะหลวงตาเนอะถ้าไม่ถูกก็ขอสุมาตัวนี่ก็ตังใดฮะตังใดจะโทรเข้ามาพ่องเนี่ยลุงนุยเลิกงานหรือยังลุงนุยสว่างเมฆลุงนุยเลิกงานละแกให้แฟนพันแท้ขี่เข้าอยู่แกให้แฟนพันแท้จำลาบอยู่แกฮะ ให้แฟนพันแท้ถ้าจะจำลาบอยู่นะกำลังจำลาบกะฮะถ้าว่านี่ก็โทรมาพ้องเนอะโยมพี่พิสมัยขี่เข้ากับไอ้ยังโยมพี่พิสมัยไล่ถามไปอะเนาะเดี๋ยวว่าเพิ่นจะโทรเข้ามาบอกว่าทุกสถานที่เนอะสถานญาติโยมก็โทรมาได้นะโทรมาได้0837611775ญาติโยมโทรเข้ามาว่าอยู่ที่ไหนตั้งได้อยู่ชุดไหนตั้งได้โทรเข้ามาใจเวลาอาตมาเหลือแถมเวลาเหลือแถมเท่าไรบัดเดี๋ยวนี้เหลือ14นาทีเวลาเหลือ14นาทีได้นะโอวาแปะมือใครกดเร็ว โอวาแปะมือใครกดเร็วโตโป่ง สมัยก่อนไปเล่นก็โตโป่งโอวาแปะมือใครกดเร็วโตโป่ง ม่วนแน่ม่วนแน่น่ะโยมพ่อโยมแม่จะไปไหนปีใหม่นี้ปีใหม่นี้จะไปทำบุญเข้าวัดแกหรือว่าจะไปร่วมขนทรายก็จะดีไซน์ที่ไหนฮะไปที่ไหนก็พอเป็นกำลังใจให้โยมพ่อโยมแม่ทุกท่านเนอะที่จะเดินทางนะลูกเต้าปลาป่นไปเนาะลูกเต้าปลาป่นไปปลาป่นไปไหนพ่องยินดีเนอะป่นจะไปที่ไหนก็เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยตั้งใต้ขึ้นมาเรียกว่าตั้งใต้ขึ้นมาตั้งเหนือลงไปเปิ่นก็ให้มาบ้านเฮาก็ให้มาบ้านเปิ่นเจริญปอนเปิดเรื่องเดินเขาอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนก็ได้ลืมเสื้อเดียวก่อนพี่ไอ้เฮ้ยวันนี้มันวันนี้ วันนี้งานต้องโป่งกะงานต้องโป่งวันนี้เปิ้นเป็นงานอันนี้อยากงานประเพณีส่งน้ำครูบาจักยินท่าจักโกครับแต่ที่พี่ไอ้ได้ยินอยู่กะแต่กันเนาะโอ้ขอบคุณพี่ไอ้เนอะชื่อไอ้เป็นลูกหลานชื่อไอ้แต่เป็นลูกหลานนี่จ้ะไม่ประเดี๋ยวมันแปรโลกนะเนาะมันแปรโลกเจ้าเปิ้นสลงน้ำหลวงปู่ม่อนครูบาจักอินทจักโกหลวงปู่ม่อน
จักอินท่าจักโกบ้านตงโป่งตำบลเหล่าแงวอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนถ้าบัตเตอร์นี่จะไปพอละครซออยู่แต่เจ้านะแต่ว่ามันได้ไปสถานีบอกจะได้ไปสถานีก็เลยบัได้อยู่พอละครซอก็เพิ่นสักคำ เพราะว่าละครซอคณะอย่างเพิ่นเล่นเป็นละครเพิ่นเล่นเป็นวงลูกเพิ่นเล่นเป็นวงนั่นนะก็เลยบอกฮู้เนาะแต่มาก็มาก่อนพักผ่อนแล้วก็เปิดไฟสถานีเปิดไฟแล้วมาก็ตัวจางมาเนี่ย ตัวจางมาถึงก็เข้าห้องเลยเข้าห้องกันนั่งเนี่ยนี่ ก็ได้ญาติโยมว่าไปจะมาราธอนเต้าเฮานี่จึงหายากเนอะเนาะมาราธอนเขาว่าถ้าตายไปเมื่อใดนะเอาไม้อันจอมลงน้ำบ่อฮะเนอะถ้ามันตกน้ำบ่อเอาไม้จอมน้ำบ่อฮะเนอะว่ะมันจึงฟูขึ้นมาว่ะโอ้โหว่ากันเกินไปจ้า เจริญพรอ้าวไอเอกไอเย้าจ้ะอ๋อกะที่หลบนะอ๋อกะขอบคุณไอเอกเนอะขอบคุณนักๆเลยครับไอเอกนี่ผลอยู่พะเยาเนอะพะเยานี่ถ้าเชียงคำก็น้อยคำจตุนามเนอะบอกว่าเพิ่นอยู่อำเภอเชียงคำแต่บอกว่ายังมีชีวิตอยู่ก่อนเนอะน้อยคำจตุนามเป็นคนตาบอดเนี่ยนะสมัยก่อนเพิ่นฮ้องไอเน้นน่ะมันเป็นเน้นแล้วสีกออกไปเนาะเขาก็ฮ้องมันไอเน้นน่ะชื่อน้อยคำจตุนามบอกว่ายังมีชีวิตอยู่ก่อสุพรรณฟองจำยังมีชีวิตอยู่ก่อเปี้ยเมืองมานี่ก็อยู่พะเยานะบอกว่ามีชีวิตอยู่ก่อเปี้ยเมืองมานี่อยู่บ้านแม่ใส่เหล่าเนาะสุพรรณนี่บอกว่าจำมาได้ละว่าบ้านอะไรอย่างแต่ว่าน้อยคำนี่หูอยู่ว่าน้อยคำนี่มันอยู่บ้านอยู่อำเภอเชียงคำบอกว่ามีชีวิตกันอยู่หรือว่าล้มหายตายจากกันไปแล้วกะหาเพราะว่าสมัยนั้นมันมีโทรศัพท์เนาะสมัยนั้นมันมีโทรศัพท์แล้วก็มันได้กัดที่อยู่กันไปก็บ่ได้ส่งเพื่อกันสมัยนั้นไฮเซฟไฮซอยกันไป41 ปีแล้วที่จากกันบอกว่าเพื่อนฝูงให้จำนงสายเครื่องบ้านอบคำตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนเนี่ยบอกว่ามีชีวิตอยู่ก่อให้จำนงสายเครื่องเพื่อนฝูงสี่เดียวกันนี่นะได้เรียนหนังสือสี่เดียวกันสายกันยังกันไปเนาะสายกันยังกันไปถ้าไผมีอยู่ก็ขอฝากความคิดถึงถ้าไผที่บ่มีแล้วก็ขอบุญกุศลที่อาตมาเผยแพร่ธรรมนี่ไปถึงทุกท่านเนอะถ้าท่านบ่มีแล้วนะเอาเวลาหมดแล้วก็ได้ญาติโยมอันนี้หมดแต่ละอาตมาก็ขออำลาสถานญาติโยมไปก่อน
3 ชั่วโมงเต็มๆวันนี้ปะกันกระเดียวก็คือเจเอาตังเชื่อมตังท่านมหาสมชาติตังลำปางออกเนาะวันนี้วันนี้อาตมาภาพผิดพลาดประการไหนขออภัยในโอกาสนี้ด้วยศรัทธาญาติโยมอยู่ดีมีสุขกันคู่คนเนออภิวาตานาสีริสานิจังวุธาปัจจายโนยัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลัง
รศัพท์มาให้กำลังใจท่านบอกว่าเข้าในรายการก็บ่ได้เพราะพระอาจารย์ไม่ยอมเปิดหน้าไมค์อย่างละแต่มันเปิดหน้าไมค์บัดใดเพราะอาตมาใช้โทรศัพท์ในการจัดรายการอยู่ถ้าโยมโทรมาปุ๊บนะอันนี้รายการตัดเลยนะ รายการตัดเลยดังนั้นไผ่ห้ามโทรมาช่วงนี้นะเพราะโทรศัพท์กำลังใช้จัดรายการอยู่พอแต่จบรายการก็จบไปเรียบร้อยแล้วก็เลยมันได้เปิดโอกาสเจ้าพ่อในแม่ได้โทรศัพท์มาอู้จ่าพูดคุยกันดังนั้นเมื่ออังการแล้วบอกกองจบรายการ ก็มีผู้ฟังโทรศัพท์มา 3-4 คนบอกว่าโอ้นึกว่าพระอาจารย์หายไปตั้งใดเป็นปีละได้ฟังนะเรียงเสียงกล่าวปันห่อมปันหายปันอยู่เย็นเป็นสุขเนออันนี้มันเป็นยาติบยาจันนะท่านทั้งหลายมันเป็นยาติบยาจันอันที่ป่วยนักก็คำให้เป็นเบาอันที่เบาก็คือมันกลายเป็นบะแหลมแทมแท้ไปเนี่ยเพราะกำลังใจนี่แหละกำลังใจนี่สำคัญมากนะยิ่งในยามป่วยยามไข้นี่นะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยพออาตมาหายป่วยได้ก็มาจัดรายการแต่ยังมีท่านผู้ฟังยังจำน้ำเรียงเสียงกล่าวอาตมาได้โทรศัพท์มาให้กำลังใจอยู่ขออนุโมทนาขอบคุณมากบางท่านเปิ้นเป็นแฟนรายการที่ถ้าจะเปิดไลฟ์สดตัวถ้าเพิ่งคอมเมนต์เข้ามาในนี่ตัวเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาใน Facebook อาตมาตัวก็อนุโมทนาทุกท่านตัวตอนนี้ทางสถานีแจ้งว่าในคอมมันปกติติดขัดแต่ว่าเสียงอาตมาปกติใช่ไหมท่านด็อกเตอร์ดังนั้นเราจะเช็คเสียงได้จะใดว่าเสียงอาตมาปกติดีถามไผ่ก็ไม่ยอมบอก โดยเฉพาะท่านผู้ฟังทางวิทยุก็เหมือนกันลองโทรศัพท์ไปที่สถานีวิทยุหัวเราะถ้าใครได้ยินเสียงอาตมาเช็คเสียงพอว่าเสียงใช้ได้ก็แต่ถ้ามันใช้ได้ก็เป็นยังนะก็ถือว่าท่านผู้ฟังที่ท่านผู้ชมที่อยู่ในรายการไลฟ์สดก็เป็นผู้ฟังแทนเอาทั้งฟังทั้งชมอันนี้มีหลวงพ่อพระครูทวัชชัยจากอำเภอบ้านที่จังหวัดลำพูนเมตตาเข้ามาคอมเมนต์ว่าสาธุครับพระอาจารย์ทรงรูปน่ารักมาให้ชมตัวแสดงว่าใน Facebook เนี่ยเสียงอาตมาใช้ได้เพราะเป็นฟังหูเรื่องนี่อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนั่นแหละนะการได้ฟังธรรมเนี่ยเป็นเรื่องดีนะการได้ฟังธรรมเนี่ยเป็นเรื่องดีเป็นมงคลแก่ชีวิตเลยนะเนี่ยเพราะการสนทนาธรรมก็ดีการฟังธรรมก็ดีอานิสงส์ของการฟังธรรมเนี่ยแม้ว่าพระที่ท่านจัดรายการทุกรูปเนี่ยท่านก็พูดซ้ำไปซ้ำมาบางเตื้อเขาผมจะได้นัดได้เตรียมกันมันก็ต่างคนต่างเตรียมเรื่องมาอู้นี่เดี๋ยวโทรศัพท์อาตมาจะดับเมื่อ
เมื่อเขาได้มาพบปะอู้ซ้ำไปซ้ำมานะเพราะว่าหลักธรรมที่คนนำมากล่าวมาสนทนากับท่านทั้งหลายก็เป็นไปตามยุคตามสมัยนั่นก็นี่แต่ว่าการได้ฟังธรรมนั้นน่ะย่อมมีอานิสงส์อย่างน้อยก็จะได้รู้เรื่องใหม่ถ้ามันมีสองถ้ามันซ้ำก็จะได้ย้ำเรื่องเดิมเพื่อมันกระชับขึ้นไปกว่าเดิมแห่งข้อบางเตื้อของบกินหูนั่งของบะเล่าหูลืมนี่เนี่ยฟังแล้วมาเมินแล้วก็ลืมไปเหี้ยมาฟังซ้ำแห่งครั้งนี่ก็ถือว่าเป็นกำไรนะมาฟังซ้ำแห่งรอบก็ได้เป็นกำไรเมื่อนั้นนะแล้ววันนี้ท่านทั้งหลายวิกฤตของโลกวิกฤตของบ้านเฮาบันน่าเชื่อเลยว่าอำเภอแม่ทะน้ำมันจะเสี่ยงอีกวะ ไปเติมปั๊มไหนก็บ่มีวันนี้ปั๊มในอำเภอแม่ทะมี3-4ปั๊มเสี่ยงน้ำมันหมดเนี่ยทั้งก็ปุ้นเป็นสู้กันอยู่ปุ้นอิหร่านปุ้นนะไก่จากบ้านเฮานี่1,000 กว่ากิโลนะมันจะของใกล้ๆเนอะแต่ว่าผลกระทบนะมาแล้วมาว่าน้ำมันแม่ทะหมดนี่มันก็ท่านทั้งหลายจะใดกันพ่องอย่างน้อยเขาจะต้องได้ซื้อล้อซื้อเกวียน เพราะมันต้องเติมน้ำมันนี่อาตมาในวัดอาตมามีเกวียนเก่าอยู่หลังหนึ่งจะต้องไปเสาะหาวัวมาสักกู้ละเนี่ยจะต้องนั่งรถม้านั่งเกวียนนั่งล้อกันละเนี่ยแม้ผลกระทบมันเกิดขึ้นแต่ท่านทั้งหลายอย่าไปตระหนกตกใจมันก็จะเป็นช่วงภาวะหนึ่งแค่นั้นละนะมันก็จะเป็นช่วงภาวะหนึ่งตัวอันนะมันจะเมินแบบจะยาวอย่างนะเมินแบบยาวอย่างสักครู่มันก็เข้าสู่ปกติละเขาจะไปตื่นตูมนะอย่าไปตื่นตูมนี่ถ้าเราไม่ตื่นตูมเนี่ยก็มันเป็นปัญหาอย่างเหมือนสมัยโควิดเขาเรียกว่าตื่นตัวแต่อย่าตื่นตูมรับทราบข้อมูลไว้นะรับทราบข้อมูลไว้กราบถวายความเคารพท่านอาจารย์พระมหาธนวุฒิครับผมอาจารย์ด็อกเตอร์ครับเจ้าอาวาสวัดรัศมีธรรมวนารามครับผมท่านพระอาจารย์เจริญอายุนะครบตัวใดหัวเนี้ยตะวาก็หาครับเนี่ยตะวาดูวันนี้พระอาจารย์ครับเนี่ยอันเนี้ยเป็นด็อกเตอร์แล้วนะครับเนี่ยท่านอาจารย์พระมหาธนวุฒิเนี่ยด็อกเตอร์วัดรัศมีธรรมวนารามอย่าตื่นตูมแต่ให้ตื่นตัวอาตมาก็เลยลวดถือโอกาสออกไปไหนเลยอาทิตย์นี้ขี้ค้านไปลู่น้ำมันกับโยมเปิ้ลเขาจะมีธุระอย่างนักหนาแต่ว่าก็อยู่วัดอยู่วานี่แหละเปาะกันก้อยไปเข้าซื้อของเอานะเพราะญาติโยมเปิ้ลมีธุระปะปังต้องไปทำงานเป็นข้าราชการนะเปิ้ลอาจจะต้องมีเหตุผลเร่งใช้น้ำมันมากกว่าเราหมกไปกินกาแฟไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ไปละนะทำไมก็อยู่วัดนี่ฮะลวดได้ประหยัดน้ำมันไปตัวเนอะนี่ลวดได้ประหยัดน้ำมันไปตัวแต่ก็เห็นใจท่านผู้เดินทางเนาะมันจำเป็นต้องใช้แถมน้อยโลกเขาเนี่ยจะต้องมีนักวิทยาศาสตร์ที่เพิ่นสามารถคิดค้นนะรถติ่มต้องใช้น้ำมันได้อย่างเช่นช่วงนี้ไผ่ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยได้เปรียบขนาดเนอะหลวงพ่อท่านบอกว่าท่านเจริญอายุในวันนี้วันอังคารที่17 มีนาคม 2513 ปีนี้ครบ55ย่าง56โอ้จับพอดีแล้วหลวงพ่อวันนี้ก็วันอังคารแล้วเนี่ยครับ17 มีนาคม 2513 ตรงเป๊ะเลยเสียดายผมไปฉันเค้กตัวบัตตันแล้วเนี่ยถ้าบอกมาแต่เจ้าจะได้ไปตัว
หลวงพ่อท่านเป็นนักพูดเป็นนักเทศท่านทั้งหลายไม่นำซ้ำนะเป็นหมอดูตัวเนอะว่าท่านกำลังสร้างอยู่ญาติโยมให้อยู่ตั้งในเวียงอยู่ตั้งบ้านเอื้อมท่านนะตั้งในเวียงท่านนะไปช่วยท่านแต่งท่านสร้างเนอะเนี่ย วัดไร่รัศมีธรรมหรือวัดรัศมีธรรมวนารามหลวงพ่อท่านอาจารย์พระมหาธนวุฒิญาณโสพโนด็อกเตอร์นี่ไปช่วยเพิ่นแต่งเพิ่นสร้างวิหารเพิ่นก็คืออุโบสถเป็นหลังใหญ่มากมีอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรตัวมีรูปเหมือนของครูบาหลวงพ่อเกษมเขมโกตัวนะอันนั้นญาติโยมพายุดังนั้นก็ไปช่วยท่านอาจารย์เพิ่นสร้างอาตมาหันอุโบสถเพิ่นมีกระเสาขนาดใจอ่อนแตนขนาดไปช่วยกันเนอะหนึ่งความเป็นชาวพุทธที่ดีของคุณสมบัติของชาวพุทธญาติโยมข้อหนึ่งใน5 ข้อนั้นก็คือไม่มงคลตื่นข่าวนี่แหละเนี่ยมันจะไปเนี่ยตัวระวนระเบ้อตกอกตกใจเสียสติวิปลาสไปเพิ่นว่าอย่างมากก็เชื่อมดเนี่ยทำเป็นกระต่ายตื่นตูมอันนี้มันจะชาวพุทธที่ดีนะชาวพุทธที่ดีเขาต้องฟังแล้วพินิจพิจารณาเนี่ยรู้ไว้ให้ทันรู้กันไว้แก้เนี่ยมันก็ค่อยๆพิจารณาไปมันถึงคลี่คลายได้สักวันใดวันหนึ่งช่วงนี้ก็หาทางอย่างอื่นไป work from home เราทำงานอยู่ที่บ้านนี่ของอาตมาก็ work from temple ทำงานอยู่ที่วัดเนี่ยยังจัดรายการสถานีวิทยุ 106.5 เนี่ยก็นั่งอยู่ที่วัดเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเยอะแยะที่มันจะทำให้อำนวยความสะดวกแก่เฮาทั้งท่านผู้ฟังทั้งท่านผู้ชมแต่นั้นก็ก้อยใจเย็นๆน้ำมันเสี่ยงไปไหนมันได้กันนอนฟังวิทยุฮั่นแหละนะนอนฟังธรรมะฮั่นเนี่ยพระจัดรายการแต่ละองค์ก่อนหน้าอาตมานี่หลวงพ่อพระครูอภิวัตนิรันดร์นี่เป็นจัดเนี่ยเดี๋ยว2 ทุ่มหลังอาตมานี่เหมือนจะเป็นอาจารย์สมชาติจัดต่อแฮมนี่ดังนั้นฟังได้เรื่อยๆเนี่ยฟังได้เรื่อยๆมันต้องไปซ่อไม่เปลืองน้ำมันด้วยนี่แต่เปลืองทานกากบ น้ำมันได้เปลี่ยนทานเนาะเปลืองทานวิทยุแต่เดี๋ยวนี้ท่านผู้ฟังหลายท่านแล้วนะเพิ่นใช้ทรานซิสเตอร์แล้วนะเพิ่นฟังแบบออนไลน์ตัวนี้ทันสมัยเป็นอย่างมากเลยนะคุณแม่คุณยายทั้งหลายนะฟังออนไลน์กันเอานี่ใช่ไหมอยู่บ้านอยู่กับลูกกับเต้านี่พอละครพอทีวีไปสบายใจเนี่ยสบายใจอย่าไม่มงคลตื่นข่าวมันใช่เฉพาะเรื่องน้ำมูกน้ำมันนี่นะท่านทั้งหลายนะเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันบ้านเฮาเนี่ยชอบสร้างกระแส มาเนอะโดยเฉพาะกระแสทางด้านวัตถุมงคลนี่นะโอ้นักขนาดเนี่ยสุดท้ายแล้วยั่งยืนไหมเนี่ยเอาลองพินิจพิจารณาพอเนอะจะไปฟังว่าเปิ้นเตื้อจำได้ก่อสมัยก่อนเขาปู่จาจตุคามรามเทพองค์เป็นแสนนะองค์เป็นแสนนะเวิร์มเล็กเล่นนี่ห้อยขอวัดกันนี่ที่ไหนก็มีมดวัดไหนแปลงจตุคามวัดนั้นเฉยขนาดเนี่ยแต่งกันวัดองค์เป็นแสนเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยซื้อปูจากันไปองค์พ่อจตุคามรามเทพเปิ้งยังศักดิ์สิทธิ์ของเปิ้นอยู่อันนั้นนะความศักดิ์สิทธิ์ของเปิ้นก็จะมีอยู่ในฐานะที่เปิ้นเป็นเทพทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเฝ้าปุ้นพระมหาธาตุอยู่นครศรีธรรมราชปุ้นแต่พอมันปั่นกระแสกันขึ้นมาก็ตรู้ดังขับบ้านขับเมืององค์หมื่นองค์แสนก็ไปซ้อปูจามาโดยเฉพาะปีอย่างก็ปี32ปี30อย่างเพิ่นนั้นนะนี่
อาตมาก็เสาะเต็มทีแล้วเสาะมันได้นะเริ่มได้เสียงตังก็เปิ่นนะองค์เล็กองค์น้อยโอ้ตอนนั้นมีคนเอามาให้อาตมานักขนาดมาเดี๋ยวนี้ผมกล้าเอามาโชว์อะเนี่ยแต่ก็เก็บไปอยู่นะเพื่อมันจะดังมาอีกรอบหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเนี่ยไผ่ผมกล้าห้อยนะนี่มีไผ่กล้าห้อยออกบ้านจะมีก็น้อยคนอ่ะแต่ไม่ใช่ว่าเปิ้ลบดีนะพระองค์เพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์กันอยู่คนที่เปิ้ลนับถือแต่ไตนะเปิ้ลก็นับถือกันแต่หลายคนอาตมาว่าเกิน60-70%นะที่ไปตามกระแสนี่เนี่ยอันนี้ก็มงคลตื่นข่าวได้ยินบ้านใต้บ้านเหนือเปิ้ลมีหมู5 ขามีหมา2 หางกันนะป้ากันไปไหว้ขอเลขขอหวยขอเบอร์นี่อันนี้มงคลตื่นข่าวเนี่ยชาวพุทธที่ดีจะต้องไม่เป็นแบบนี้ต้องมีสตินะมีสติรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้เนี่ยไปก่อยมันแต่ก็หาพอเจิงพอลายแห่งสกรรมก่อนนี่คือคุณสมบัติของชาวพุทธที่ดีนอกจากคุณสมบัติแบบมงคลตื่นข่าวแล้วชาวพุทธที่ดีจะมีคุณสมบัติมี5 ข้อกันนะอาตมาก็กลัวจำได้บ่หมดนี้แต่ไม่มงคลตื่นข่าวนี้ข้อหนึ่งละเนาะแล้วข้อเนี้ยทำให้เขาเสียหายเป็นอย่างมากนอกจากบ่มงคลตื่นข่าวแล้วนะบางคนนะถืออวมงคลตื่นข่าวด้วยนะนี่ถืออวมงคลตื่นข่าวตัวอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวตัวเจ้าทำผิดนี่ก็ว่ากันตามสื่อเนาะซึ่งมีอยู่น้อยมากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการทุกท่านน้อยมากๆพระที่ทำผิดนั่นนะพระสงฆ์250,000 รูปที่มีคดีออกข่าวดังๆทั่วๆไปนะอย่างมากก็สัก10 รูปนี่แหละ15 รูปไปถึงนี้ละแบบแค่ 0.01% นะถึงบ่หูนี้ดังนั้นน่ะแต่ว่าพอเราเสพข่าวแล้วไงเป็นข่าวอวมงคลแล้วก็ตื่นข่าวนี่เมาหมดตึมดีตู้เจ้ามูเนี่ยนี่แล้วก็มาเล็งพอหน้าเฮาไปนะเนี่ยเปิ้นทำพิษอยู่วัดอย่างตั้งใต้พวกน่ะอันเขาว่านี่นะมันจะแต้สักกี่%บอกว่ากำบะเก่าบ่ถึงว่าฟังหูไว้หูนี่แล้วซ้อหามเจปะนะอันเขาว่ามานะเขานั้นเป็นไผ่นะซ้อหาแบบปะนี่เป็นบุคคลที่ระบุชื่อจริงนามสกุลจริงไม่ได้เขาว่ามานั่นนะเนี่ยหูแล้วเหยียบไว้เลยเนอะเนี่ยหูแล้วย่ำไว้เลยนะเนี่ยอูนี่หายนี่เนี่ยบ่เคยมีท่านผู้ฟังทั้งหลายอูนี่หายกาดหมดนี่กองไม่หายที่กาดแล้วเป็นไรพร้อมกันนั้นนะก็นี่ก็ไหลเละละนี่เวลาวัดพระราชสีมงคลวัดอาตมาจะจัดงานนี่นะอาตมาหันไปอื่นเวลาเปิ้นจัดงานนะเปิ้นแปลงป้ายไว้นิ้วไปไว้3-4 แยก3 แยกอาตมาไว้เหรออาตมาแปลงไว้นิ้วปุ้นไปไว้กาดมัว
4-5 กาดรอบๆวัดอาตมานี่อำเภอแม่ทะนี่นะกาดนากว้าวผ่องกาดปาตันผ่องกาดนำทงผ่องนี่วันพุธมีกาดพุทธิอำเภอนี้เอาไว้แต่โมนั้นปัดตลงหูเร็วเอาไว้4 แยกเขาไปที่จอดอ่านเขาหูเรื่องเขาจอดอ่านเอาไว้ที่กาดธนะแป๊บเดียวอันเปิดเบียวห้องว่าปากตลาดอย่างนั้นมันก็ปากคนยาวกว่าปากกานี่ก็กระจายได้รวดเร็วเนี่ยเป็นสถานีวิทยุที่ดังแล้วก็รวดเร็วแต่ข่าวจะคุกบรรทุกบอกว่าเพราะมันมาได้กันกรองแต่นั้นท่านทั้งหลายมารับข่าวไปแล้วต้องกันกรองให้ดีกันกรองให้ดีนับ1 ถึง 10เอาไปคบคิดพิจารณาพอก่อนฟัง1 ฟัง 2 ฟัง 3 ฟัง 4ก่อยสรุปหาเหตุหาผลกันมาในที่หลังว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องแต้หรือบัดแต้จะปัดมงคลไปโตแตกตื่นไปกระต่ายตื่นตูมนี่บดีแสดงว่าเป็นชาวพุทธที่ไม่มีสติเขาเป็นชาวพุทธเขาต้องมีสติสตังเลยนะท่านตั้งหลายนอกจากจะมีสติแล้วก็ต้องมีสตังเลยนะเนี่ยประการที่ 2ชาวพุทธที่ดีต้องมีศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาถ้าศรัทธาประกอบด้วยปัญญานี่จะงมงายนะใครมีศรัทธาแต่ประกอบด้วยปัญญานี่จะงมงายผมสนใจฝ้าใส่ผีจังสักอย่างละนะก็ให้หันข่าวก่อนน้ำผุดขึ้นนะป้ากันไปตักมากินพิสูจน์ได้ทีหลังเป็นหลุมซ่วมอีวะ น้ำศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคอีหรอนี่เจ้าของบ้านมันประกาศที่หลังถ้าท่านเป็นหลุมซ่วมเก่าเนอะอีนะอ้อยกินไปเป็นแก้วนี่กินไปเป็นขวดเนี่ยนี่เพราะศรัทธาอย่างเดียวเว้ยนี่นะมันพุทธขึ้นมาบ่ได้นะมันจะไปเป็นยาได้จะได้นะดังนั้นชาวพุทธที่ดีต้องมีศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาตรีตรองพิจารณาตัวนะปัญญาตัวนี้แหละที่เป็นตัวคุ้มครองเขาบ่เฮอโดนจุบ่เฮอโดนหลอกบ่เฮอเขาเป็นเสียผู้เสียคนนี่ปัญญาแบบเนี้ยถึงจะเป็นปัญญาที่ดีนะเป็นปัญญาที่ช่วยให้เราหลีกเว้นลบจากการถูกเอารัดเอาเปรียบใดนี่ดังนั้นต้องมีศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาแต่มีปัญญาอย่างเดียวก็บดีให้มันบ่มีศรัทธานั่นนะมูนี่ลึกนี่มีกับปัญญาแล้วมีศรัทธาลึกหลวงเป็นไห้บอกอย่างตึ้งฟังมันเชื่อตัวเก่านี่ตัวเจ้าเตดน้ำทำศีลทำกรรมสอนพระเจ้านี่สนใจไฟหาอย่างมันนึกว่าแม่คนเดียวเนี่ยมูนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิขุดมักนะเนี่ยเพราะว่ามีปัญญาเต็มประกอบด้วยศรัทธาดังนั้น2 อย่างนี้ต้องสมดุลกันนี่คือคุณสมบัติชาวพุทธข้อที่ 2คุณสมบัติชาวพุทธข้อที่ 3ก็คือไม่แสวงหาบุญนอกเขตพระศาสนานี่ข้อนี้สำคัญมากเนี่ยผมไปแสวงหาเขตบุญนอกศาสนาคือผมไปเข้ารีดเดรัจฉีเนี่ยแล้วมูนี่โดนจุนักหนาเพราะเขายึดมั่นในพระรัตนตรัยอ่ะเป็นนับถืออย่างอื่นเนี่ยมันทำบุญเนี่ยศึกษาหลักธรรมพุทธศาสนากินตานไปดีที่สุดเนี่ยกินไปตานไปอันนั้นท่านทั้งหลายอาตมานี่ดีใจแทนพี่น้องศรัทธาหมู่บ้านอาตมาเนี่ยอาตมาให้เล่าให้ท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมว่ารับทราบว่าเปิ้นแบ่งมือแบ่งหมวดกันมาส่งเข้าวัดเนี่ยพอได้ทำบุญทุกวันเลยเนี่ยติดไหนได้ทำบุญครั้งหนึ่งได้เข้ามาไหว้พระเจ้าขับรถเข้าวัดมาก็หันพระเจ้าในพระหารแล้วได้มาเจอตู้เจ้าอาทิตย์ละครั้งได้มาส่งจังหันอาทิตย์ละครั้งเนี่ย
อาตมาว่าเป็นกุศโลบายที่ดีของศรัทธานะอันอาตมามันจะได้กำกับนะอาตมามันได้บังคับมันได้บอกเปิ้นแต่ศรัทธาเปิ้นต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเมื่อพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอยู่ดีมีสุขเปิ้นก็เลยแบ่งมือแบ่งหมวดกันมาอาตมาก็โชคดีเจ้ามาเนี่ยก็หันละศรัทธาขับรถเข้าวัดมาได้อู้ได้ตักได้ตายกันไปไหนวันนี้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่อยู่กอผัวไปไหนเมียไปไหนลูกเต้าเป็นจะได้พ่องเนี่ยได้ตักได้ตายกันตลอดศรัทธาเพิ่นมาส่งเข้าวัดเนี่ยมีไผเป็นนอกรีดนอกรอยไปทั้งอื่นนี่เป็นหน้าบุญขนาดพี่น้องศรัทธาตันทั้งหลายเนอะแอมข้อหนึ่งคุณสมบัติของชาวพุทธเฮานี่นะคุณสมบัติของชาวพุทธที่ดีนี่นะคือต้องมีศีลบริสุทธิ์ข้อนี้สำคัญมากให้มีศีลบริสุทธิ์หมายความว่าจะได้ตั้นตั้งหลายคำว่าศีลบริสุทธิ์เนี่ยก็คือแบบไปทำผิดอันนี้ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนบ่ทำให้ตัวเก่าเดือดร้อนอันนี้ชื่อว่าศีลทำให้คนอื่นเดือดร้อนคือถ้าไผ่ทำผิดศีลเนี่ยนะคนอื่นก็เดือดร้อนตัวเก่าก็เดือดร้อนหมายความว่าจะใดลองพอศีลข้อหนึ่งนะไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยถ้าไผ่ไปล่วงละเมิดข้อนี้เนี่ยนะห่างก่อที่มันมีเหตุการณ์ฆ่ากันตายไล่ฟันกันตายเนี่ยคนอื่นก็เดือดร้อนเนี่ยคนที่โดนฆ่าโดนฟันก็เดือดร้อนตนเองก็เดือดร้อนก็ต้องโดนจับติดคุกติดตารางใส่ตรงตะแลงแกงเลยพุ่นละห่างก่อเนี่ยดังนั้นศีลเนี่ยแปลว่าความปกติไอ้ยังก็จ้างที่ตนเองทำแล้วตนเองก็บ่เดือดร้อนผู้อื่นก็บ่เดือดร้อนนั่นคือศีลถ้าว่าโดยอย่างง่ายๆก็คือศีลห้าเขานั่นแหละเอา5ข้อนี้ให้ได้ก่อนแต่อันอื่นๆก็เป็นศีลนะนี่เพราะศีลตัวเนี้ยมันแปลว่าความปกติความปกติตัวเนี้ยก็คือความไม่เดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นแต่พระพุทธเจ้าบอกว่า5ข้อเนี่ยเป็นพื้นฐานก่อนบ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่มีจู้บ่ขี้จุบ่ดื่มเหล้าเนี่ยบ่เสพสิ่งเสพติดเนี่ยอันนี้เป็นพื้นฐานเฉยๆนะแต่ถ้าคำว่ามีศีลบริสุทธิ์ในความหมายนี้ก็คือมีพฤติกรรมที่บ่เป็นที่เดือดร้อนแก่สังคมนี่แบบนี้เรียกว่ามีศีลบริสุทธิ์ถ้าไปแง่หยังเขาตัวเก่าเดือดร้อนให้คนอื่นเดือดร้อนแบบนี้มันดีคนเฒ่าบ่ยอมกินข้าวกินน้ำฮ้อนลูกนี่โคตรลูกไปโคตรลูกบ่าวดอกเก่ามันกินข้าวบ่กินน้ำสุดท้ายจนได้เจ็บได้ป่วยขึ้นมานี่แบบนี้เรียกว่าศีลบ่บริสุทธิ์ละเพราะไม่ปกติเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่นเจ็บป่วยมาตัวเก่าก็ลำบากแล้วไปหาหมอคนเดียวก็ไม่ได้ลำบากลูกไปส่งแหมแบบนี้เรียกว่าปกติละหันก็ศีลไม่ปกติแล้วถ้าปกตินะตนเองก็ต้องบ่ลำบากผู้อื่นก็ต้องบ่ลำบากอันนั้นท่านทั้งหลายพอเนอะว่าตัวเก่าเนี่ยมีศีลปกติไหมไม่ใช่ว่าปกติหมด5ข้อนี่เนี่ยผิดสักอย่างอันนี้คือ5ข้อพื้นฐาน5ข้อพื้นฐานทำได้ดีที่สุดข้ออื่นๆก็ควรจะทำตัวคือมีข้ออย่างพ่องเขาต้องไปพอไปพิจารณาแล้วว่ามันมีข้ออย่างพ่องเขาหูแค่ว่าอย่างก็ตามที่เขาทำแล้วตนเองเดือดร้อนคนอื่นเดือดร้อนนั่นคือผิดศีลละคือผิดปกตินี่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายแล้วก็คุณสมบัติชาวพุทธที่ดีข้อสุดท้ายมีสติปัญญาและเมตตาชาวพุทธที่ดีต้องมีความเมตตามีเมตตาอย่างพ้องคือเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมเมตตากายกรรมก็คือมีความประพฤติเมตตาต่อกันคือช่วยเหลือกันพ้องจะไปเอารัดเอาเปรียบสังคมจะไปเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นเนี่ยจะ
จะไปกันแกล้งผู้อื่นรวมทั้งสัตว์เล็กสัตว์น้อยตัวเนี่ยเมื่อมีเมตตาทางกายต่อกันเนี่ยบึ้นปากเสียเปิดนี่ก็บดีเนี่ยปากมันไปละบึ้นปากเนี่ยมันเจ็บเหลือกำด่าก็นะท่านผู้ชมทั้งหลายเฮ้ยเนี่ยด่ามานี่ยังหูมันด่าอันหยังว่าบึ้นปากใส่เฮานั่นเนี่ยยังเฮาเป็นแมงอันหยังเนี่ยก็อันนี้ก็กายไม่บริสุทธิ์นะกายพระเมตตานะไปบึ้นปากใส่เพิ่นนี่นะเนี่ยต้องมีเมตตาต่อกันทางกายสองเมื่อมีเมตตาวจีมีเมตตาวจีกรรมก็คือเมตตาต่อกันจะไปเจ็บไม่จะไปเล่าขวัญนินทาด่าท่อส่อเสียดกันกันม่วนๆนะสัทธาเนี่ยกันม่วนๆอาตมาก็ตึ้งหุ่มฮะที่ไหนเที่ยงกันเบ๊ะบะเนี่ยนะมันอึดอัดนะมันจะผิดจะถูกจะใดก็ก้อยกันเอาเนี่ยอาตมาเนี่ยแล้วแหมลูกศิษย์อาตมามาถามว่าเนี่ยอาจารย์สงครามต้นสู้กันตุ้มที่อเมริกากับอิหร่านเนี่ยอาจารย์คิดว่าใครจะชนะอาตมาก็ไปอาจารย์ไม่อเมริกาจ้ะมันดังหรอเนาะว่ามันใจครับอิหร่านมีอาวุธหนักครับแหมคนก็บอกว่าอเมริกาอาวุธเยอะกว่าเนี่ยอาตมาก็บอกว่าภัยจะเยอะจะใดก็จางเถอะสุดท้ายแล้วทุกสงครามจบลงด้วยการเจรจานี่ทุกสงครามจบลงด้วยการเจรจาศรัทธาญาติโยมจะพิษจะเถียงไอ้อย่างกับคนข้างบ้านพิษปี่พิษน้องจะได้กระจ่างเถอะหน้าเบิ้งหน้าตึงจะบึ้นปากจุ่นปากเทยเปิ่นจนปากตัวเก่าเป็นเหมือนอุ่นจุนไก่ก็จางเถอะสุดท้ายแล้วถ้าจะให้มันคืนดีต่อกันนะคือการเจรจาหันหน้าเข้าคุยกันนี่แล้วก็ต้องคุยกันเป็นศีลเป็นธรรมคุยกันด้วยความเมตตาวจีกรรมนี่เนี่ยมันสำคัญนะปากเขานี่นะสำคัญมากเพราะมันเป็นที่รวมของทุกรสนี่มันจะปากเจ็บปากไม่ปากหวานอย่างก็ว่าไอ้มันก็เนี่ยมันม่วนจ่าหวานนี่เนี่ยก็ปากหวานนี่มันปากเจ็บปากไม่เหรอเนี่ยเนี่ยก็มีตึงเจ็บมีตึงไม่ปากกำฮ้อนกำหายนะมีฮ้อนมาตัวเพราะปากเขาเนี่ยมันเป็นศูนย์รวมของทุกอย่างเผ็ดก็เข้าปากเค็มก็เข้าปากหวานก็เข้าปากขมก็เข้าปากทุกอย่างเนี่ยน้ำตาลน้ำอ้อยพริกเกี๊ยหอมเข้าปากเขานี่มัดศรัทธาเวลามันคายออกมาเนี่ยมันเลยมีทุกรสชาตินี่ดังนั้นเฮาอย่าไปคายในสิ่งที่บดีออกมาอันมันที่มันบดีนะคือมันคายไปทั้งลุ่มพุทธอันดีๆคือมันคายออกปากมาเห็นไหมให้มันคายออกปากมาอันอย่างที่เขาว่าหวานนะก็ย่ำหวานต่อปากคนน่ะอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หายดกเนี่ยกินน้ำอ้อยน้ำตาลนะหวานแล้วก็หายหมดคำเดียวนะลื่นลงต้องก็หายหวานนะแต่กำเฮาเนี่ยม่วนจ่าหวานหากันเนี่ยมันหวานติดหูอยู่หันติดอกติดใจเนี่ยแล้วนั่นจะไปกำฮ้อนกำไม่ใส่กันก้อยว่ากันหันเปิ้นตัดผมไม่มาเนี่ยโอ้ยงามเนาะทรงผมเปิ้นไม่นั่นนะนี่งามก็ว่าไปเถอะเนี่ยเมื่อเปิ้นได้มั่นใจเมื่อเปิ้นได้ภูมิอกภูมิใจเปิ้นตัดผมไม่มาเนี่ยมันจะผ่านเปิ้นตัดผมมาไม่ไปตักเปิ้นเนี่ยคือจะได้นี่ไปตัดทรงนี้มาเนี่ยนี่ถามแต่ไผมาเข้าฝันมึงให้ตัดผมทรงนี้พอแล้วอย่างกับกระลำตกรถเห็นนะก็ไปว่าเปิ้นอย่างอันเนี่ยเขาเปิ้นเสียเซลล์ขาดความมั่นใจหมดเนี่ยปิ๊กฝั่งปิ๊กบ้านเลยนั่นมันกล้าย่างไปไหนละทรงผมบดีพออย่างกระลำตกรถนะเพราะมันความจริงมันจะดีมันบดีย้อนปากคนตะกี้นะก็เพราะก่อนออกบ้านเพื่อก็แย่งแว่นเพิ่นเสียงตึกเพื่อว่าเพิ่นงามตึกอันเนี้ยมันบางงามมันบดีย้อนปากคนดังนั้นขอศรัทธาพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย
ตั้งจิตตั้งใจให้มันมีเมตตาวจีกรรมต่อกันอู้บดีต่อกันก็เป็นศัตรูนะเนี่ยเป็นศัตรูอาฆาตพยาบาทต่อกันก็ย้อนอู้กันบ่ม่วนนี่ละมันสะแม่งกันทั้งก็เนี่ยอู้บ่เข้าหมูสะแม่งกันพิษกันไปเลยนะประการสุดท้ายคือเมตตามโนกรรมมีจิตใจที่คิดดีคิดเจริญต่อกันมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันคิดเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำจิตน้ำใจต่อกันนะจะไปคิดให้ต่อกันจะไปข่อยเปิ้นจะไปอิจฉาเปิ้นนี่มีเมตตาต่อกันนะเมตตามโนกรรมถ้าใจเขามีเมตตาต่อกันแล้วนะถ้าใจเขาเมตตาแล้วว่ามันก็จะออกมาทางวาจาแล้วมันก็จะออกมาทางกายตัวนี่บางคนบอกอย่านี้นะมันปากให้ใจดีบ่ได้มันบอกใครแต่นะถ้ามันใจดีมันต้องปากดีมันถึงมาตัวกันฮะนะเพราะว่าปากหายมันจะมาจากใจที่ดีได้จะใดแม่งก็เนี่ยดังนั้นเขาฝึกคือเขาคิดดีคิดเจริญมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันฝึกคิดดีๆต่อกันแล้วมันก็จะแสดงออกมาทางกายที่ดีแสดงออกมาทางใจที่ดีถ้าแบบนี้สังคมสงบเขาก็สงบมีความสุข5ประการนี้คือคุณสมบัติของชาวพุทธที่ดีนะอาตมาก็จำมาได้เลยเนี่ยข้อแรกมีอย่างพ่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายข้อหนึ่งไม่มงคลตื่นข่าวข้อสองก็มีศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาข้อสามให้มีศีลบริสุทธิ์ข้อสี่ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนาแล้วก็ประการที่5ก็คือมีความเมตตาต่อกันนี่ถ้าเป็นดังนี้แล้วเนี่ยนะท่านทั้งหลายก็จะเป็นชาวพุทธที่ดีเมื่อเป็นชาวพุทธที่ดีแล้วชีวิตย่อมมีความสุขมีความเจริญแล้วเวลา2 นาทีขอฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการวิทยุอยู่วันที่22 มีนาคมท่านไหนว่างขอเชิญมารูปของหล่อพระพุทธรูปที่วัดพระธาตุศรีมงคลท่านไหนจะนำโรงทานมาร่วมก็ได้หรือท่านไหนบัสะดวกมาจะร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทองเพื่อนำไปหล่อมเป็นพระพุทธรูปก็ได้ขอเจริญพรโยมคณิษฐาตันตรจินรัตนมหาอุบาสิกาจากกรุงเทพมหานครกราบนมัสการค่ะรถติดฟังธรรมะ น้องๆหน้าหนาวนี้ไปแอวเหนือเฮาพักที่นี่บ่รีสอร์ทนี้ดีขนาดมีเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สเอาไว้ให้พร้อมแต่ก็ต้องระวังเนอะเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สมีคนตายมาหลายรายแล้วจะอั้นเลยกะอ้ายก็นึกภาพเอากะ
เปิดเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สในห้องน้ำถ้าบ่มีพัดลมดูดอากาศการหมุนเวียนของออกซิเจนมันจะดีได้จะใดในเมื่อการเผาไหม้บ่สมบูรณ์ก็เกิดการสะสมแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์สูดดมเข้าไปมันจะไปจับกับเม็ดเลือดแดงและทำให้เม็ดเลือดแดงจับกับออกซิเจนได้น้อยลงเมื่อออกซิเจนเข้าบ่ถึงปอดก็จะย่าให้คลื่นไส้เมาหัวหายใจยากจนถึงขั้นเป็นลมแล้วก็ตายได้โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจโรคเลือดจางหอบหืดถุงลมโป่งพองโรคความดันโลหิตสูงซึ่งจะมีโอกาสสูงกว่าคนอื่นน่ากลัวขนาดเนาะมันก็บ่ถึงขนาดนั้นถ้าหาหูวิธีคือถ้าอาบน้ำด้วยเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สบอดีอาบเกิน10 นาทีจะต้องเปิดพัดลมระบายอากาศหรือให้อากาศถ่ายเทได้ดีอันนี้ก็จะช่วยได้นักถ้าหมู่เฮาแค่หูข้อมูลเพิ่มเติมโทรสอบถามได้ที่กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เชียงใหม่053-140-774-6หรือสายด่วน1422จนเครียดกินเหล้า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 ก็เลยยิ่งก็เลิกสิเหล้าอ่ะเลิกเหล้าเลิกจนเริ่มต้นเข้าพรรษานี้วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์
ติโยมรู้จักเจ้าสำนักแห่งวัดสายมูลตำบลแม่กาสันป่าตองทินเนื้อนาบุญญาติธรรมเชียงใหม่ลำพูนงุนพื้นชื่นชมรายการฝากทำกำเมืองให้เลืองลือไกลนำสุขมาให้กายใจแจ่มใสชื่นบานทางขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาถึงชายคาบ้านวิทยุมือถือสื่อสารเชื่อมสัญญาณจากวัดสายมูลขอกราบนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการพระสงฆ์องค์เนรจุตนจุองค์ขอเจริญพรกับคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านวันนี้กระผมอาตมาภาพพระครูสังวรศิราภิรักษ์เจ้าอาวาสวัดสายมูลตำบลแม่กาอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มาพบปะกับคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทุกวันอังคารที่3ของเดือนทุกวันอังคารที่3ของเดือนวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่3ของเดือนและเป็นวันที่17มีนาคมพุทธศักราช2569ซึ่งก็ตรงกับแรม14ค่ำเดือน6เหนือวันพวกนี้เป็นวันพระวันศีลนะพวกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไปร่วมทำบุญตักบาตรอาตมาได้นำเอารายการมรดกธรรมกำเมืองมาเทศนาคือกระพวกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาต่อสถานีวิทยุทุกที่ทุกแห่งที่ได้เกาะเกี่ยวเอาสัญญาณนี้ไปออกอากาศกับพวกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังโดยการเสียสละเวลาอันมีค่าของทางสถานีต้องขอขอบคุณและอนุโมทนาต่อเจ้าของสถานีตลอดถึงศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เปิดเครื่องรับฟังทางวิทยุก็ตามทางโทรศัพท์ก็ตามก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่พวกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาได้นำเอาพระธรรมเทศนาจาดกเรื่องอานิสงส์ของการทำบุญใส่บาตรแก่พระภิกษุสามเณรการทำบุญใส่บาตรย่อมได้รับอานิสงส์ผลบุญการจะได้อานิสงส์นั้นไม่ใช่ว่าจู่ๆก็ไปใส่หันเปิ้นใส่ก็ใส่หันเปิ้นทำก็ทำโดยบ่มีความตั้งอกตั้งใจบ่มีเจตนาอย่างนี้ก็ถือว่าบ่ได้บุญดังนั้นบุญจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยศรัทธาอาศัยเจตนาเป็นหลักเอาละพวกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาก็มาสรุปกันตอนหลังวันนี้มาฟังพระธรรมเทศนาอานิสงส์ของการทำบุญใส่บาตรแก่พระภิกษุสามเณรเป็นลำดับต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอโกตุขะปาริโสภิกขุนังภิกขายะจรันตังติสวาตัสสะตานังต
ตัตตวาตัสสะเทวกัญญาปริวุตตสังขตังพลังละติติสานทโวดุราสาปุริสะตั้งหลายตั้งยิ่งใจมวลหมู่พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรมจุงดาจำติดต่อตามบาทข้อบาลีว่าเอโกตุขตะปุริโสภิกขุนังภิกขายะจรันตังดังนี้เป็นต้นติดสืบส้นโดยไปบัดนี้ได้เติบศรัทธาอันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตนเป็นเก้าติโลกาได้เทศนากล่าวไว้ว่าคนน้อยใหญ่ยิ่งใจมีใจผายจมจืนปีติตื่นเจยบานได้ฮือตานบ่ขาดคือใส่เข้าบาทปิดนาซื้อใส่เข้าปินดิบาทยอดตานไป โดยใจจมจื้นจ้อยแม้นว่ามีน้อยบ่มากอานิสงส์นั้นหากมีหลายยามเราตายภาคหน้าบุญแก่กาผาเสดจักนำเมื่อเกิดดีพละผลบุญผลทานมีหลายแหล่จักอุทิศแผ่ไปหาผู้ที่มรณากาภาคแม้นว่าใดโตที่ยากที่ผ่านบุญกุศลทานเยื่องนี้บ่หลีกลี่หายย่อมมีกุลหลายมากเต้ากันว่าไปถึงยามเจ้าเป็นแผ่นเป็นผ้าการไปถึงยามลาเป็นดีเป็นเข้าติบน้ำติบสิบประการมีพระเสดบุญย่อมเกิดหลายประการเหมือนดังนิทานแต่ไทยได้กล่าวไว้ดาฟังบัดนี้เด็ดเตอกีฬาดังได้ยินมายังมีกาละเมื่อก่อนนับบ่ผ่อนปันปียังมีใจเครื่องขี่ไล่หาเลี้ยงไส้ตามผ่านใจหุมตาลบ่ขาดวันหนึ่งพระมาปินดิบาตตามกองไอ้ขี้ไล่ก็ป่องไฟหอยใจจินจ้อยเจยบานไข่ฮือตาลใส่บาทขะนิ่งขวาดถึงตนว่าเราสั่งมาตุกมาจนตำก้อยตุกจองห้อยอนาถาปิจารณาหันเหตุหูแจ้งจิตในใจว่ารอยในจัดแล้วได้กัดแก้วกองทำได้กระทำกรรมกาหยาบคือว่าบาปนานาบ่มีศรัทธาอย่างเชื่อบ่ได้เอื้อต่างบุญบ่ได้หนุนใส่บาตรละเว้นขาดต่างตานศีลเจียงคาน58บ่ได้โกดแขวดรักษาเราเกิดมาจากนี้กรรมจริงจีจักลากคือได้ลำบากเครื่องกาการพิจารณาขวาดหูก็ลวดตั้งอยู่กองธรรมบอกกระทำการอันเป็นบาปบอกขันนาบเข อันผ่องแผ้วอย่างเจือในแก้วสามประกายเครื่องขี่หนุ่มน้อยคันนิ่งห้อยใจไม้ก็เอาเข้าบ่อลายอ้อมล้อมเต้ามาขามป้อมใส่ถ้วยพร้อมกับกล้วยทอดสุกดีแล้วก็อัญจุรีกลมเก่าอาทิษฐานเล่าในใจว่ากันเกิดมาจากใดๆไปนาอย่าได้ต่ำจ้าเครื่องขี่ขอให้ได้เป็นดีมั่งเต้าอย่าได้เข้าไปสู่ยังที่อยู่อบาย
หรือว่าได้ผ่านผายมาเกิดเอากำเนิดเป็นคนอย่าได้ตุกอย่าได้จนอยากไล่อย่าได้เป็นใบอืออาอย่าได้เป็นโรคาพยาธิหรือได้กากาดโพยภัยกันอธิษฐานใจเมียนควายเจ้าตุ๊กตาก็เอาเข้ามาใส่ยังบาทแล้วโอติสนาบุญหยาดน้ำไปหายังญาติกาพี่น้องอันตายจากห้องเมืองคนขอเป็นบุญกุศลทรงอยู่วิญญาณเข้าไปสู่สุขเยยบานเดเตอโดยเตจาบุญกุศลนิสัยอันใจขี้ไหลใส่บาทบ่ได้ขาดเมตตาโมตนาหยาดน้ำโอติสะพรำเป็นไม้อัญญาติกาหลายมวลหมู่อันตายไปสู่ปรโลกไปนาพองก็ได้ตำจ้าเลือนลายพ้องอยู่อบายต่ำไตได้มนไม้เครื่องขี่ตุกบาปามีบ่อเหงือดได้ไม่เดือดเครื่องกาย้อนปางหลังมาแต่ไทยได้สร้างบาปไว้หลายประการบ่งูจักการตานหยาดน้ำบ่มีสินพร่ำรักษากันมรณามวยมางกรรมที่ได้สร้างตัวร้ายก็มาตอบสายตัวตันฮือเขามันมวลหมู่ได้ไปสู่อบายอันว่ากุศลลายนั้นใสอันใจขี้ไหลโมตนาก็ไปนำเอาไปยกไปย้ายขายพระจากตีตุกตีผ่านได้สะเบยได้เจยบานเตียงเต้าพ้องนั้นเล่าไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาบ่อเครื่องกาต่ำก้อยสุขสุขจื่นจ้อยเมืองสวงสวรรค์ก็มีอันเล็ดนาส่วนอันว่าใจตุ๊กตานั้นเล่าใจบ่เศร้ายินดีถึงจักเครื่องขี่กันอยากตุกลำบากอนาถาก็บลาสาประมาทได้ใส่บาทยอตานหึงเมินนานหลายหลากกันตายจากเมืองคนก็ได้เอาตัวไปเกิดเป็นเทวบุตรเลิศแถมสรีไปสถิตอยู่วิมานดีผ่องแผ้วงามเลิศแล้วเมืองบนมีนางฟ้าเวียนวนมาเวทล้อมแห่นให้ออมเป็นปริวารได้รับความสุขสำราญบ่ขาดในภาษาทเมืองบนก็โดยบุญกุศลอันใดใส่บาทนั้นใส่ยามอยู่ลุ่มใต้โลกามีเมตตาบ่ขาดได้ใส่บาทยอเกณฑ์แก่พระภิกษุสามเณรหนุ่มเท้าด้วยอันมีเข้าอ้อมล้อมเต้าบะคำป้อมแต่ดีลียังได้เป็นดีลำเลิศได้เมื่อเกิดสวงสวรรค์ส่วนวายาติกามวลหมู่อันใดไปเกิดอยู่เมืองบนเป็นเทวดาตนองค์อาจกันเข้าหูขวาดขี้ยาว่าใจอนาถามาเกิดเป็นเทวบุตรเลิศแถมสรีต่างคนก็ยินดีจื่นยาวก็ร้องเอิ้นเปล่าสัญญาจุมเทวดาตั้งหลายมวลหมู่ก็มาสู่สถานที่วิมานเวียงแก้วอันผ่องแผ้วเลือนลายเขาก็ปากันมาถวายขับไว้จากกะไว้ยอกุลว่าเป็นแต่นาบุญอันพาเสดได้มาเกิดเมืองบอนก็ย้อนบุญกุศลบ่เศร้าอันที่เจ้าอุติสนาบุญกุศลหยาดน้ำมาหาก่อนนั้นตูคาได้ต่ำจ้าเลือนลาย
อยู่ในอบายลุ่มไตได้มนต์ไม่เครื่องขี่บุญเจ้ามีมากล้ำมาช่วยกำป้นจากตีตุกตียากต่างผ่านได้สู้อกสำราญจืนจ้อยบนผาสัตว์ซ้อยเมืองสวงสวรรค์เขาก็ปากันมวลหมู่จาก่าวอู้ยอกุลว่าขอบุญกุศลหนุนเติมเจ้าอยู่เป็นเก้าเมืองบนจำเริญตนไปนาบ่เนินจ้าไปสู่ยังที่อยู่ในรัปปานได้สำราญหลายแหล่บ่หูเท่าเกศชราและนาเจ้าเฮยจุมเทวดาตั้งหลายกันจะหมายโอกาสก็อภิวาทตุนสาจาอำลาคืนสู่ยังที่อยู่ของไผของมันก็ไม่หันแหละนะที่นั่นสัพเพสัตตาอันว่าสัตว์ที่ข้างอยู่ในอบายลุ่มไตต่างก็ฮ้อนเอาไม้เครื่องกาปาริเวตนาร้องร่ำไห้ตีหันเปื้อนของตนได้รับกุศลผลบุญหลายหลากได้พ้นจากอันเป็นผีเป็นเพศอยู่ในเขตเมืองได้ไปสู่เขตเมืองสวงสวรรค์เป็นเทวดากันมวลหมู่ก็ย้อนว่าหมู่พี่น้องอยู่เมืองคอนได้กระทำบุญกุศลใส่บาตรแล้วได้อุติสะกุศลมารอดเขาจริงป้นจากขอดเครื่องขีส่วนญาติกาเรานี่ลบลี้ส่วนญาติกาลบลี้การกระทำบุญบ่หูกุลหูโตดใจเยี่ยมโหดสามานบ่หูกินหูตานเพื่อแผ่บ่หูถึงกุลปอกุลแม่สองขาขะกุลวงศาพี่น้องผัวเมียร่วมห้องเดียวกันเคยได้ปั่นข้าวน้ำวัตถุพรำปัจจัยพื้นขวาใบแผ่นผ้าตั้งเครื่องงาอลังการเขาได้เจยบานจืนจ้อยตั้งแต่เมื่อยามน้อยถึงใหญ่เอาใจใส่โทธรรมมีนานำหลายหลากเกยได้ตุกได้ยากรวมกันมาบัดนี้นะตัวเราได้มัวเมากิ่งของตกมาสู่ห้องอาบายเป็นตุกหลายเหลือแลบ่เว้นแว่คืนวานก็ย้อนบาปตันตอบสายจริงตกร้ายทารนย้อนยามอยู่เมืองคนนั้นใจอยู่โดยความประมาทลาสากระทำไว้ฮึกหนาศีลนาหาเส้นได้หลีกเว้นไกลนี้อบายมุกมีกูเจือได้ไฟเอื้อแป่งปันพองก็ปากันถอยจ้ากระทำการฆ่างัวควายฆ่าสัตว์หลายเหลือแหล่บ่เว้นแว่ยามใดพ้องมีใจลิปองลักเข้าของเงินคำได้บังอำเขตวัดได้โลภเอาตัดของสองแซงลืมหลงบ่หูติดแต่สอบสู้ไปในหูเกตใจตัวเก่าพ้องนั่นเราโลภเอาเขตแดนนาลางพ้องโลภเอากาตาจังได้หลังไหลคอนได้เราร้อนไปลุนลางพองหนุนสอบสู้ทะลิมีจูนอกใจยิงใจได้เล่นจูมีโตดกู้เสมอกันหันแต่ปัจจุบันจากนี้กันตายจากนี้เมืองคอนยอมเอาตัวเอาตนไปเกิดนรกเดือดอเวจีเพศลางพองนั้นเล่าตุกไม่เอาเครื่องขี่เขี้ยวฟันพีเขี้ยวฟันมีว่าแบ่งเหม็นจุแห่งเหลือหลายตั้งยิงใจเผาโพย้อนยามอยู่เมืองคนกระทำตนบอดจอบล่วงล้ำขอบศีลธรรม
มักจะกำปิ้นปอกมุสาหลอกมายาหลอกพระสังฆาหนุ่มเทาหลอกพ่อแม่เจ้าอาจารย์ไขคำพานลายลายพิษจากฝ่ายกองทำฮือเสียเงินเสียคำบัตรไตฮือตันได้เสียเขาเสียของฮือได้มองต่ำก้อยกำมีน้อยแปลงใส่กำบ่อใหญ่แปลงหาโตดมีนานามักล้ำนักกว่าน้ำนักกว่าหินกว่าทรายกันว่าเขาตายมวยม้างกำที่ได้สร้างลายลามก็ติดตามส่งโยฮือได้ไปสู่อบายเป็นตุกลายไม่เดือดอยู่บ่เหือดคืนวันนั้นแหละนาเพจลางพองมองผ่านจ่ายมมาบานมนหมู่ฮื้อนอนอยู่เป็นกองเอาน้ำเล็กน้ำตองหล่อล้องปลายใดตุกสุกตองเครื่องกาย้อนจาดก่อนนั้นนาอยู่โลกใต้เมืองคนใจทารนบาปเศร้ามักดื่มน้ำเหล้าสุราด่าพระสังฆามวลหมู่ด่าพ่อด่าแม่กู้วงศาโตดมีหนามบ่น้อยเปียที่ห้อยลายแสงได้กินแหน่งคำเจ้าละอายเผิดนาเสียสรีเขาของมีจนเสี่ยงซ้ำบิบากล้ำเหลือพระมารแต่จาดการปัจจุบันได้หันจัดนี้ได้หู้ที่หันสายกันตายไปกลาภาคบ่พ้นจากต่างตุกต่างผ่านอย่าบ่พ้นจากอบายจ่ายมมาบานหมายยับใดเอาน้ำเล็กน้ำตองร้อนไม่หล่อร้องได้ตุกสุกตองเครื่องขี่นั้นแหละนาตัสมาเหตุนั้นคนน้อยใหญ่ยิ่งใจจงมีใจหมายก่อสร้างแต่ตาตั้งต่างดีฮื้อตานมีอย่าขาดฮื้อใส่บาตรเตตานฮื้อถวายถวายแก่ภิกขาหารเข้าน้ำวัตถุพร่ำกำกินฮื้อมีศีลจองหอยใจจื่นจอยภาวนาโอติสนาบุญภายแผ่ไปหาพ่อแม่พี่น้องญาติเผ่าปันวงศาอันตายจากห้องเมืองคนเป็นบุญกุศลมากกว้างบ่อาจแองกะนานาคือเป็นกตัญญูตาอันจอบสนองตอบจุโนนต่อผู้มีพระคุณคือพ่อแม่ตั้งเท่าเก่วงศานั่นแหละนาแต่ประการหนึ่งนากล่าวจี้อันว่าบุญนี้ที่สร้างไว้ย่อมปาหือใดสุขีดังบาลีกล่าวไว้ว่าสุโขปุญญสาอุจจโยดังนี้การสร้างสมไว้ซึ่งบุญจักจูหนุนเตื่อมกำได้ล่วงล้ำต่างผ่านได้เจยบานคำเจ้าอยู่เตียงเต้าสวดสดีเล็ดนาศรัทธาตั้งหลายเหยหนุ่มเทาฟังมาตั้งแต่เก้าหลอดปลายมีใจภายแผ่กว้างมันก่อสร้างต่างบุญฮื้อตานหนุนอย่าขาดใส่เข้าบาทพระภิกษุสามมาเน้นตานปายอานิสงส์ใสพาเสอเตียงจะเกิดมีมากะนะนานันใสดังใจขี้ไล่เครื่องขีศรัทธามีจมจืนปีติตื่นเจยบานได้ฮื้อตานั้นเล่าได้เอากล้วยและเข้าอ้อมล้อมเต้ามาขามป้อมใส่บาทอาภิวาทเตตานมีศีลเจียงคานเตียงมั่นบ่ไหวหวั่นไปมากันมรณากลาภาคชีวิตจากเสียตนบุญกุศลนั้นใสอันสร้างไว้ดีงามก็ได้มาตามส่งโยคือได้มาเกิดอยู่สวงสวรรค์
สุขคืนวันบ่ขาดก็ย้อนได้ทำบุญใส่บาตรยินดีอานิสงส์มีหลายแหล่มีเตียงแต่บ่สังการดังได้เทศนามาก็มีโดยประการดังกล่าวมานี่แหละนะนิติตังขียาสังวันนาวิเศษจะห้องเหตุอานิสงส์ใส่บาตรพระภิกษุสามเณรก็บังคมสมเร็จดีพระธรรมเทศนาเรื่องการทำบุญใส่บาตรอานิสงส์การทำบุญใส่บาตรแก่พระภิกษุสามเณรในเนื้อหาสาระของพระธรรมเทศนาในเนื้อหาสาระของพระธรรมเทศนาก็แสดงถึงการทำบุญใส่บาตรให้แก่พระภิกษุสามเณรด้วยความตั้งอกตั้งใจมีตุ๊กตาคนหนึ่งเอาเกิดมาอย่างใดมาตุกมาอยากแต่เนอใจก็มีความเลื่อมใสในพระศาสนาอย่างยิ่งแต่ความตุกข์ความโจรพระภิกษุสามเณรมามีความเลื่อมใสก็ได้เข้าเห็นน้อยอ้อมล้อมเต้ามาคำป้อมไปเข้าอ้อมล้อมเต้ามาคำป้อมแล้วก็กล้วยเห็นหน่วยหนึ่งก็เอาไปใส่บาตรแล้วก็ตั้งใจตั้งสัจจะอธิษฐานจัดนี้ข้าเกิดมาทุกข์มาจนเกิดมาชาติในใดในปลายหน้าขออย่าได้ทุกข์ได้จนขอได้กันได้อยากและธรรมปอยังมีจิตใจเมตตาอบอ้อมอารีหยาดน้ำอุติสนาบุญแผ่ไปหายังญาติกาวงศาแผ่ไปหาญาติกาวงศาญาติทั้งหลายยามเมื่ออยู่เมืองคนอยู่ด้วยความประมาทก็ได้ตุกในอบายก็ได้รับผลบุญผลทานจากตุกตะนั้นก็มาแสดงความยินดีมาแสดงความยินดีคือเขาได้ไปเกิดบนสวงสวรรค์ก็ด้วยอนุโมทนาผลบุญผลทานที่ได้ใส่บาตรน้อยนั่นน่ะอ้อมล้อมเต้ามาคำป้อมนั่นอันนี้มันด้วยอาศัยความตั้งอกตั้งใจความมีศรัทธาเป็นพื้นฐานพวกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายการที่จะได้รับอานิสงส์ไม่ใช่ว่าอย่างที่บอกเบื้องต้นไม่ใช่ว่าหันเปิ้นทำไปก็ทำไปหันเปิ้นไปวัดก็ไปโดยบ่มีศรัทธาโดยบ่มีความตั้งอกตั้งใจอย่างนี้ผลบุญผลกุศลมันก็บ่เกิดเต็มเม็ดเต็มหน่วยต้องประกอบไปด้วยศรัทธามีพื้นฐานมีศรัทธาเป็นเก้าเป็นต้นเหตุเป็นทุนเดิมมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยมีความศรัทธาฝังอยู่ในจิตในใจศรัทธาแปลว่าความเชื่อศรัทธามีอยู่สองประเภทนะถ้าเขาจะอู้ถึงศรัทธาความเชื่อถ้าเป็นศรัทธาญาณวิปยุตเป็นความเชื่อที่บ่มีเหตุบ่มีผลเชื่อว่าทำบุญมหันได้บุญทำบาปมหันได้บาปทำดีมหันพันไปได้ดีดูเนี่ยอันนี้เป็นห้องว่าความเชื่อที่บ่มีเหตุมีผลความเชื่อไปไหว้จอมปลวกไปไหว้ต้นบะเป้าก็อย่างเงี้ยไปไหว้ต้นกล้วยหาว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นห้องว่าเป็นความหลงความเชื่อก็เป็นความศรัทธาเหมือนกันศรัทธาแปลว่าความเชื่อเหมือนกันแต่บ่มีเหตุบ่มีผลศรัทธาแห่งประเภทหนึ่งเป็นห้องว่าศรัทธาญาณสัมปยุตศรัทธาประกอบไปด้วยญาณความเชื่อประกอบไปด้วยปัญญาพิจารณาถึงเหตุถึงผลแล้วลงเชื่อว่าทำบุญต้องได้บุญทำบาปต้องได้บาปทำดีต้องได้ดีนี่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงเชื่อว่ากรรมมีจริง
คนใดทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดีตอบสนองคนใดทำกรรมบดีก็ย่อมได้รับผลกรรมบดีตอบสนองบัจจาก็เร็วนี่เดี๋ยวมันท้องว่าศรัทธาญาณสัมปยุตเป็นศรัทธาแท้เชื่อในพระรัตนตรัยเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อในการทำบุญการรักษาศีลเมตตาภาวนาเชื่อว่าการทำความดีเหล่านี้จะเป็นอริยทรัพย์จะนำส่งยูเฮาไปสู่ภพภูมิที่ดีที่งามในจัดหน้าพบหน้าจัดหน้านี่อย่างนี้เรียกว่าผลบุญถึงจะเกิดเชื่อความเชื่อมีศรัทธาเป็นต้นเหตุศรัทธาญาณสัมปยุตเมื่อมีศรัทธาอย่างอีแล้วน้อมนำมาซึ่งการฮื้อตานการฮื้อตานนั้นการฮื้อมีลักษณะ3ประการฮื้อโดยอมิสตานธรรมตานอภัยทานการฮื้ออมิสตานก็คือสิ่งของต่างๆนานาปัจจัย4จีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลนาเภสัชอันสิ่งที่อันเหมาะสมแก่ผู้รับเนี่ยแก่ผู้รับตัวเนอะบ่ใจว่าสิ่งที่ฮื้อไปแล้วมันบ่เหมาะบ่สมกับผู้รับเช่นเอาของไปมอบฮื้อแก่คนเฒ่าคนแก่เอาของนั้นก็ต้องเหมาะสมกับคนเฒ่าคนแก่ของที่จะเอาไปมอบฮื้อคนหนุ่มก็คือมันเหมาะสมคือมันใจกับคนหนุ่มเปิ้นใจของที่จะถวายแก่พระภิกษุสามเณรก็ต้องเป็นของที่พระภิกษุสามเณรใจคือเหมาะคือมันสมกับสมณะสารูปอย่างนี้เป็นต้นเลือกตานอย่างนี้อย่างเพิ่นอู้กันเล่นพ่องแต่พ่องเอาหวีไปตานให้คนหัวล้านเนี่ยมันก็บ่เกิดประโยชน์เสียเข้าเสียของบ่ได้ดังนั้นการฮื้อวัตถุตายตานอมิสตาน2การฮื้อธรรมตานฮื้อคำสั่งคำสอนไปบอกกล่าวแก่คนที่มาฮู้ได้เข้าใจนี่เป็นห้องว่าธรรมะเป็นตานมีอานิสงส์นักกว่าอภัยทานมีการพิษล้อต่อเถียงไม่มีการคัดข้องมองใจซึ่งกันและกันเพื่ออภัยซึ่งกันและกันเปิ่นห้องว่าอภัยทานโอ้ยิ่งมีอานิสงส์นักยิ่งมีอานิสงส์อย่างคนเฮาตึงวันนี้ใจฮ้อนบ่ใครมีการฮื้ออภัยซึ่งกันและกันเอามันมีแต่เหมือนกับกินเล็กกินตองที่ไหนมาพอหน้ากันน้อยไม่ได้บิบแตรใส่กันน้อยไม่ได้ใจฮ้อนดังนั้นฮื้ออภัยซึ่งกันและกันเฮาก็อยู่กันมาเหมือนมานานมาถึง100 ปีก็จะได้จากกันไปละได้จากคนไปคนละที่คนละทางนั่นเพิ่นฮ้องว่าการฮื้ออภัยซึ่งกันและกันนอกจากการฮื้อการตานการรักษาศีลแปลว่าการรักษากายวาจาฮื้อดีงามรักษากายอย่างในธรรมบอกเกี้ยรักษากายบ่ฆ่าสัตว์บ่ทรมานสัตว์บ่ลักของคนอื่นบ่ประพฤติผิดลูกผิดเมียคนอื่นบ่ดื่มบ่เสพของมึนเมาต่างๆนานาอันเป็นการรักษากายรักษาวาจาเช่นบ่พูดเท็จบ่จุบ่หลอกบ่ลวงในธรรมเมื่อกี้จุแผ่วพระตุเจ้าจุแผ่วพ่อแม่อย่างเงี้ยบดีจุใดแม่แต่ผู้มีพระคุณของตนเองการจุการนำเอากำเหนือไปอู้กำใต้นำเอากำใต้ไปอู้ทางเหนือสนโซอิจฉาริษยานี่เป็นห้องว่าลักษณะการรักษาวาจาบ่พูดเท็จบ่พูดสนโซบ่พูดส่อเสียด
บัดดาบัดแจ้งบัดดาบาอู้กำหยับกำคาย อย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นห้องว่ารักษาวาจาเป็นการรักษาศีลห้ารักษาศีลห้าเจริญภาวนาสมถกรรมฐานนึกถึงลมหายใจเข้าออกและลึกถึงเอาพุทโธธัมโมสังโฆเป็นอารมณ์ก็ได้เอาอย่างเป็นอารมณ์ก็ได้ในอารมณ์ของกรรมฐานมีถึง40อย่างก็ง่ายๆพุทโธพุทโธตามลมหายใจเข้าออกเราจะทำได้นักน้อยแค่ไหนอยู่ที่ความสงบจิตสงบใจอยู่ที่ความสงบเกิดสมถกรรมฐานนี่เป็นประเภทภาวนาประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองวิปัสสนาภาวนาการพิจารณาถึงไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาความบัดเที่ยงเกิดขึ้นแปรปรวนแตกสลายไปในที่สุดอนัตตาบัดใจตัวบัดใจตนทุกสิ่งทุกอย่างถ้าสิ่งใดที่มีชีวิตอยู่เช่นมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานเกิดมาจากธาตุสี่ประชุมเป็นตัวเป็นตนเป็นเฮาเป็นเขามีลมหายใจเพราะธาตุสี่สามัคคีสิ่งที่บ่มีวิญญาณโตะตั้งมานั่งบ้านจองหอเรือนรถลาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เกิดมาจากนายช่างเกิดมาจากทัพพะสัมภาระเกิดมาจากปรุงแต่งเกิดมาจากการสร้างการจินตนาของนายช่างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งจะมีวิญญาณก็ตามบ่มีวิญญาณก็ตามล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นแปรปรวนและแตกสลายไปในที่สุดนี่เป็นห้องว่าการพิจารณาถึงไตรลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างบัดใจตัวบัดใจตนบัดใจเฮาบัดใจเขาสมมุติกันทั้งนั้นนี่สมมุติว่าเป็นนายแก้วนายคำนายมานายดีนี่เมื่อธาตุสี่แต่ความสามัคคีกันแล้วก็ไปคนละทิศคนละทางนี่เป็นห้องว่าบัดใจตัวบัดใจตนแต่เฮาก็จะไปยึดถือจะไปยึดไปถือมั่นนั่นเป็นของเฮานั่นเป็นของเขาเก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนั่นหมัวว่าจะแย่งกันไปยังไปถึงไหนนี่เป็นห้องว่าเราต้องพิจารณาถึงความจริงแล้วก็จะได้เบาใจได้สบายใจแล้วก็จะได้ตั้งจกตั้งใจทำบุญฮื้อทานทำคุณงามความดีการที่จะทำคุณงามความดีการที่จะทำบุญคือเกิดเป็นบุญนั้นต้องพร้อมด้วยเจตนาความตั้งอกตั้งใจ3ประการเปิ้นฮ้องว่าเจตนา3ประการก่อนฮื้อทานในขณะฮื้อหลังจากฮื้อไปแล้วก่อนฮื้อทานก็เต็มใจเต็มใจที่จะฮื้อในขณะที่ฮื้อก็ตั้งอกตั้งใจทำเมื่อทำไปแล้วก็สบายอกสบายใจนั่นคือบุญนั่นคือบุญความสบายอกสบายใจคือบุญดีอกดีใจบางคนนี่คนชิงลุกดีอกดีใจที่ได้ทำไปที่ได้ฮื้อทานไปดีใจนั่นคือบุญเกิดขึ้นกับพวกสัตยาญาติโยมทั้งหลายเพราะมีศรัทธาเป็นต้นเหตุมีศรัทธาญาณสัมปยุตเป็นเข้าเป็นมูลทำให้เกิดศรัทธาทำให้เกิดการทำให้เกิดการตั้งใจทำให้เกิดความสุขใจแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ออกบิณฑบาตแล้วก็พระเจ้าสุโธทนะผู้เป็นพ่อบ่เข้าใจในการบิณฑบาตอู้กันง่ายๆเนาะบ่เข้าใจในการบิณฑบาตในฐานะที่เฮาเป็นกษัตริย์อย่างใดต้องไปขอทานต้องไปขอกินต้องไปออกบิณฑบาตพระพุทธเจ้าได้เทศนาอานิสงส์
ของการบิณฑบาตว่าเป็นกิจวัตรของพระภิกษุสามเณรบัดนี้ตนตัวตั้นก็ได้สละแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบัดได้เป็นกษัตริย์แล้วได้ออกมาโปรดศรัทธาญาติโยมอธิบายโปรดคือเทศนาให้กับพระเจ้าสุโธทนะผู้เป็นปอจนได้สำเร็จเป็นพระโสบาปฏิผลโดยอานิสงส์ของการที่ไปประมาทต่อการบิณฑบาตประมาทต่อการที่คนใส่บาตรต่อมาพระเจ้าสุโธทนะก็มีความเลื่อมใสเข้าใจในการกิจวัตรของพระภิกษุสงฆ์พระพุทธเจ้าก็ได้เทศนาอานิสงส์ของการทำบุญใส่บาตรถ้าจะอู้ถึงอานิสงส์แท้ๆผู้ที่ได้ทำบุญใส่บาตรด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อความเลื่อมใสตั้งอกตั้งใจย่อมได้อานิสงส์เป็นที่รักของคนและเทวดาทั้งหลายเป็นคนมีสติปัญญาเป็นคนมีชื่อเสียงดีงามเนี่ยอานิสงส์ทำให้เสริมสร้างตนเองทำให้มีอายุมั่นยืนยาวมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นยืนยาวมีวรรณะผิวพรรณผ่องใสมีความสุขกายสุขใจมีพละกำลังมีผิวพรรณมีสติปัญญาดีมีทรัพย์สินเงินทองบ่พลัดพรากจากของรักของชอบฝึกจิตฝึกใจให้ผูกกับแต่ความดีมีสังขานุสติจาคานุสตินี่สังขานุสติหมายถึงมีการระลึกถึงพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ตลอดเวลาเนี่ยผู้ที่ทำบุญใส่บาตรเริ่มต้นวันใหม่ด้วยทำมือจิตใจแจ่มใสถ้าได้ทำบุญใส่บาตรแต่ละวันเป็นการสืบศาสนาเป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนาเพราะช่วยให้พระภิกษุสามเณรได้ดำรงชีพอยู่ให้ยืนยาวต่อไปและเป็นการสร้างสังคมเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงามสร้างความปรองดองเป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลานให้รุ่นหลังได้หู้ได้หันในการทำบุญใส่บาตรและเป็นการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับดับขันไปอันมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดถึงญาติกาวงศานี่อานิสงส์ที่มันได้นักหลายประการถ้าประกอบไปด้วยศรัทธาประกอบไปด้วยความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งอานิสงส์นักหนาป่าปานของการทำบุญใส่บาตรถึงจะเป็นของเล็กๆน้อยๆแต่ก็ได้อานิสงส์นักดังที่ในนิทานได้ประกอบในพระธรรมเทศนาเขาแค่บะขามป้อมอ้อมล้อมทั้งไม่ตั้งหัวไม่มือเนี่ยก็ขนาดตั้งหัวไม่มือเด้อกล้วยแหมแก่นหนึ่งได้อานิสงส์นักหนาป่าปานแถมบปอได้ช่วยญาติกาวงศาที่ได้ทุกในอบายได้พ้นทุกปนยากนี่ด้วยอานิสงส์ของการทำบุญใส่บาตรเรื่องราวของอานิสงส์ทำบุญใส่บาตรก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ปอกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็รับฟังในโอกาสต่อไปสำหรับเวลาที่เหลือนี้ใครที่จะโทรมามาจาแจ้งผลการรับฟังสักเล็กน้อยแจ้งผลการรับฟังอานิสงส์ของการทำบุญใส่บาตรทุกถ้าบ่ได้ใส่ตึงวันก็วันพระวันศีลเปิ้นตั้งคือมีวันพระวันศีลคือไปสะสางล้างส้วยไปทำบุญใส่บาตร7 วัน 8 วันวันพุธก็เป็นวันพระนะวันเดือน6ดับเจริญพร
โอ้โทรมาจากไหนโทรมา เวียงปากเป้าครับ ต้องรายงานกันต้องรายงานว่าอยู่ที่ไหนเลี้ยงปะ บ้า เป้าน เจ้าวันนี้สะดุดทางกำสัก5 วินาทีเนี่ย อันกะว่าเมื่อแรงนี่นะครับ เนี่ยครับ อ๋ออันกะสะดุดไปกำเนาะ ครับการเนาะมีการเนาะ สักหมื่นก็ สัก5 วิเนี่ย โอ้หน่อยเดียวเนี่ยฮะหน่อยเดียวเนาะ ครับ หน่อยเดียว เรื่องว่าหายแท้ได้เนาะ ฟังชัดเจนเนาะที่เวียงปะเป้าเนาะปอบุญธรรมเนาะ ชัดเจนเดียวครับ อ๋อดีละอากาศรับรื่นดี เดี๋ยวต้องฟ้าก็เปล่งไปละขอบคุณพ่อบุญธรรมเนอะ ครับผมไว้สาครับ บุญรักษาเจริญปอน อ๋อสาธุเจ้า โทรมาจากไหน ตัดจางเจ้า โอ้เม่นน้อมเนี่ยเม่นน้อมตัดจาง เจ้า ชัดเจนดีเนาะชัดเจนเนาะ ชัดเจนดีเจ้า โอ้ดีละได้ฟัง เจ้าฟัง ขอบคุณเนอะแม่น้อม เจ้า สาธุบุญรักษาเจริญปอน ไว้สาเจ้า โทรมาจากไหน แม่น้อยตาโตกลำปางเจ้า น้อยตาโทกฟังชัดเจนที่เนอที่ลำปางเนาะ เจ้าอย่าลืมมันใกล้หน่อย โอ้ใกล้ครับวัดบรรพตสถิตกะ เจ้า โอ้ดีละโชคดี พ่อเพิ่นอยู่ไก่เพิ่นอยู่สูงแล้วเขาอยู่ติดตาม เออ ลายไม่วันมาหาตาโตกอ่ะ โอ้ดีละขอบคุณเนอะ เจ้าไม่เป็นกำลังใจนะบุญรักษา ว่าเขาได้ป้ากันว่าสีพุ่มไม้อย่างเดียวเนาะ ได้กะขอบคุณเนอะ เจ้า เจริญปอน ไปสาวครับเจ้าครับ โทรมาจากไหน จากเป้าครับ เปล่าบ้านอย่างก็เปล่าเนี่ย บ้านดงปัดแดงตำบลบ้านโป่งอำเภอเป้าครับ ก็เคยโทรมาก่อน ผมเคยครับ โอ้ฟังชัดเจนเลยเนาะที่เปล่าเนาะ ครับฟังเสียงผมฟังรอดเดียวเหมือนใครเขาวัดเนาะ โอ้เป็นธรรมดาละโอ้มันเหินห่างไปติ๊กไปวัดผมก็กลางวันสามนี่เนี่ยติดป่ายอะครับอันกะใครก็รอมาฟังแต่อ่อนความให้ฟังอ่ะบุญรักษาเนอะครับได้ประโยชน์สักแต่ โอ้อยู่ดีมีสุขเจริญปอนแกไปสาเจ้าก็รู้ โอ้โทรมาจากไหนโทรมาจากแม่คองนี่มาได้ใกล้ๆกันนี่มาได้นะก็รู้ว่าโอ้ใกล้กันเนี่ยชัดเจนดีเนาะชัดเจนดีจ้าแดนดีผิดนะฟังที่ลงบัวเนาะเจ้าบุญรักษาอยู่ดีมีสุขเจ้าบุญรักษาเจริญปอนรีบกอบรีบโกยรีบถอรีบพายตลาดตะวายสายบัวจะหน้าอ่อนนมัสการเจ้าค่ะนี่โทรมาจากไหนนี่จากหลังการแม่สาวอำเภอแม่อายเจ้าค่ะโอ้แม่สาวฟังชัดเจนดีเนาะชัดเจนดีเจ้าจากประกาศอุดมนครสวรรค์เจ้าแม่ได้ฟังทำเรื่องนี้ซึ้งใจกระดาษเพราะว่าเขาเจ้าใส่บาตรทุกวันโอ้ดีละบุญ หน้าบ้าน3 วัดเจ้าอยู่แม่สาวเนาะแม่สาวเจ้าหลังการแม่สาวดีละใครจะดูได้โอกาสได้ทำดีอกดีใจจนนั้นน้ำตาจืมเลยบุญรักษาอยู่ดีไม่ทุกเนอะเจ้าฟังอยู่เนอะเจ้ากำลังใจเนอะเจ้านมัสการเจ้าเลินปอนบุญรักษาเจริญปอนกับภาษาเจ้าท่านพระครูโทรมาจากไหนแม่จำนวนตำบลเจซ้อนอำเภอเมืองตากเจ้าเจซ้อนก็ฟังชัดเจนดีเนาะเจ้าทางเป็นดินถิ่นล้านนาเป็นดินถิ่นล้านนาบ้านลงบัวไปถึงเจซ้อนบนโอ้นาบุญแท้บุญรักษาอยู่ดีมีสุขเนอะเจ้าสาธุเจ้าเจริญปอนรักษาพระพุทธเจ้าแห่งนี้โอ้วันนี้อย่างมาจ้าฮะ
ก็ฉันเมื่อนป้าเขาก็คิดแต่มันไม่คนว่า ฮะ ไม่คนว่าเดิมได้รับใจ กูเตอร์มาก่อนปนเนี่ยฟังชัดเจนดีเนาะ แล้วจะเจนเลยเจ้า โอ้บุญรักษาวังเหนือเนาะ ว่าเหลือลำปางว่าเหลือลำปาง ฟังเจริญปน ได้สาเจ้าขอบพระคุณ โตมาจากไหน น้องเฮน้ำเย็นนะเพื่อนลำปางแต่ว่าลำปางไหนก่อนแล้วน้องเฮน้ำเย็นเลย โอ้ยน้ำเย็นลำปางโทรมาครั้งแรกกะ แล้วมาเข้าแหลง โอ้น้ำเย็นนี่มาเคยห้วยน้ำเย็นนี่มาเคย เดี๋ยวมันตัน พยายามเลยเนอะมีกำลังใจกันพ้องเนอะบุญรักษา ทั้งขู่โจรขู่โองขู่คืนน่ะเนอะ วันที่25ไป ไป ท มาจะไปทุกวันอ่ะ ำวันที่25ไปทำบุญเนอะ จะเอาวันไหนเจ้า ที่บรรพตสถิต เจ้าที่มหาสมชาติเจ้า นั่นแหละเจริญปอนเนอะ ก็เดี๋ยวกันหนาวันมหาสมชาตินะ ดีละบุญรักษา เจ้า เจริญปอนเจริญปอนโอ้เจริญปอน เจ้าราชการเจ้าพระจันทร์เจ้า โตมาจากไหน ลำปางเจ้า ลำปางแม่บัวโทรมาจากลำปางแม่บัวใส่บาตรเป็นวันก่อน เจ้า ใส่บาตรใส่เป็นวันเนาะ เจ้า โอ้บุญรักษาได้อานิสงส์นักเนอะ เจ้า โอ้บุญรักษาขออนุโมทนาโดยเจริญปอน เจ้าไว้สายเจ้านั่นมาโพ โทรมาจากไหน แม่ที่สมัยนั่งแล้ โอ้แม่พิสมัยนางแลลำปาง ฟังคำกันนี่ฟังเด็กคำกันนี่โอ้ ขอบคุณเนอะแม่เนอะบุญอันขอโทษเตือนเวลาหมดพอดีบุญรักษาอยู่ดีมีสุขจะมาใจเวลามาพอสมควรขอนำรายการนี้จากกันไปกันเนอะปล่อยพระกันในวันอังคารหน้า วันอังคารที่3ของเดือนเมษายนพุ่นเนอะสำหรับวันนี้ขออำนวยอวยพรนี้เฉพาะศรัทธาญาติโยมทุกท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขในพระบวรพุทธศาสนาจงมีอายุวันนะสุขะพละเหมือนกันทุกคนอายุวันโนสุขังพระลัง วันนี้
จากที่สูงเรียก1669กระดูกหักเรียก1669บาดเจ็บกระดูกสันหลังเรียก1669ไฟฟ้าช็อตเรียก1669ไฟไหม้น้ำร้อนลวกอย่างรุนแรงเรียก1669จมน้ำเรียก1669ถูกยิงเรียก1669ถูกแทงเรียก1669อุบัติเหตุจราจรเรียก1669ช็อกหมดสติเรียก1669ปวดท้องกล้าฉุกเฉินมีน้ำเดินตกเลือดเรียก1669เจ็บป่วยฉุกเฉินและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเรียก1669รวดเร็วปลอดภัยมีประสิทธิภาพบริการ24ชั่วโมงขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้เมตตาแผ่ปารมีมาปกเก่าเกศาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเทรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษาศรัทธาสาธุชนคนดีโยมป่อโยมแม่โยมปี่โยมน้องตั้งหลายติดตามรับฟังรายการสาระธรรมยามดึก ธรรมะกล่อมนอนเนาะธรรมะก่อนนอนธรรมะกล่อมนอนค่ำคืนนี้ได้แบ่งเวลาเป็น2ช่วงช่วงแรกได้ถวายเวลาให้กับครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูสังวรศิลาภิลักษ์เพื่อจะให้ศรัทธาอีป่ออีแม่ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังธรรมพื้นเมืองที่เป็นมรดกเป็นของเก่าของโบราณที่ครูบาอาจารย์เพื่อนได้สืบต่ออายุมาได้มาถ่ายทอดในน้ำเนียงเสียงธรรมเป็นแบบเบ้าทำนองของตังเจียงใหม่ตังลำปูนศรัทธาเป็นมรดกเป็นของเก่า
รักษาเอาไว้นะรุ่นนี้ ครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถรุ่นนี้นับวันจะหาอยากไปติ๊กอีปอยอีแม่ตั้งหลายก็ต้องมีการอนุรักษ์รักษาไว้เพื่อให้พระลูกพระหลานได้ดูเป็นแบบเป้าเป็นแบบอย่างและศรัทธาญาติโยมคนเฒ่าคนแก่ได้ฟังธรรมมรดกธรรมพื้นเมืองก็มีความสุขใจเนาะปรารภเหตุที่ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์มาเข้ารายการโดยอาตมาภาพซึ่งทุกวันอังคารนะอาตมาภาพปกติจะจัดรายการ2 ชั่วโมงเหมือนกับที่เปิ่นมอบให้กับครูบาอาจารย์รูปอื่นๆแต่โดยส่วนตัวแล้วก็มาคิดว่าบางครั้งบางทีมีเวลาออกอากาศบ่อยตังลำปางนี่ก็ออกทีอยู่เกือบจะทุกวันแล้วก็บางทีครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้บอกมาอาตมาก็จะเป็นคนจัดรายการแทนก็มาคิดว่าเวลา2 ชั่วโมงนั้นถ้าเราแบ่งปันครูบาอาจารย์รูปอื่นๆได้มาเข้ารายการตัวเดือนหนึ่งก็จะมาประมาณ 3-4 รูป4 รูปโดยประมาณบางสัปดาห์ก็มี5 สัปดาห์อย่างวันอังคารที่จะถึงอังคารของเดือนมีนานี้มี5 อังคารอังคารสุดท้ายเนาะก็จะนิมนต์พระครูท่านอาจารย์หายไปหลายเดือนแล้วเนาะท่านพระอาจารย์วัดใหม่พัฒนาท่านพระครูจะได้มาพบปะกับสถาอีปอยอีแม่เป็นธรรมพื้นเมืองเหมือนกันก็แบ่งเวลาเป็น2 ช่วงอย่างที่บอกมาเพื่อประโยชน์ในการให้ครูบาอาจารย์ได้มีโอกาสได้มีโอกาสพบปะสถาญาติโยมแล้วสถาญาติโยมได้มีโอกาสฟังธรรมะติหลากหลายขึ้นปกติก็รูปเดียวก็2 ชั่วโมงบางครั้งบางทีมันก็เหนื่อยไปแล้วก็สถาก็อาจจะจำเจไปเนาะก็เลยปั่นเวลาคือครูบาอาจารย์อาตมาก็ฟังไปโดยอานิสงส์บิณฑบาตอานิสงส์การได้ใส่บาตรตะกี้เนาะสถาอีปออีแม่ตั้งหลายถือว่าการได้ใส่บาตรนี้เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเหมือนกันนะถ้าสถาบ่ใส่บาตรตุเจ้าก็มีอย่างฉัน ตุเจ้ามีอย่างฉันก็ยุมได้ศาสนาก็พุทธก็ด้วนไปหมู่เฮารักษาไว้ซึ่งขนบซึ่งธรรมเนียมซึ่งประเพณีติดีงามของชาวพุทธทั้งหลายตื่นเจ้ามาได้ใส่บาตรความจริงเฮาตั้งใจตั้งแต่ค่ำยามแรงแล้วเตรียมข้าวน้ำโภชนาอาหารกับข้าวกับป่าไว้จัดตานไปฮื้อไผใส่บาตรพรุ่งนี้จัดตานฮื้อคนนั้นคนนี้เฮาก็เตรียมตัวไว้ก็ได้บุญตั้งแต่ตอนที่คิดจะทำคิดเตรียมใส่บาตรทุกวันซะท่าเฮาได้บุญได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาคือศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศมาได้พ้นพบได้เผยแผ่มาอยู่ไปถึงชั่วลูกชั่วหลานของเฮาแห่ม 2,500 กว่าปีก็อยู่ที่หมู่เฮาทั้งหลายจะอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอานิสงส์บุญกุศลมีมากมายอย่างที่หลวงพ่อเปิ้นได้เทศน์ไปแล้วก็ได้สรุปไปเนาะศรัทธามาพบปะกันชั่วโมงที่2เปื่อนคนนอนดึกสำหรับคนที่ยังบัดนอนกำเตือทุกพื้นที่ทุกสถานีที่รับสัญญาณได้เนาะไปถึงสูงเหนือสุดก็ตั้งแม่สายเนอะโยมแม่อำพรถ้าจะลักฟังอยู่ สบู่เปิ่นใจดียังเหลือนักอยู่ต้องซื้อมาเพิ่ม สบู่โยมแม่เป็นสบู่สบู่นมเข้าอีกสบู่นมเข้าท่าดีเนอะจะกินอ่อนนะใบฉุนใบฉุนถ้ากินฉุนนี่บอกค่อยท่าเท่าใด กินอ่อนกินคนเฒ่าโยมแม่ส่งมานุโมทนาบุญโยมแม่เนอะส่งไปถึงแม่ครูตัวแม่ครูหลายแม่ครูที่ฟังรายการอยู่ต่างเมืองพานแม่ครูพวงทองฝากหอมบุญมาหลายอย่างอีแม่เมื่อนานได้ปะกันก็ทุกครั้งที่อาตมาสนทนาธรรมในรายการโยมแม่เปิ่นฟังเปิ่นฟังพอได้ทราบข่าวว่าจะทำนู่นทำนี่ก็เฮามา
วันก่อนก็ห้อมสถานีมาห้อมปูน1 คิวเนาะแล้วก็ห้อมเป็นการน้ำกับไฟแหมแล้วก็ห้อมไปที่เปิ่นสร้างวัดที่แม่หลองใต้ตัวเนอะอู้ถึงแม่หลองใต้นั้นท่านอาจารย์พระครูกัลยาณประโมทท่านพระครูสถิตสารคุณท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะได้อาตมาก่อนหนึ่งละเนาะที่ไปร่วมกันตั้งแต่ครั้งแรกเริ่มต้นเริ่มเดิมตีนไปพอตั้งแต่ยังบ่มีตีดินที่จะสร้างวัดกำเตือปุณะอีปอยอีแมททั้งหลายก็ไปอู้กันเจ้าบ้านไปหันความต้องการไปหันความจริงใจเนาะความปรารถนาเพื่อนต้องการแต่ต้องการมีวัดไว้ในหมู่บ้านชุมชนของเปิ่นรอบๆนั้นเป็นคริสต์มาสศรัทธาแต่หมู่บ้านนี้เปิ่นนับถือครูบาเจ้าเข้าปีแล้วก็มีความมั่นคงนะเปิ่นจะมาจ้อนไปเข้าเหตุเข้าหอยศาสนาอื่นมาเอาติ๊กศรัทธาจะเอาพูดอย่างเดียวเนี้ยส่งลูกส่งหลานมาห่ำมาเฮียนมาอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่มาอยู่กับครูบาอาจารย์รุ่นนั้นไปรุ่นนั้นมารุ่นนั้นมารุ่นนั้นไปนะศรัทธาสลับหมุนเวียนไปก็หวังว่าวันหนึ่งนะลูกหลานที่เปิ่นบวชอยู่เมืองอยู่นานเปิ่นจะกลับไปสร้างบ้านแปลงวัดแปลงวาอย่าตั้งใจไว้อย่างอันแต่ว่าละอ่อนก็ยังว่านะศรัทธาจบไปแล้วก็ไปเรียนตั้งโลกจบไปแล้วอยู่ม3ม6ออกไปก็ไปเรียนตั้งโลกเฮียนะไปทำการทำงานเนี่ยบ่ค่อยอยู่เมินพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ได้สร้างสักเตื้อจนท่านอาจารย์พระครูกัลยาณประโมทรับละอ่อนจากบ้านเพิ่นมาหลายรุ่นแล้วก็มาคิดว่าความปรารถนายังเหมือนเดิมอยู่เจ้าบ้านมาก็อู้เรื่องวัดเรื่องอยากได้วัดนั่นก็เลยมีลูกศิษย์ที่เป็นคนในหมู่บ้านนั้นรูปหนึ่งเนาะเป็นตู้เจ้าแล้วตอนนี้ก็ได้คิดว่าเฮาควรจะไปดูสักทีที่ไปว่าไปพอว่าเปิ้นจะมีความตั้งใจเปิ้นอยากได้จริงๆอย่างใดพ่องนี่นะก็ไปป้ากันไปซะท่าตอนนั้นท่านอาจารย์พระครูสุเมธนะท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรไปกัน9 รูปซะท่าอาตมาเป็นรูปหนึ่งติดไปด้วยเปิ้นนะไปศรัทธาญาติโยมเปิ้นดีใจพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าไปเอาหงตาลก๋วยเตี๋ยวไปหมดเสร็จหมดซอย ละอ่อนลูกเล็กเด็กแดงเอาเสื้อผ้าเอาขนมนมเนยไปแจกละอ่อนแหมศรัทธาวันนั้นไปอูจ่าไปหาลือเปิ้นเป็นปะปากยอเนาะก็ดีว่าได้อาจารย์วรรณชัยชยานันโทไปด้วยเปิ้นก็ภาษาสื่อสารภาษากันได้อีป่อยอีแม่ทั้งหลายในหมู่บ้านนั้นมีกี่คนในครัวเรือนมาหมดลูกน้อยติดหลังติดเอวมากันเปิ้ลูกเปิ้หลานมาหมดเลยเต็มห้องประชุมของโรงเรียนแม่หลองใต้ศรัทธาศรัทธาเฮยมากันก็ได้ฟังครูบาอาจารย์เปิ้นก็บอกว่ามันมีติตรงนั้นตรงนี้นะไปพอแล้วครูบาอาจารย์พอแล้วมันแบบเปิงใจศรัทธาแล้วก็มีคนเสนอนะแจ้งเจ้ามาเปิ้นมาหาว่าเปิ้นว่ามีฮันตีหนึ่งเปิ้นจะมอบให้ถ้าสร้างวัดนี่เปิ้นจะขายให้ว่าอันแต่ว่าถ้าเอาไปอย่างอื่นเปิ้นขายให้ไผถ้าจะสร้างวัดนี่เปิ้นจะขายให้อยู่หม่อนดอยนี้แล้วก็ใกล้กับป่าช้าว่าอันมีกี่ไร่เปิ้นว่ามี20 กว่าไร่พุ่นน่ะน่ะโอ้โห20 กว่าไร่นี่น่าจะพอ เข้าท่าดีก็อู้กันเจรจากันพอแล้วนะเราไปพอที่ถ้าเปิงใจก็กันเอากันปรากฏว่าเจ้าของที่ก็มาป้าไปพอที่พอตังอู้จากันก็เปิ้นก็บอกราคาที่บ่แปลงซะท่าอาตมาจำได้บ่แน่นอนจะ 30,000 หรือว่า 50,000 เนี่ยตอนนั้นนะเปิ้นบอกว่าที่ต้องซื้อแก้เอาเนื่องจากว่ามันเป็นของครอบครัวมันมีพี่มีน้องอยู่หลายคนจะต้องแบ่งกันว่าถ้าตัวเปิ้นคนเดียวตัดสินใจนี่จะฮื้อเลยแต่ทีนี้มันต้องแบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งครอบครัวเปิ้นสรุปแล้วก็
ตกลงปลงใจเอาเลยสถา วันนั้นรู้สึกว่าแก้เงินกันหมดเลยวันนั้นนะท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีนี้ออกไปเป็นหลักหมื่นเหมือนกันอาตมากับครูบาอาจารย์ก็ช่วยกันห้อมก็ได้ตังแก้เปิดวันนั้นเลยอีปอยแม่จากวันนั้นมาก็เริ่มต้นนะครูบาอาจารย์เพิ่นไปกันหลายรอบอาตมานี่ไป2 รอบซะท่าไป2 รอบแล้วก็จากนั้นมาก็บ่ได้ติดตามครูบาอาจารย์ไปอีกแต่ก็มีความคืบหน้ามาเรื่อยๆเปิ่นไปสร้างที่พักสร้างห้องน้ำสร้างที่เก็บน้ำอย่างต่างๆเพียวพัดทำกุฏินะแล้วบัดเดี๋ยวนี้เปิ่นจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารแล้วนะทางครูบาอาจารย์เปิ่นออกอากาศวันนั้นอาตมาก็บ่ได้ติดตามรายละเอียดชัดเจนต่อใดแต่ศรัทธาญาติโยมได้ยินว่าท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าถ้าไผจะหอมฝากไว้ที่ท่านอาจารย์สมชาติได้เลยว่าเหตุผลก็เพราะว่าศรัทธาส่วนใหญ่จะมีเลขที่บัญชีอาตมาภาพฝากอาตมาทำบุญอยู่บ่อยครั้งก็เลยรับเป็นภาระธุระให้กับครูบาอาจารย์เนาะศรัทธาญาติโยมตะกี้ที่กล่าวไปก็มีโยมแม่พวงเพชรนะแม่ครูพวงทองได้ห้อมบุญมา 1,000 บาทนะแม่โยมแม่จากแม่คำนวณบ้านดินดำนะห้อมมา100 บาทนะแล้วก็100ก็ว่า300แม่คำนวณเฮาจดนี่แล้วก็แม่สุแก้วสอนศรีนุสร100 บาทแล้วก็แม่เพนณลำพูน100 บาทนะไผ่ก็แม่บุญศรีทรงศรีสกุลนะ300 บาทนะอนุโมทนาบุญขอบคุณแต่ครูบาอาจารย์อาตมาก็จะรวบรวมไว้ก่อนศรัทธาได้ต่อใดถ้ามันปอส่งปอโอนก็จะได้โอนไปครูบาอาจารย์ตอนนี้ก็จะจดไว้ก่อนเนอะของครูบาอาจารย์ ก็เลยไปเนาะก็เป็นงานนะศรัทธาญาติโยมการสร้างวัดสร้างวานี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งวัดเป็นสถานที่ที่ศรัทธาญาติโยมจะได้ไปทำบุญจะได้ไปทำบุญบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลเนาะทานศีลภาวนาจะได้เกิดกับวัดกับวาแห่งนั้นลูกหลานก็จะได้ดูแลบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างสิ่งอันเป็นศาสนวัตถุเป็นที่ปึ้งที่ระลึกไว้ในหมู่บ้านในชุมชนของเปิ้นก็ไปช่วยครูบาอาจารย์ก็แต่ละคนก็เสียสละเวลาอันมีค่าเนาะเสียสละทุกอย่างแต่ไปช่วยเนี่ยเดินทางไปนี่ลำบากศรัทธาแต่ก็ไปกันเพราะต้องการบุญนั่นเองเนาะศรัทธาอยู่ต่างบ้านต่างจองก็พลอยได้บุญกับครูบาอาจารย์ไปเนอะอีปอยอีแม่ต่างหลายพี่น้องต่างเมืองฝางถ้าไผจะหอมในกองบุญที่จะไปสร้างวัดแม่หลองใต้นั้นนะแจ้งที่ให้หอมที่โยมแม่จงดีเชื้อกันทานเนี่ยอย่างจะมาลู่ลับลู่นอน ตัวเก่านี่อย่างใดนี่แม่จงดีเชื้อกันทาเนาะอำเภอฝางเป็นสะพานบุญเฮ้ยเนอะที่อื่นๆก่อนถ้าเวียงปะเป้าก็คงจะหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเนาะในเจียงใหม่ถ้าเจียงใหม่นี้ก็ใกล้ครูบาอาจารย์รูปใดปะเปิ่นก็ถวายที่เปิ่นเนอะเขียนหน้าซองเหี่ยว่าหอมไปสร้างวัดแม่หลองใต้นะเปิ่นจะได้บางทีศรัทธาบ่ได้เขียนว่าบ่ได้ระบุว่าหอมไปที่ไหนหอมก็นึกว่าเป็นการน้ำกับไฟอาจจะบ่ได้จดไปรวมกับกองทุนที่จะสร้างวัดก็ได้เนอะเขียนชื่อให้เรียบร้อยละเอียดถี่ถ้วนศรัทธาญาติโยมอู้กันไปอู้กันมาเดี๋ยวจะบ่มีสารธรรมมาฝากก่อนจะอู้เรื่องบุญเรื่องกุศลงานที่ทำในช่วงนี้แล้วก็งานที่จะมีในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้งานอายังของคลื่นสีขาวเดี๋ยวจะบอกให้ฟังเนาะศรัทธาญาติโยมก็มี
สารธรรมมาฝากหลายๆคนตอนนี้คงจะลืมไปแล้วกรรมถึงที่พระพุทธองค์แล้วคนสมัยก่อนมักจะสอนอยู่เสมอก็คือเรื่องของความสันโดษสันตุถีปรมังปรมังสุขังสถาความสันโดษเป็นสุขอย่างยิ่งเป็นสิ่งประเสริฐอย่างยิ่งความสันโดษหลายๆคนบ่ค่อยเข้าใจคำนี้วันก่อนอาตมาก็ได้นำเสนออุจาเรื่องนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งเพราะปัจจุบันนี้คนเฮาส่วนใหญ่นั้นบ่ค่อยสันโดษซะท่าบ่ค่อยสันตุถีบ่ค่อยสันโดษต่อใดจึงมีความเดือดร้อนมีความวุ่นวายเกิดขึ้นอีพ่ออีแม่ทั้งหลายสงครามที่เกิดขึ้นเพราะประเทศมหาอำนาจประเทศใหญ่ๆทั้งหลายบ่รู้จักสันโดษประเทศคู่สงครามทั้งหลายบ่รู้จักสันโดษซะท่าที่บ่รู้จักสันโดษก็เพราะอะไรเพราะต้องการไปแย่งทรัพยากรจากประเทศโน้นประเทศนี้มีการลบราค่าฟันกันโดยบอกว่าเพื่อสันติภาพของโลกซะท่าสันติภาพนี้บ่เกิดขึ้นจากปลายกระบอกปืนเกิดขึ้นโดยการให้อภัยโดยเกิดขึ้นโดยเมตตาธรรมพระพุทธเจ้าบ่เป็นเจ้าจักรพรรดิเพราะอย่างศรัทธาญาติโยมถ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิต้องรบทับจับศึกต้องไปลบราค่าฟันเบียดเบียนกันเพื่อจะเอาตัวให้เป็นมหาจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่พระองค์หันแล้วว่าการเป็นจักรพรรดินี้มันจะต้องมีโอกาสได้ทำบาปทำกรรมพระองค์เลือกที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเพราะว่าสร้างบารมีมาในการปราศพ้นจากความทุกข์สถาพระพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทั้งหลายปฏิบัติอยู่ในความสันโดษสถาสันโดษในความหมายของความสันโดษเป็นอย่างใดอีปอยอีแม่ทั้งหลายเปิ้นบอกว่าน้ำแม้เพียงน้อยหนึ่งซึ่งสามารถทำให้แก้วของเฮานั้นเต็มบริบูรณ์ได้ตรงกันข้ามแม้น้ำมีมากมายมหาศาลก็บ่สามารถทำให้มหาสมุทรเต็มบริบูรณ์ได้อีปอยอีแวดทั้งหลายมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลน้ำยังพร่องอยู่เสมอยังบ่เต็มมหาสมุทรมหาสมุทรนั้นเปรียบเสมือนคนที่มีกิเลสตัณหาหาทรัพย์มาได้มากมายเท่าใดแต่ว่ากิเลสตัณหามันก็นักกว่าทรัพย์ที่หามาได้เลยบ่ฮู้จักคำว่าเพียงพอเพียงบ่ฮู้จักคำว่าเต็มแต่เฮามีน้ำอยู่แก้วอยู่น้อยนึงเอาใส่แก้วเฮามันเต็มแก้วได้ศรัทธาญาติโยมเมื่อมันเต็มแก้วได้เฮาก็พึงพอใจในน้ำที่เก็บแก้วนั้นได้นั้นก็เรียกว่าลักษณะของความฮู้จักปอถ้าเฮาปอมันก็มีถ้าเฮาบ่ฮู้จักปอมันก็มีต่อใดมันก็บ่ปอนั่นเองในทำนองเดียวกันทรัพย์สินเงินทองแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถยั้งจิตใจของคนที่ฮู้จักสันโดษให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความพอใจซึ่งตรงกันข้ามคนที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาลเพียงใดมากมายมหาศาลเพียงใดแต่ใจของผู้ที่มีนั้นบ่มีความสันโดษก็ยังเร่าร้อนกระวนกระวายกระหายอยากได้อยู่นั่นเองเฮาจะหันเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่างที่อู้ถึงเนี่ยประเทศมหาอำนาจโลกนั่นที่ฮบกันนั่นศรัทธาญาติโยมอีปอยอีแม่เบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆแล้วต้องการครอบครองสิ่งที่เป็นสมบัติของอีกประเทศหนึ่งครอบครองเรื่องของน้ำมันครอบครองเรื่องของมูนี่ได้ทำสงครามกันนั่นถ้าประเทศกู้สงครามนั้นบ่มีผลประโยชน์บ่มีน้ำมันก็บ่มีอย่างกันนี่คงบ่มีไผไปลบทับจับซึกตัวหรอกเนาะการลบราค่าฝันกันนั้นมันมีสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์อยู่เบื้องหลังเสมอซะท่าอันนี้เพราะว่าบ่ฮู้จักสันโดษประเทศมหาอำนาจบ่ฮู้จักสันโดษเพราะผู้น
ผู้นำที่บ่ฮู้จักสันโดษนะย่อมทำให้เกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้นกับโลกใบนี้ได้บ้านเฮาก็เดือดร้อนแล้วบัดเดี๋ยวนี้ไปเติมน้ำมัน เข้าปั๊มใดก็น้ำมันหมดเข้าปั๊มใดก็น้ำมันหมดดีจะได้เดินกันเนี่ยแต่ศรัทธาญาติโยมดีว่าได้เติมน้ำมันไว้เมื่อ 2-3 วันก่อนแล้วบ่ค่อยได้เดินทางช่วงนี้ถ้าเดินทางไกลอย่างช่วงที่ผ่านมาคงจะเป็นปัญหานักหนาอยู่น้ำมันบ่มีติดเติมศรัทธาโอ้ปวดหัวตาเนาะมีปั๊มแต่ว่าเปิ้นว่าอันน้ำมันหมดมาวันผูกกว่าเนอะ เปิ้นจะรอขึ้นจริงๆเนาะเนี่ยการฮบปุ้นอยู่ต่างประเทศปุ้นศรัทธาไกลจากบ้านเฮาเป็น 2-3 พันกิโลแต่ว่าผลกระทบมาถึงบ้านเฮาแล้วมาถึงความเดือดร้อนมาถึงบ้านเฮาเขาอยากบากแพงนะต่อไปเนี่ยจะเป็นถ้ายังฮบกันยังยืดยาวไปถึงเดือน2 เดือนนะศรัทธารับรองแน่นอนน้ำมันนี่ต้องขาดตลาดแน่นอนวันเดียวนี้เดือดร้อนนะคนที่ประกอบธุรกิจที่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเนี่ยพวกขนส่งเนี่ยศรัทธาญาติโยมแม้กระทั่งวัดที่เปิ้นเผาศพศรัทธาใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการเผาศพเดือดร้อนเพราะว่าไปเติมน้ำไปเอาแกลลอนไปเติมน้ำมันที่ปั๊มมันบ่ฮื้อมันบอกต้องเติมรถอย่างเดียวก็เป็นปัญหาเนาะอย่างใดนี่เผาศพบ่ได้มีน้ำมันนี่ก็คือสิ่งที่มันเป็นผลกระทบจากความบ่สันโดษของคนคนหนึ่งของคนประเทศใดประเทศหนึ่งที่มันบ่สันโดษศรัทธาสันโดษนั้นเป็นภาษาบาลีสันโดษสันนั้นแปลว่าตนโตสะนั้นแปลว่ายินดีสันโดษจึงแปลว่ายินดีชอบใจพอใจอิ่มใจพึงใจพอใจสุขใจกับของตนที่มีอยู่เครื่องหมายความโดยย่อก็คือฮู้จักฮู้จักประมาณนั่นเองอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่9บอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละศรัทธาคือความสันโดษใจความสันโดษเป็นหลักในการทำธุรกิจพอเพียงถ้าบ่มีความสันโดษทำธุรกิจเศรษฐกิจพอเพียงบ่ได้ผู้ที่จัดว่าเป็นผู้สันโดษจะต้องประกอบด้วยลักษณะ3อย่างก็คือสเกณะสันโดษยินดีกับของตนที่มีอยู่ที่ได้ที่มียินดีในสิ่งที่มีอยู่สเกณะสันโดษข้อที่2สันโดษที่2สันเตนะสันโดษยินดีกับสิ่งที่ได้มายินดีกับของตนที่มีอยู่แล้วก็สันเตนะสันโดษนี้ถ้าได้มาแหมก็ยินดีในสิ่งที่ได้มานั้นสเมนะสันโดษที่3ยินดีโดยมีใจสม่ำเสมอสเมนะนี่ก็สม่ำเสมอสันโดษมียินดีมีจิตใจที่สม่ำเสมอมีความยินดีที่เสมอต้นเสมอปลายศรัทธายินดีกับของตนก็หมายถึงยินดีกับสิ่งที่ตนมีอยู่แล้วยินดีกับสิ่งที่ได้มาก็หมายถึงยินดีกับของส่วนที่ตนได้มาใหม่แล้วก็ยินดีโดยมีใจสม่ำเสมอหมายถึงบ่ฮู้สึกดีใจจนเกินไปในเมื่อได้สิ่งใดพบสิ่งที่ถูกใจก็ดีได้สิ่งที่ถูกใจก็ดีแล้วก็บ่เสียใจจนเกินไปเมื่อจะต้องประสบกับสิ่งที่บ่ถูกใจบ่ได้อย่างที่ถูกใจสูญเสียของที่ถูกใจไปก็ต้องบาดเสียใจจนเกินไปอันนี้ความสันโดษมันจะคุ้มครองอย่างนี้ได้สันโดษมี3อย่างศรัทธายะถาลาภสันโดษยินดีตามสิ่งที่ได้มายะถาลาภสันโดษได้มาอย่างใดก็ยินดีอย่างนั้นยะถาภละสันโดษยินดีสิ่งที่ควรแก่สมรรถภาพควรแก่เฮายะถาสารูปสันโดษยินดีกับสิ่งที่ควรแก่ฐานะศรัทธาเฮาอยู่ในฐานะอย่างใดได้สิ่งนั้นมาพอใจพึงพอใจในฐานะที่ตนเป็นที่ตนอยู่ที่ตนได้อยู่นั้น
มีฐานะอย่างอีนะโอ้บัดอยากจะไปฐานะที่มันสูงกว่าฐานันดรที่สูงกว่ามันก็ต้องปีนป่ายไปบ่ฮู้จักปอก็จะเหนื่อยจะอิดไปตามกิเลสที่ผลักดันคนทั่วไปนั้นส่วนใหญ่จะบ่ฮู้จักปอบ่ฮู้จักประมาณในสิ่งที่เรียกว่าอำนาจวาสนาทรัพย์สมบัติอาหารและกรรมคุณศรัทธาญาติโยมคนทั่วไปมักจะบ่ฮู้จักปอในอำนาจวาสนาเขาจะหันว่าคนที่มีอำนาจนี่ได้เป็นอันนั้นก็อยากจะเป็นสูงกว่าอันนั้นได้เป็นอันนั้นก็อยากจะเป็นสูงกว่าอันนั้นเพราะว่าเรื่องของอำนาจมันหอมหวานคนต้องมาพี่นอบพี่เท้านี่ศรัทธาเป็นสสก็อยากเป็นรัฐมนตรีนะศรัทธาเป็นอย่างต่างๆก็อยากจะเป็นสูงสุดนะอยากจะมีคนใต้บังคับบัญชาเยอะๆมันดูเท่มันมีอำนาจมันดูเป็นวาสนามันดูเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็บ่ฮู้จักปอในทรัพย์สมบัติอันนี้ก็หันกันอยู่เยอะเนาะศรัทธาได้ต่อก็ยังปอแต่ใครได้แฮมใครได้แฮมนะนี่แสดงว่าจิตใจพร่องอยู่บ่มีความสันโดษในสิ่งที่ได้มานั้นบ่สันโดษในเรื่องของอาหารก็คือบ่ฮู้จักปอในเรื่องของอาหารล้ำเอาใจปากอย่างเดียวล้ำก็กินเสาะมากักมาตุนไว้นี่เรื่องของอาหารบ่ฮู้จักปอกรรมคุณอันนี้ก็ยิ่งนักเข้าไปกรรมคุณนี้เป็นสิ่งที่ถมต่อได้ก็บ่เต็มซะตามันก็อยากอย่างนั้นอยากรูปเสียงกินรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อยากได้ของที่มันเป็นสิ่งที่รื่นรมอยู่ตลอดเวลาบ่ฮู้จักสันโดษในกรรมคุณคนบ่สันโดษในกรรมคุณก็เดือดร้อนสัทธาหามาประเคนรูปเสียงกินรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ต้องดีๆงามๆต้องเป็นของที่ชื่นใจจันลงใจได้แสวงหามีหนึ่งแล้วปอจะเอาสองมีสองบ่ปอจะเอาสามสี่ห้า ก็เดือดร้อนเนาะมันบ่ฮู้จักปอถมต่อใดบ่มีเต็มซะท่าบ่มีเต็มแน่นอนสำหรับกรรมคุณนั้นมีอย่างเดียวคือทำอย่างใดจะให้ละกรรมคุณได้สันโดษจึงเป็นต้นทางแห่งความสุขที่แท้จริงของมนุษย์เฮาทั้งหลายความสุขในโลกนี้อาจจะแบ่งได้เป็นสองประเภทคือเจ้าของบ้านคือเจ้าของบ้านถูกไล่เพ่นออกจากบ้านเพราะมันเป็นโรคบ่ฮู้จักปอโรคชนิดนี้เกิดขึ้นได้ทั้งในคนและในสัตว์ทั้งในหญิงและชายทั้งในคนจนและคนรวยทั้งในคนที่มีความรู้และคนบ่มีความรู้สันโดษจึงเป็นต้นทางแห่งความสุขที่แท้จริง จะเป็นต้นทางได้อย่างใดศรัทธาความสุขในโลกนี้อาจจะแบ่งได้เป็นสองประเภทก็คือสามิตรสุขเป็นความสุขที่ต้องอาศัยวัตถุหรือสิ่งของภายนอก มาตอบสนองความต้องการตั้งตาตั้งหูตั้งจมูกตั้งลิ้นตั้งกายตั้งใจของเฮาคิดอยากในสิ่งต่างๆจัดเป็นความสุขขั้นหยาบเพราะมีทุกข์เจือปนมาตลอดเวลาที่มีอาการคือหนึ่งต้องแสหาดินล้นกระวนกระวายเป็นอาการนำหน้าเนื่องจากว่าของทั้งหลายหาได้ยากมีจำกัดถ้าอยากได้ก็ต้องดินล้นขนขวายหามาให้ได้เมื่อบ่ได้มาก็ต้องเมื่อได้มาก็ต้องระวังรักษายึดติดคับแคบอึดอัดหวงแหนผูกพันกลัวมันจะหายนี่ทุกอย่างที่เป็นทรัพย์สมบัติแม้กระทั่งของที่เฮาได้มาทุกอย่างสถาเฮาก็กลัวมันจะสูญหายต้องหวงแหนก็เดือดร้อนนะสถา เมื่อได้มาก็ต้องระวังอย่างที่ว่าถ้าบ่ได้มาถูกคัดขวางก็คัดใจคิดทำลายคิดอาฆาตพยาบาทจองเวรจองเวรนิรามิตสุขเป็นอีกอย่างที่สองนิรามิตสุขเป็นความสุขภายในที่บ่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกมาสนองความอยากเป็นความสุขขณะที่ใจมีลักษณะอย่างใดสตามีลักษณะสะอาด
บ่มีกิเลสเจือปนมีลักษณะที่สงบบ่ดิ้นรนกระวนกระวายแล้วก็มีเสรีภาพมีอิสระโปร่งเบาสบายบ่คับแคบแล้วที่สำคัญคือมันสว่างสวัยประกอบไปด้วยปัญญาหันสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงถ้าคนที่มีความสุขใดโดยบ่ต้องอาศัยอามิตรสถาความสุขอย่างนี้จะมีได้ก็จากความสันโดษจากการปฏิบัติความพอเพียงต่างๆอย่างพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าสันโดษในปัจจัย4สถาอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนี่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าต้องสันโดษในปัจจัย4ต้องบ่มีฟุ่มเฟือยเกินไปมีฟุ่มเฟือยมีนักเกินไปบ่สันโดษก็จะมีโอกาสผิดศีลผิดวินัยทำให้ติดยึดกับเข้าของเครื่องใจต่างๆเนี่ยพระสงฆ์นี่จะต้องเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างของความสันโดษนะสถาถ้าพระสงฆ์บ่มีความสันโดษมันก็จะมีความวุ่นวายนะแล้วก็ศรัทธาก็เหมือนกันบ่ใจเท่าแต่พระสงฆ์ถ้าหมู่เฮาทั้งหลายนี้บ่ฮู้จักสันโดษบ่ฮู้จักความสันโดษบ่ฮู้จักพึงพอใจในสิ่งที่มีในสิ่งที่ได้เฮาก็จะเดือดร้อนในการเสาะหามาคนเฮานั้นศรัทธาญาติโยมคนจนนั้นคนจนนั้นแม้จะจนอย่างใดแต่ถ้าเปิ้นสันโดษเปิ้นพอเพียงก็เหมือนกับคนรวยจนเพราะบ่มีคือคนที่คัดสนทรัพย์มีทรัพย์น้อยจัดว่าเป็นคนจนชั่วคราวศรัทธาถ้าเปิ้นขยันมันเพียรทำมาหากินทุกช่องทุกทางก็ย่อมมีโอกาสที่จะรวยได้เพราะจนคนจนทั่วไปเรียกว่าจนเพราะคัดสนทรัพย์นี้ถือว่าจนชั่วคราวเพราะสามารถแสวงหามาได้โดยอาชีพที่สุจริตสองจนเพราะบ่ปอนี่สองอย่างที่สองคือคนที่มีทรัพย์มากมายแต่บ่ฮู้จักปอจัดว่าเป็นคนจนถาวรถึงจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่างใดก็ตามถ้าบ่ฮู้จักปอก็บ่ต่างจากคนอนาถาศรัทธาต้องจนตายนั่นแหละเพราะความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันรู้สึกว่าตัวเองจนอยู่ตลอดเวลาทีนี้สันโดษคือการรู้จักพอมันเป็นคุณธรรมที่มหัศจรรย์สามารถทำให้คนเลิกเบียดเบียนกันได้เลิกฟังเพื่อเพิ่มเลิกสะเพร่าเลิกทำสงครามเลิกทำให้คนอื่นเดือดร้อนอิ่มใจใดแม้มีทรัพย์มียศมีตำแหน่งเพียงน้อยนิดและทำให้คนรวยเป็นเศรษฐีได้โดยสมบูรณ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสันตุถีปรมังทะนังความสันโดษเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐหรือเป็นยอดของทรัพย์ทั้งหลายถ้าเมื่อใดเฮามีความสันโดษก็แสดงว่าเฮานั้นมีทรัพย์แล้วศรัทธาญาติโยมถึงเฮาจะมีน้อยแต่เฮารู้จักพอในสิ่งที่มีก็ถือว่าเฮาก็มีความสุขได้ถ้ามีนักหนาแต่ว่าเฮาบ่รู้จักพออันนั้นก็คงจะหาความสุขให้กับชีวิตบ่ได้เนาะต้องรู้จักสันโดษคำว่าสันโดษก็คือรู้จักพอนั่นเองอีปออีแม่ทั้งหลายเอาละได้อุจาเรื่องธรรมะข้อสันโดษย้ำเป็นการตอกย้ำซ้ำเตือนให้ศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่ได้มีความรู้จักรู้สึกพอดีในสิ่งที่ตัวเองทำสันโดษในทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างการเป็นอยู่ทั้งหลายถ้าเฮาสันโดษมันก็บ่วุ่นวายเนาะศรัทธาถ้าบ่สันโดษเมื่อใดมันก็วุ่นวายต้องแสวงหาต้องเอามาให้ได้มีต่อใดถ้าเฮารู้จักพอมันก็มีความสุขเอาละเนาะก็ขอบคุณกับทุกคนติดตามวันนี้ได้ขอเอาบุญมาอนุโมทนาแบ่งปันให้ศรัทธาเนอะช่วงนี้เตรียมงาน
ได้ข่าวว่าครูบาอาจารย์เปิ้นจะมาใจพื้นที่ที่วัดบรรพตสถิตของเฮากะละวะดำหัวสำหรับครูบาอาจารย์ปี 2569 นี้มีการลดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาวปีที่แล้วก็ได้ทำปีนี้ที่แรกว่าจำทำแล้วพอดีว่าสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิตของเฮา 106.50 เมกะเฮิรตซ์ของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาจังหวัดลำปางได้ก่อตั้งขึ้นมาโดยเมตตาของท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีการจะตั้งสถานีบัจจัยเรื่องที่ทำได้ง่ายๆสถานต้องมีความตั้งใจต้องมีทีมงานต้องมีความเสียสละทรัพย์บางส่วนที่จะมาเริ่มต้นสร้างสถานีตั้งสถานีนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายที่ถือว่าสูงพอสมควรลัก 3-4 แสนถ้าบ่มีความเสียสละบ่หันประโยชน์จริงนี่คงบ่มีไผกล้าทำท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเปิ้นผู้เป็นพระสงฆ์ที่มีความสนใจใส่ใจในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตั้งแต่บวชเป็นสามเณรมาแล้วนะสัทธาเปิ้นเฮียนบาลีมาก่อนรุ่นที่อาตมาเฮียนครั้งแรกนั่นแหละแต่ท่านอาจารย์เปิ้นไปไกลกว่าได้ประโยค7ประโยค8แล้วประโยค7เนาะท่านอาจารย์บ่ได้สอบ8 9ถ้าสอบก็ให้จะได้อยู่เปิ้นเป็นคนเก่งแล้วก็สนใจในการเผยแผ่ในไปเป็นพระธรรมจาริกสถานไปอยู่บนเขาบนดอยไปช่วยพี่น้องประชาชนมาอยู่ในเมืองมาอยู่ที่วัดบรรพตสถิตก็จัดค่ายเยาวชนต่างๆอบรมตามโรงเรียนต่างๆตามหน่วยงานองค์กรส่วนราชการต่างๆบริษัททางล่างต่างๆไปอบรมไปเผยแผ่ตลอดท่านอาจารย์ว่าเฒ่าแก่มาถ้าไปบ่ได้เนี่ยถ้ามีสถานีก็จะเป็นประโยชน์ท่านก็เลยหันอาตมาอยู่ที่นี่แล้วสนใจในเรื่องของการเรื่องการเผยแผ่ด้านทางวิทยุนะเปิ้นก็เลยมีความตั้งใจเนาะได้ตั้งสถานีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าบกรเคยมีครั้งแล้วมีไปช่วยพ่อก้อยก็ยั่งไปเหียยุดไปเหียต้องขอคลื่นใหม่ก็ได้คลื่น 106.50 เมื่อได้มาแล้วสถาเขาก็มาสร้างสร้างสำนักงานเนาะห้องทรงไอ้ยังต่างๆซึ่งคนเหนือเฮาคนเมืองเฮาเพิ่นก็ถือว่าสร้างสิ่งอย่างก็ตามถ้าโดยเฉพาะสร้างในวัดในวาเพื่อพระพุทธศาสนาควรจะมีการสมโภชฉลองหรือว่าทำบุญอาตมาก็ถ้าจะทำบุญก็ต้องทำสำนักงานมีสถานที่อย่างให้มันเป็นเรื่องเป็นเล่าอีกก็เลยได้มาอาสาทำในส่วนของสำนักงานห้องที่จะจัดรายการห้องที่จะทำงานของช่างเทคนิคอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นต้องมีในสำนักงานเพื่อจะติดต่องานโน่นงานนั่นงานนี้เพื่อจะต้อนรับศรัทธาญาติโยมที่มามาแวะสถานีตอนนี้ก็เลยได้ต่อเติมเนาะอาคารที่มีอยู่ก่อนแล้วนะต่อเติมให้มันกว้างขวางขึ้นแล้วก็จัดห้องมีอย่างที่เป็นถูกสุขลักษณะสำหรับสถานีอันเป็นที่สงบเพื่อจะได้จัดรายการอย่างมีสมาธิและเวลาศรัทธามาเยี่ยมก็จะได้มาหารสถานีนี้น่าอยู่ร่มรื่นน่าจัดรายการอย่างอีเป็นต้นเนาะก็ได้ทำมาเป็นเวลาเกือบเดือนแล้วสถานีปออีแม่ตั้งหลายได้เทปูนเนาะได้แปลงหลังคาต่อเติมหลังคาเรียบร้อยก็ได้เทพื้นเรียบร้อยตอนนี้ก็ได้ก่อผนังบ่มีตังนักศรัทธาญาติโยมไปก่อไปเอาบล็อกเทศนะบล็อกที่เปิ้นอันเทศปูนเนาะปูนเวลาเปิ้นจะเอาไปเทที่หั่นที่นี่เปิ้นจะเอาส่วนหนึ่งมาใส่บล็อกไว้และสำหรับพี่จะเทศเพื่อจะทดสอบแล้วก็เพื่อจะเป็นหลักฐานของปูนที่เอาไปแต่ละตีที่เปิ้นเอางานไปลงพอดีเปิ้นได้มอบเพื่อกับวัดบรรพตถ้าเปิ้นมีนักแล้วก็ไปขนเอามาอาตมา
กับพระอาจารย์มหานพดลก็ไปขนมาไว้ที่วัดนี้ส่วนหนึ่งวันก่อนก็ไปขนมาก็เอาบล็อกนั้นมาก่อซะท่าโอ้เขาท่าดีบล็อกมันหนาประมาณ20 เซน20 เซนคูณ20 เซนซะท่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเอามาก่อเหมาะเนอะอีปออีแม่นแน่นแต่กะก่อไป 4-5 ก้อนเททับก่อไป 4-5 ก้อนเททับเพื่อความมั่นคงแข็งแรงก็ประหยัดการใช้จ่ายที่บ่ได้ซื้อบล็อกซื้ออย่างเนาะสถาเสี่ยงกะน้ำมันลดแล้วก็จ้างคนไปขนนะเจียงกะตะอันเนาะได้มาก็เป็นประโยชน์อย่างมากเลยแล้วก็มีสถาอีปออีแม่ได้ให้หอมมาเป็นปูนปูนที่เทพื้นก็ดีปูนที่เอามาก่อก็ดีอุปกรณ์เป็นเล็กเป็นอย่างศรัทธาก็ร่วมกันสมทบกันมาคนละเล็กละน้อยอีกส่วนหนึ่งมันบ่พออาตมาก็ไปขอยืมแม่ย่ามา เดือดร้อนแม่ย่าค้ำอยู่ตรงโป่งโดนยืมตังค์ยืมแม่ย่ามา 50,000 ตอนนี้ก็ไกลจะหมดแล้วย่าตะกี้นี่ก็กับอันตังร้านวัสดุก่อสร้างว่าอาตมาถ้าจะขอเชื่อเนาะจะว่าแปะเองมันก็กล้ำไปกันเนาะ จะขอเชื่อสักเดือนนี้ได้ก่อนนะเจ้าของเปิ้นก็ว่าได้ค่ะอาจารย์ผมดูแลให้นะก่อนนัดหมายเปิ้นว่าพุ่นละทำบุญแล้วเปิ้นนะจะจ่ายให้เปิ้นเพราะมีแหมหลายส่วนที่จำเป็นจะต้องใช้วัสดุก็คงจะใช้เวทีนั้นสถาเนาะมีศรัทธาญาติโยมแม่อย่างนี้แม่สวัสดิ์วงน้ำโจพร้อมหมู่คณะร่วมทำบุญสถานีวันที่25 เมษายน 1,500 บาทได้1สั่งโยมแม่วันที่25นี้อาตมายังไม่ได้ประกาศเดี๋ยวถ้าลงสปอร์ตก็ฮู้กันเนาะมีโต๊ะจีนโต๊ะละ 1,000 บาทแล้วก็15 โต๊ะสถาอันสำหรับถวายพระสงฆ์นะแล้วก็สังที่ถวายสังนี้สำหรับเนาะสำหรับอันเป็นปัจจัยที่จะถวายครูบาอาจารย์ที่มากระวะดำหัว50 ชุดด้วยกันเนอะสถา50 ชุดชุดละ 1,500 บาทก็ทั่วขึ้นสีขาวมีหลายจังหวัดเนาะก็คนเล็กคนน้อยก็ได้ละนะบางคนก็อาจจะเป็นชุดไปเลยบางคนก็อาจจะสมทบมาก็แล้วแต่ตามอัตยาศัยศรัทธาอีปอยอีแม่เนอะศรัทธาเปิดสายให้ศรัทธาได้โทรมาก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมีเวลาโทรตอนนี้ 21:48 นาทีได้สัก 2-3 สายอยู่ก้าพี่น้องเมืองน่านรับระยางเมืองฝางเมืองฝางแม่อายใช้ประการรับแล้วยังพี่น้องตังเจียงไฮ้พี่น้องตังพะเยา พี่น้องตังลำพูนเชียงใหม่เนอะเจียงไฮ้เวียงป่าเป้านะแม่อุ้ยอินแม่สับเสมิงรับแล้วยังแม่อุ้ยอินนี่สุขภาพน่าจะดีขึ้นละนะดีขึ้นแต่ว่าไอ้แม่ยังเดินมาได้แต่เนอะยังบ่ค่อยมีแรงโทรมาเสียงนี่ก่อยรู้สึกว่าเสียงจะใกล้ปกติแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังฝึกเดินอยู่แม่อุ้ยอินแม่สับเสมิงอายุนักเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามทาง Facebook ไลน์เนอร์แม่บัวคลีทับโปก็ยังบ่รับตั้มเดียวแม่เพนกาฟังก็ได้รับดึกหมู่นี่น่ะ ฟังธรรมะทุกวันเนาะพี่น้องต่างเมืองปานนะแม่คำนวณบ้านดินดำพี่น้องต่างแจ่ห่มนี่แม่จันฟองแม่ฟองจันเมืองปานก็ฟังกันหลายตะกี้แม่แรงเนาะโทรมาหาท่านอาจารย์เจริญปอนโลเจ้าแม่โทรมาจากเมืองเปล่าเจ้าพี่น้องเมืองเป้าไผนี่แม่จิตกะแม่จิตเดินเรียนวัดโจเจ้าแม่จิตกันท่าเรือนเจ้าวัดโจแม่จิตกันท่าเรือนบ้านโจ้อีเนาะเจ้าโจ้มได้นี่กะเจ้าขึ้นดารุณีเจ้าขึ้นดารุณีขอบคุณคุณโยมดารุณีขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยเน้อสาธุขอบคุณแม่นะเจ้าเจ้ามาจากเมืองพร้าวนะแม่จิตกันทะเรือนเจริญปอนแม่เอ้ยบ้านใหม่วังมนไปสาเจ้านั่นอาจารย์เจ้าจ้าแม่อันที่หอมอันที่ว่าวัดไม่ลองใต้นะหอมไปเลยมีกำหนดเจ้ามีกำหนดแม่ถ้าเปิ่นเดี๋ยวครูบาอาจารย์เปิ่นจะขึ้นไปแหมอยู่ก็
ก็จะส่งไปเป็นชุดเป็นงวดเพื่อเปิดไปเนาะ เจ้าเดี๋ยวอันวันที่20ไปเนี่ยถูกแม่จะมาอันแม่จะให้อันถูกแม่โอนไปอันเข้าบัญชีอาจารย์นั้นเจ้าเนอะ เจ้าแม่ อันหอมปูนแถม100ที่สถานีนะเจ้า เจ้าแม่พร้อมเป็น100 หอมนั่นยา200เจ้าวัดแม่ลองไต้เดี๋ยวรอลูกแม่มาก่อนมันมีใครโอนนี่เจ้าแม่เอ้ยเจ้า200 ค แม่ นละ รอ ใจอาจารย์นะเจ้า เจ้า โอ้ยสาเจ้า สถานี100สาธุ3516เจริญปอน รับจัง1,500 บาทแม่จันเรือนใสถึงทีมงานนะก้าถึงอีแม่ปุ้นด้วยก่อได้ยินมาเดียวเนี่ยจ้ะอ๋อเจ้ากันเดี๋ยวก็จะมีสปอร์ตอยู่ไหมยะจันเรือนใสก็นึกว่าจะบ่มีอะไรที่แรกว่าจะมีแล้วนะอันพอดีอันต้องทำบุญอันสถานีอาจารย์ก็เลยว่าไหนครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาอันหลวดดำหัวให้กันแล้วกันเอกหลวดนั่นเลยน้ำแล้วไปเลยเจ้าเป็นน้ำแล้วไปเลยเนาะเจ้าสาธุเจ้าแม่แม่จะโอนไปเนอะเจ้าแม่อันฟังแต่เนอะปุ่นใกล้ๆปุ่นเนอะเจ้าจดเอาจื่อไว้ก่อนใกล้ๆจะดำปุ่นเนาะจ้าใกล้ๆปุ่นก่อนเจ้าแม่สาธุสาธุค่ะเอาเจริญปอนพี่น้องบ้านหลายตรงป้าสวยดีภาษาเจ้าจะหอมว่าจะโอนตังไปหอมเปิ่นตีวัดบรรพต200แล้วก็ตีเป็นสร้างวัดใหม่200แล้วก็ไปดอยสุเทพที่เป็นจะสร้างองค์อะไรในหลวง200เป็น600มันผูกจะไปโอนเจ้ากะขนมมื้อกะวันนั้นโอนไประดับยังเจ้าหลับแล้วแม่กินขนมหมดอ่ะเพื่อเป็นปูนหมดอ่ะแม่เจ้าวันนั้นกลับไม่บอกว่าเอาอันวัดบรรพตวันนั้นเปิดสถานีใหม่เจ้าขอบคุณพอเปิดวันนั้นปุ๊บแม่โทรปั๊บเลยติดเลยทันทีคนแรกสุดยอดเนาะดีใจแน่บุญรักษาแน่สาธุแม่ย่าสวัสดิ์วงน้ำโจ 1,500 บาทแล้วก็โยมน้องสมควร 1,000 บาทเจริญปอนขอบคุณอนุโมทนาบุญโยมแม่นวลยอดคำปันเจริญปอนไว้สาเจ้ายังมารักเจ้าเราจ้าแม่ฟังอยู่นะเจ้าแม่ตีอู้มาจากที่นะมันจะมีแต่ความจริงถ้าเนาะคนตีรวยแล้วยากจนอ่ะรวยแล้วเป็นคนจนนะพ่อมปอเนาะเป็นคนจนเศร้าตายนะแต่มีเงินขนาดนะดีนะคนก็เป็นแห่งอาชีพของคนจนอ่ะโอ้ยคนโจรคนท่าจ้างท่านก่อนแล้วคนเราไม่รู้เหรอคนจ้างคนโจรรับจ้างคนรวยเหรอรวยแล้วใครจนคนโจรว่าคนโจรว่าบนเพื่อแหวว่าคนมาจ้างเขาแล้วมาจ้างคนมาเลี้ยงเหรอก็ต้องเรารวยแล้วเราเนาะแม่ต้องจ้างมาได้เนาะสาธุเนอะบุญรักษาแม่บุญรักษาเจ้าป่อนั้นประเสริฐนาน้อยสาครับตัวอาจารย์ลูกครับป่อได้ยินเสียงเจียวๆป่อดูดีใจดีใจน้อฟังคำพื้นเมืองม่วนก็ครับม่วนกันท่านอาจารย์พระครูเนาะเจ้าเย็นดีเพราะว่าของที่สถานีที่ว่าเนาะสตาร์วิดีโอสตาร์เลยมงคลเนาะวันเดียวตอนเจ้าบัดได้ยินเสร็จแล้ว4 คำแต่ตอนแรงเลยครับ4 คำยุบไปเหี่ยเนาะเสียดายนะปวดแล้วตึงเจ้าตึงแรงเสียดายขอบคุณอีป้อนนะ
นี่พอจะถ้านี่พอจะเก็บอันไว้ทั้งนั้นเลยได้กะจะได้ก็บอกมาเนอะชูลูกก่อนพอจะให้ลูกสาวนะจ้าทำมาได้ก็บอกเนอะปอเนอะสาธุตั้งใจให้ลูกครับขอให้ลูกอยู่ดีมีสุขก็แล้วกันนะครับเนอะคุณพระคุณเจ้าเทวดารักษาลูกต่อไปให้ลูกเป็นหลวงพ่อหลวงใสแกบอกต่อไปครับสาธุปนนันประเสริฐนี่ตัวแทนเมืองนั่นเลยนะนี่นะแม่บุญไรพงพิงอำเภอพร้าวมาแล้วกับไว้จัดเจ้าแม่ฟังอยู่เนอะฟังอยู่เนอะชัดเจนดีเนาะเมืองเป้าเนาะแม่สุดดารุณีเจ้าดารุณีเหมือนกันคุณดารุณีนี่อยู่ทุกตีทุกแห่งได้บุญหลายแต่เนาะเจ้าแม่ใหญ่อันของครัวเปิดหน้าโลกเปิดลำไยนั่นกันเนี่ยมันกัดเกื้อหนุนกันไปอย่างเอี้ยกันเนาะเปิดเนี่ยแม่โอนไปให้ลูกแล้วเนิร์ดจับด้วยเจ้าหันแล้วโยมแม่จ้าถ้าลูกจะทำบุญแบบเดียวของแม่มาแอวสักเดียวกะพี่น้องเมืองเป้าเนอะเหมารถตู้มาแอวสักเดียวเจริญปอนพี่น้องบ้านอย่างนี้สีมดเก้ากะแม่บ้านเย็นกะว่าทุกแม่บ้านเย็นจันทบว่ายังไดเอากระเจ้าอย่างก็ดีโต๊ะจีนก็ว่าเอาสังมาเอาโต๊ะจีนมาเอาสังหนึ่งชุดเนาะ1 ชุดแม่ย่าบัวเย็นจันทบบัวเย็นจันทบถ้าเอาสังนี่เขียนถูกเนาะข้าวยังเขียนถูกสาธุบ้านอยู่หันไปไหนมันเดี๋ยวน้ำมันหมดหน้ากามเดี๋ยวนี้เต้าอย่างใดนี่ฮะดิมได้ไปไหนเนอะจะบอกได้ไปไหนพอเขาวนเสาะเติมกันนะเจ้าน่ะตายสาธุนะขอบคุณอีแม่จ้าบุญรักษาวันผูกไปไหนผูกไปอันถกหัวช้างอันผูกวันพระไปถกหัวช้างบุญรักษาสาธุเจ้าศรัทธาญาติโยมที่ข้างสายที่บัดได้ฮับสายที่โทรมาตุ๊ดแล้วบัดได้ฮับก็ดีเนอะโทรมาบัดติดเป็นน้ำแล้วก็ดีทุกคนทุกท่านตลอดถึงที่โทรติดขออนุโมทนาบุญขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครูบาอาจารย์ที่เปิ่นจัดรายการทุกตนทุกองค์รวมถึงอาตมาตัวเนอะขอให้ศรัทธาพี่น้องทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีสุขหนาหิปันมาหาปันใดเดินตางคือเหนือล่องใต้ต้องไกลเตียวไกลก็ขอให้ได้ปลอดภัยในทุกเส้นทางนั้นจงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีจัตตาโรธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพะลากินข้าวน้ำย่ำข้าวตอนเป็นที่เรียบร้อยนะเจ้ามาฟังจ้างซอแหม1 กู้หลังจากฟังจ้างซอกู้เก้ากู้แรกพ่อครูสิงห์คำชัยศรีกับแม่ครูแจ่มจันทร์บ้านควางเปาไต้ซอลำดับลำดาห้ามกินห้ามทานห้ามห้องประวัติไปหาแม่โรยนะเจ้าห้ามหาไอ้สงการห้ามหาแม่มุกดาตีต่างคณะเจ้าภาพลูกเก้าเหล่าหลานจะขึ้นกินดาตาลปล่อยข้าวสังไปหาในวันนี้นะเจ้าบทนี้กับฟังจ้างซอลูกศิษย์ลูกหาจ้างซอป้อใจมอบหมายหน้าที่ให้ไอ้จันติ๊บจอมตองจ้างซอมายิงกับน้องพันนี้แม่แตงนะเจ้าถือว่าเป็นโอกาสหน้าบุญเห็นเตือน1 ครั้งได้ปิกมาซอบ้านกล้วยบ้านเฮานี่ตำบลสันมะเข็ดเนาะแม่เนาะเจ้าเขตอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะเจ้าล้วนขอกราบสวัสดีแฟนเพจผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์โดยนะเจ้าที่กำลังติดตามรับชมบางคนบางท่านก็เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องมาได้เดินทางมาอยู่ต่างจังหวัดนะเจ้าเลือกกับไปทำงานต่างประเทศก็จะได้รับชมรับพอตัวแบบเรียลไทม์เลยนะเจ้าเพราะว่าตอนนี้เฮามาซออยู่ที่จังหวัดเชียงรายแค่ผม
ช่วงนี้นะครับจีขนำจำขั้นตอนเรียบร้อยนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปแจ้งสอเราตอนได้นะครับบทนี้ก็แต่พ่องเล่นพ่องเน้อนะครับขอบคุณนะครับแต่ทางคณะเจ้าภาพนะครับตลอดถึงพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกท่านทุกคนนะครับรอบตอนบ่ายนี้จ้างสอประจายรับหน้าที่ที่ผมจันทิพย์จากอำเภอจอมตองนะครับจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับน้องพันนีนะครับจากอำเภอแม่แตงบ้านบวกมือนะครับวันนี้จะได้ก็ฝากไว้นะครับเอาน้ำเลี้ยงเสียงปากฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับขอเป็นลูกเป็นหลานต่างคณะเจ้าภาพตลอดถึงพี่น้องบ้านกุ้ยพี่น้องสันมะเขือบ้านเฮานะครับช่วงนี้ควายยำนาคายำฝนเนาะซุ่มเสียงจันทิพย์นะครับปอเต็มร้อยนะครับขอสุมาภัยไว้ล่วงหน้าก้าหาออกโรงพยาบาลได้2 วันนะครับช่วงนี้หมอให้พักผ่อนแต่มันการจำเป็นนะครับข้อเย็นจำอุ่นเนาะการงานเขาฮับกันไว้แล้วนะครับแต่สามารถเอาไผ่มาแตนไผ่ได้นะครับอู้ถึงจ้างซอที่มันลำบากเขาจะขอเพิ่นมาแตนเนอร์ก็โอ้เอ็นดูเจ้าภาพเพิ่นนะครับจองกันไว้หลายปีหลายวันนะครับแต่บางเตือเพิ่นจองกันข้ามปีข้ามเดือนเพื่อจะได้มาซอนะครับช่วงนี้บ่ค่อยสบายก็ขอสุมาภัยตุยนะครับซุ่มเสียงอาจจะมาเต็มร้อยนะครับช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนบ่อยนะครับจะได้กับพ่ออุ้ยไม่อุ้ยนะครับพี่น้องบ้านเฮารักษาสุขภาพกันตุยขอบคุณรางวัลน้ำใจนะเจ้ายังมาตันได้ซอแต่ได้หัวหมานแม่อุ้ยเหลียววงเขียวแม่อุ้ยเหลียวแปลงพวงมาลัยมากองให้เรียบร้อยเจ้ามันขอห้องมันวันค่ำมาตันได้ซอเตือบเปาะกันได้240แล้วเนอะดูขอบคุณนักๆนะครับขอบคุณต่างพ่อบ้านแม่บ้านขอบคุณกับข้าวกับป่าพี่น้องบ้านเฮาตุยนะครับแต่วันนี้การต้อนรับพี่น้องบ้านเฮานี่สุดยอดนะครับพี่น้องบ้านเฮานี่พี่น้องบ้านกุ้ยตะกี้ได้ยินเปิ้นอู้ว่าแต่ก่อนนี่คนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็อพยพกันมาจากบ้านกุ้ยลำปางนะครับกุ้ยแพะกุ้ยม่วงกุ้ยกลางกุ้ยฝายกุ้ยหลวงนะครับเนี่ยเป็นพี่น้องไทยลื้อนะครับเพราะว่าพี่น้องไทยลื้อไทยเขินนะครับเปิ่นซ้อบุกเบิกตึกไถเนาะเป็นตีเป็นต่างนะครับสร้างบ้านแปลงเมืองมากับวันนี้ขอบคุณนักๆเนอะนะครับบทนี้ก็แต้พ่องเล่นพ่องนะครับจันทิพย์กับน้องพันนีรับหน้าที่ซอในช่วงตอนบ่ายผิดพลาดประการใดสุมาภัยไว้ล่วงหน้านะครับวันนี้ขอบคุณบ้านปนทองกับบ้านแม่หลานนะเจ้าเฮือจังซอได้ไปพักอยู่ที่บ้านขอบคุณแผนกดูแลต้อนรับบอกว่าตั้งเมอารีในเจ้าแม่สีทอนตัวในเจ้านอไปบ้านปอทองไปรับได้เกิงตอนนี่แม่เจ้าเพิ่งมีหั่นโกนโกกมีหั่นตัวเพ่ดูนอนอันนี้จังตุกพังอนัตตาสังขารระธรรมมันบยงตีเก่าไอ้มังเกิดยากไอ้จะแก่จะเท่าเขี้ยวก็จะเว้าหัวก็จะข้าวไปกลัวมันย้อมหัวขาวน้ำยาย้อมผมมันเลิกอย่างไงมันมีคนย้อมเบิดจะย้อมเฮ้เนอะเจ้าเฮ้ยอันนี้จังตุกขังอนัตตาสังขารระธรรมเฮาบยงตีเก่าไอ้มังเกิดยากไอ้จะแก่จะเท่าเขี้ยวเฮาจะเว้านังเฮาก็จะยันศีล8เกิดยุงตั้งหน้าเปิ้นว่าศีล5ทายุงตั้งหลังโอ้ยนอเจ้าข้าตุกขังสังขารระธรรมมันหลีกหนีบ่ปนรอบนี้แม่มาลีอัดฉีดย่างซอมาขอบคุณครับขอบคุณแม่อาดีเด้อพ่อปฏิยังย้อนรักสลักใจกับพุ่มพวงนะอันนั้นมาตายแล้วลูกไปยอดรักกะกอดจักรพันธ์นี่กะกระตะกะแตนชลดากะเปิ้นว่าไปอย่าไม่กลับเปิ้นว่าหลับไม่ตื่นเปิ้นว่าฟื้นไม่มีเฮาจะหนีไปไหนบ่ปนก็งานยุ่งสาวปี
ปีงี้แงวสาวยังบักเคยเปิ้นว่า30 ปีงี้ยังบ่ได้สงสาร40 ปีกำลังดิ่งทนทานอย่าเวียกอย่าการนิ่งเร็วปานสายฟ้า50 ปีสาวได้บาดเจ็บใจพี่ผู้พายยิ้มย้อยใส่หน้ากำลังตอนดึกมันยังคึกสู้สากามกิเลสบาปเมา60 ปีงี้ไอ้มันฟานโคก70 ปีโรคประหกเต็มตัว80 ปีน้ำตาไหลยัวเปิ้นว่า90 ปีนี่ไข้หัวเหมือนให้บักกอง90เข้าไปให้นะบักให้จะได้เมื่อบ้านเก่านี่ละนอบะปนแม่จะลอยปั้นหุ่มซอจะตีพันนีมาซอแล้วเนอะแม่เนอะมาฟังซอเนอะซอก็หายใจอีดแต่นายพี่น้องบ้านโกยพี่น้องสันบาเฮ็ดจัดงานจนเสร็จงานปล่อยเฮาสั่งแต่เจ้าเปิ้นฟังสิ่งคำมาแจมจันจันติพันนีนี่เป็นพันเอกกรับต้องการงานมีจ้างซองจ้างปีตึงบังฮือได้งอมนี่ละนอละนอเจ้าวันนี้คนนักคนหลายจะติบต้องสร้างความดีไปไหนอย่าได้มีคนนิยมชมชื่นไปแล้วบังกลับหลับแล้วบัดตื่นเงินแสนเงินหมื่นก็บ่มีความหมายกินมาใจยังกินมาดังสาบกินมาเขี้ยวดีนี่แม่แต่เจ้าเฮ้ยเมื่อเฮายังคนอย่าต้องสร้างความดีไปไหนอย่าได้มีคนนิยมชมชื่นไปแล้วบ่รับกลับแล้วบัดตื่นเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้เอาไปตุยลูกหลานรับมรดกรับเงินสดมันถูกเลขถูกหวยแต่ของเบิ่นแล้วบ่กินตุยตันตุยมันตักน้ำใส่ปุ๋ยปั่นได้กับปั่นนั้นมันเป็นจะได้มันตึงเต็มไอออกตังโกนอย่างว่าจักใช้น้ำคู่ก็ได้กันเปิ้นเต้เตียงมาได้โลกอานิจจังวัฏสังขาราคนเฮาเกิดมาเปื่อหับใจกาตีสร้างพระเจ้าแผ่นดินเรียกสวรรค์ละคนระดับนายกเรียกอสัญญกรรมพระพุทธเจ้าเรียกปรินิพพานครูบาสินทำห้องมรณะภาพโหนโรยตายว่าเสียงบุญไปสู่บุญความเหลื่อมล้ำต่ำสูงมีนักเหลือขนาดคนตกอย่างเฮาตายอย่าหันยันลาดบนห้องว่าวิบากเฮงซอยศพคนมีเปลนโดนตีลุกพอศพคนตุกมาได้ตึงหิวตึงหอยตีแต่ตายไปแล้วมาได้บัญญังไปโดยคนตุกคนรวยกับมิ่งมอยความหน้าตาองค์พระพุทธาตันได้เทศนาสอนสั่งนี่อันละนอนี่ละนอน้องละนาเป็นธรรมดาแม่เกิดแก่เจ็บตายเฮาในหูกับวันเกิดจะตายวันใดก็บ่ฮู้เนาะนายมอดบ่ว่าเศรษฐีคนมีมังทรัพย์คนอาภัพยายกคนจนตายตึงนายร้อยนายพันนายพลถึงอย่ามีเงินซื้อไว้บ่ได้อย่านั้นละกาหนออย่างเฮาเป็นอย่างซอคิดไม่ทำไม่นี่อันละน้อบัวยาบานป้านจะสอนลายไผ่ลายมันนะเนาะเจ้าเป็นคนกระดิ้นโลนคนควายนะครับห้อมโนใต้ห้อมในเตียว
ปิ้นว่ากินเมื่อใจยังเปิ้นว่ากินเมื่อดังสาบบะกองเฮาตายนอนง่ายจัดลาดลู่ลาบตึงบ่ได้กินแต่ลูตาเมตตาใครกินเหล้ากินไปใครกินเบียร์กินไปเจ้าตายไปบ่ได้กินชักยังเจ้าเฮ้ยเปิ้นว่ากินเมื่อใจยังเปิ้นว่ากินเมื่อดังแสบบะกองเฮาตายนอนไงจัดลาดลู่ลาบบ่ได้กล้าไปตุยหาเงินนี่มันเข้าตาซาเฮามองระนามันไหลออกตากุยที่จริงตายไปก็บ่ได้ยังไปตุยมันเฮาตักน้ำโบยบ่เต็มกุยเต็มซามีละเจ้าอู้แหมกันหูหามไอ้เฮ้ยอู้แหมทุกแหมทุกหามมันแกนเขาจะกินหมอกปอตองถ้าเขาจะย่องหมอกปอตูเนอเจ้าตึงบอกว่าตัวภัยเอย่าไปลักนี่กินข้าวตอนยันติบพันนี่สร้างความสามัคคีกับพี่น้องบ้านกุยไอ้ยันติบกับน้องพันนี่วันนี้แม่เลี้ยงอาลีบอกสู้โวยเห็นแล้วสู้น้องละนะเปิ้นว่าบทนากินตอนนาถ่ายพังนางฮันพี่น้องเจ้าบ้านยังบ่นิ่งไปไหนพี่น้องบ้านโคยกะตึงยิงตึงใจสั่นมาเฮ็ดมาร่วมเป็นเจ้าภาพเพราะวันนี้งานปอยาเข้าสั่งได้กินได้ตานหาผู้ที่ตายจากแจ้งซอขอยกมือกราบขออนุญาตเจ้าภาพในงานเจ้าแจ้งซอข้อนามาใหม่ซอทักทายพี่น้องคนฟังก่อนเปิ้นว่างาบานก็ยาบานสันนามาเฮ็ดนะช่วยงานนะจนเสร็จนะงานปอยเข้าสั่งจ้างซอได้มานั่งกลางพามจันติบพันนี้เป็นพันแนกกรับต้นพี่น้องมาพออย่าเปิ้นเอาหน่อใส่ไห้บาดใจมาพอไผ่มาพออีนายล้อนเอ็นแล้วไม่อยากมาจ้างซุยเฮาหาจิมละน้องบาดใจมาพอไผ่มาพอพันนี้ล้อนพร้อมตึงกูท้องจันติบปันหลวงโซบทนี้อยากขอเชิญจวนกับเปิ้นว่าสายนวลละมันจังไหลต้อยเฝ้าบอกครูสิงคำแม่ครูเจ็บจันซอห้ำรายการเสร็จไปแล้วเล่ามาเปลี่ยนกันล้อมกันเป้าเฮามาเปลี่ยนซอเล่าบ้านยาเปลี่ยนกันนะครับพอครูแม่ครูเอาไปยายเม็ดเข้าก่อนเจ้าปีนกับคนงีบมีกันหลายมิสหายก่อนนับคนมาร่วมงานเตือบันดันตั้งภัยอยากขอสู่มาและขออาภัยกับพี่น้องยิ่งใจตึงบอกคำแม่แก้วยับบางห้องเปิ้นกระโจมคิดหึงบางห้องกับปอลืมพานีน้องแล้วบ่ลืมมูลแล้วมาได้มาซองมาผ่านฮัลละนะจันติบพันนี่เป็นแผนกตอนรับขอสวัสดีครับก็พี่น้องตั้งหลายสันนมาเฮ็ดเมืองพันเจียงไฮ้เต้าขุนมุนนายนะตึงเท่าตึงแก่ก่อนนะเปิ้นใหญ่ยกเป็นผู้เป็นลุงอาวุโสสูงยกเป็นพ่อเป็นแม่ขอสวัสดีคนเท่าว่าคนแก่ป้ากันมาเวนายเจ้าแจ้งซองเปิ้นหาไว้นางเปิ้นเจ้าเป็นลูกเป็นเต้าก็พี่น้องลุ่มพามเมื่อมาแล้วบัดได้มางเมืองพันหวังมาเอาใจอย่าปี้แก้วน้องแก้วมาซอบ้านกุ้ยบ่หวังร่ำหวังรวยได้กินน้ำสักโบยไงก็พอใจแล้วอย่ามาแจ้งว่าจีบละน้องได้กินน้ำสักโบยไอ้ก็พอ
อย่าขอไปเป็นลูกสาวขอปีน้องฮักกันไปยาวๆเป็นลูกสาวไอ้เป็นลูกเบามาขี้เฮาละมันตึงกับบะคบเบิ้ลมาขี้คบละมันตึงละบะเฮาอย่าขอเป็นลูกอย่าขอเป็นเต้าไผ่อย่าไปติชินนินทากะไอ้โอ้มากันโหกเจ้ามามันก็แม่นเหมือนมาเจ้ายองแต่งเปลี่ยนกันไว้กันสาน้ำเป็นน้ำบุญและวาสนาวันนี้ได้มาอย่าไปแบ่งใจฮักเจ้าบัดนักฮักไอ้บัดลายขอฮักอีนายไว้หมอกสองนิ้วจีฮัลละน้องก็พี่น้องบ้านเฮาเปิ้นก่อนลังอาหารโดยอยากหั่งเข้ากินก้อยกินแล้วมันย้อนหัวน้องพันนี้นายบ่ต้องกลัวเปิ้นว่าเฮาตกหัวตังเลยยังอาบน้ำเวลาเตียวตังไปเตียวยุดถ้าต้องน่ะสะดุดหัวไม่ตีน่ะจ้างจอมจะมางางเอาใจอย่าบ้านก้อยตึงบ้านนายามเมื่อเปิ้นมีการมีวันนี้อากาศร้อนทำไมน้องเป็นใจเย็นเปิ้นว่าวาดนาสนาไอ้ขอได้อย่ามาเจอเหมือนควายปูเบอมาเจอควายแม่เป๊ะเขาแคบเขาแตนมันแบนแต่น่ะแบนเตะเขาแคบที่เตะมันแบนเตะงาแบนแตนพันนี้เป็นจำไอ้จะเป็นก้องแกงก้อนจ้างปีเขาแข่งแปงไม่กันกาอายังแข็งใจแข็ง จะไปฟังฮอนกราบสวัสดีกันตาตีเขารักก็มีเกียรติมียศและนางเป็นเส้นเป็นสายยืดเส้นและยืดคอและฟังซ้อนตามสบายออกพูดไหลกันยิ่งใจหน้าป้าปีกันนักเปิ้นว่าน้องก็ลายยังสอบก็ใจอยากไปฟังปั๊มมาพอคนฟังน้ำเวทหลังเวทหน้ายังซออยากขอสาวัสดีกับแจงโซกระไดต้อนรับและกับตักไตเคยพี่น้องไปเหี่ยก่อนเนาะปีกันลายมิสหายกันนักโคตรมาร่วมงานให้ไปลักนีมาร่วมสัมพันธ์และสร้างสรรค์ไมตรีแบ่งใจดีๆบ่มีมองเศร้าขาดต้องบกพร่องประการใดๆย่างโซขออภัยเต้นเจ้าภาพเก่าจีฮัลละน้องเจ้าของสู่มังแผ่วเจ้ามาพักเก้าแผ่วคนแก่งคนเฮาและผู้งานวุโสพุทธงธรรมะสั่งข้างสั่งโคตั้งเตื้อมาโชว์กำปะลงปาจุกบางคนชอบผู้บางคนชอบยวนสมมาเปิงกวนให้จะจวนไล่วกพ่อก็ยืนฟังพ่อก็นั่งกกงกให้จะไว้จนมดกับพี่น้องมาฟ้องยาวกะปืนกะหลามนี่โลดน้องไปปอดตังหลังผู้นายเนอะเขาว่าพ่อสั่งวิ่งได้เป็นกันนะเป็นเก้าพร้อมกับมาลูกเต้าจะได้ปอยากเขาสั่งเพราะงานวันนี้มีเป็นงานสำคัญเลยเอามาจ้างซอมาตอนรับมาเจ้าบ้านมีอย่างใดว่าไปจนหมดตะวันมันบะตกจะไปโฮกจากหานี่นอนเจ้าสู้ตายอยู่แล้วจีบละน้องตะวันละบัดน้องตึงบะฮอกจากหาลูกบ้านมันนั่งตึงบะฟังไปไหนคะแนนพี่น้องละมาเป็นกำลังใจแจ้งซอผู้ตายแจ้งซอผู้เก่ามาเปลี่ยนลำดับลำดาแจ้งซอละมาเปลี่ยนกันเล่ามีตึงกู้ไปกับมีตึงกู้เก่าบรรยายซอเล่าเธอกับไอ้ยันติ๊บได้สาวจีจิตริดกับคนบ้านเมตเตงมาน้องมาแล้วนะแฟนจ้าจังโซไฟเร็วเอาเสียงนี้แฟนคงจำได้เสียงนี้แฟนคงจำได้ไม่ใช่เสียงใครเสียงยาย่าเมตเตงอันเนี้ยยาย่าอันเนี้ยน้องยาย่าอันเนี้ยว่าน้องแตงโมโอ้ไม่ใช่ได้นะมันโต๊ะน้ำเจ้าพญาตายแล้วกระจ
จันติปพันนี่ไงมันน้ำพริกกระถอยเก่าจิกินนะกับข้าวเบาเท่าว่าหวานจะของผูกมิตรนะจะของสัมพันธ์เป็นตุกเป็นลานสัทางพี่น้องไฟบ่ไม่นาตึงบ่หันนาหนูน้ำมันบ่ท่วมหูตึงบ่หันนาจนของเป็นพี่เฮาจะของเป็นน้องเป็นแผนกกรับต้นงานปล่อยงานละเจ้าช่วยกันเนาะไอ้น้องเพิ่นก็ตึงว่าคิดได้มาออกหัวคิดนะมาฟังอาจารย์ติไผจะไปอย่าฟังมองมาผมมาแล้วนะแฟนจ้าแฟนจ้ารีบมางจับจองฮัลโหลเสียงนี้แฟนคงจำได้เสียงนี้แฟนคงจำได้ไม่ใช่เสียงใครเสียงสอนรามจอมทองฮัลโหลหาว่ามันไปสอนรามไหมแม่โอ้สอนรามมากับน้องยาวป้าไอ้ยังเต็มนี่หล่อเหมือนพระเอกเจ้ามาสังเกตหล่ออย่างดาราหนังเจ้าพ่อบัดทีนึกว่าสอนรามมาสอนตัวกันมันยังปักเก็บบัดเท่าเปิ้นว่าจิ้นงัวจิ้นควายแฮมคืนใส่เกลือบัดตึงละมันกะตึงจังเน่ามาสอปีนี้ละยังปักเก็บบัดเท่ามันตึงปึงกันเราละมันตึงเข้ากันดีอยากเข้ากำชอหอมันเย็นเหรอนี่เข้าเหรอนี่กะป้าไอ้จันติบหล่อเหมือนพระเอกเจ้าแม่สังเกตหล่ออย่างดาราหนังพ่อบัดทีเจ้านึกว่าสอนรามปิกมาสอเมืองผ่านตีอย่างเดียวมันตุยเป็นแต่จันติบไอ้มันกินข้าวลำปิกมาสอนนั่งถามไอ้กันเลยตุยหนุยพอแก้มมันก็ยุยพอนมมันก็ยุยพอปุ๋มมันก็ยุยแห้งอย่างพ่ออุยถ้าบอกพอเข้ากันนี่นะปีนี้มันโมนปุ้ยเลยบึดก็ติงตังพอมาบึดก็ติงตังตุยบาเจงเอามาเข้าอุ้ยป้อมึงมาสีกินสู่มางาเหียเตอกับพี่น้องอาใจยิงก็มาซองตุยกันมาติแก่ติเท่าอันเท่านะบาเท่าว่ามันเป็นเรื่องสังขารอายุอาแนมมันบาอยู่ตีเก่าเปิ้นตั้งอาชายยาว่าไอ้หนุ่มดอยเต่าก่อนได้ยกคนเดาหักไอ้ตุยกับบัดตันอันยังตัวกระตาลบลูกนี่แม่กินตอนแล้วไม่แม่มันตวงแต่บ่ใครได้เตื้ออย่างอันเนาะมันกัดเข้าขาหมูตาก็ชีจะค่อยรับติเป็นแต่แม่ครัวนะกะจันทิพย์เอาแหมนี่หลงจันทิพย์เอาด้วยบึดก็ว่าแกบึดได้ก็ว่าเท่าก็พี่น้องบ้านเฮาเปิ้นบ่าว่าไงยังเท่าอย่าจันทิพย์มาเตะปิดมาดังปังมาซอตัวกันนะกำกึดไงก็กว้างบ่เชื่อไอ้บอกแม่เจ้าแก่นตาโมนนะก่อนได้ขึ้นตั้งบนบ่จำลงตึงบ่ยังเนียนแล้วไม่แตะกี่เปอร์เซ็นต์นะแม่น้องจีบละน้องมันมาเท่าพักกมาปั้นมันนมพักละเท่าขี้กะมันเท่าสองหัวหางอย่าให้จันติบเท่ากะสังขารเตว่าเครื่องกลางกับมันลุกมันตั้งมดมาเพตตละนั่งเมื่ออิงกันมาสองมาผ่านไปฟังแฟวฟังขันเนมไอเขาเอามือตั้งขี้ข้างเจ้าจันวะสินขวางเนียนมาตึงแกว่นไปตั้งชินตาผ้าเบอร์ได้เท่าพักกุมปั้นวันนงพักละเท่าขี้กะนี่เท่าสองหัวหางเท่าแจ้งมันเตอะเท่าแจ้งมันอย่างเท่ามาซ้อนตัวกันของมันลังได้เท่าแจ้งเตอะเท่าสองหัวหางกะขันเนมเกิ่งกลางเจ้าจะเก็บไว้ใจเห็นเลยโอ้มาธรรมดาวันนี้เรื่องอายุสังขารฮัลโหลเท่าว่าพักกูมาเปิ้นว่าหนุ่มมาพักละเปิ้นว่าเท่าว่าขี้กะเท่าสองหัวห่างเท่าว่าจันติบมาเตะปิดมาดังปังไงมาซอเมืองผ่านให้บ่าว่าไงเท่าธรรมดานักอายุสังขารปีวันเดือนแยมมันบ่อยู่ตีเก่าอย่าเมื่อเฮาหนุ่มเฮานั่งเฝ้าขวดเหล้าเกิดยากจะเท่ามานอนเฝ้าขวดยะเตะลูตาไม่อุ้ยตาเบิดกะยาหอมเบิดกะยาลมเบิดกะยาอมว่ะดูหลายอย่างเฮ้ยเปิ้นว่าเท่าพักกลุ่มเปิ้นว่าหนุ่มมาพักละเปิ้นว่าเท่าว่าขี้กะเท่าสองหัวหางพี่ยังไม่แก่หรอกน้องรับรองยังหนุ่มอีกนานฟานจะหากนางพี่
มันจะเหี่ยวฟันละจะหักกันนางพี่มันจะเหี่ยวแต่ว่าของในเตียวไม่เหี่ยวก็แล้วกันไม่แน่ไม่แน่นอนไอ้แรกกองเชียร์มีดังเฮ้ยไอ้ห่วงเท่าจังยังแต่มาเท่าจังต้องกันได้อิงตึกเมื่อเท่าตายจังยังถึงว่าจันติ๊บจะมีแถวลูกแถวหลานเบิ้ลว่าเท่าพันดีลูกปู่มีมันชอบกันว่าสองคนนั้นได้ไปอยู่ตัวกันอีน้องพันนี้จะดูตั้งเกี่ยวตั้งกอดข้าเจ้าจะไล่ลูกมันไปนอนนอกจะเตะยอกพ่อมันต่างนาห่อนดีกับไว้เมื่อพี่ร้องเพลงว่าแก่น้อยเล็กน้องก็ไม่เกียดชังถึงฟันละจะหักนางพี่จะเหี่ยวฟันจะหักนางพี่มันจะเหี่ยวขลำในติวให้มันเหี่ยวก็เมื่อวานขลำไปเหี่ยวขลำปลอมมาค่ะแม่งก็เขาห้ามแบบกันเราบัดฮาติตังเท่าบัดฮาติงตังเถิบมันก็เฮางาซุกเกิดมาส้นมันน่ะจ้างทองเปิ้นว่าเจ้าแล้วจะมาเป่าเจ้ายองให้ก็ตึงงานรับรองจะเอากันน่ะเต็มที่พ่อป้อน่ะสวิงเจ้าภาพมาจัดงานปอยากเขาสั่งมีจ้างซองจ้างปีแกะงากรใกล้ใส่กันนาทีที่จันติปพันนี่ได้มาห้อมในงานบัดต้องติตังแก่บัดต้องติตังเท่าถึงเป็นเบาเท่ายิ่งแก่ยิ่งมันนะเพราะวันนี้จะมาซองทองกันบึดนาไล่หลังเอาคนฟังใจขึ้นสิ่งคำมาแจมจานห้ำลำดับลำดาแรงมาภาพปุกขาเป่งลืมว้ายไม่ชันนะโอ้ยไอ้ดูจังดีอ่ะภาพปุกขาเฮียเบอร์สมอดเรนที่ก็มีตั้งดีตึงให้มันนักเลงเล่นให้กันบัดได้มันก็ดีจับให้มันก็ให้จับดีมันก็ดีกันว่าไอ้เขาตีพันนี้ก็จะโตป่าเจ๊เกือบมันยังห้องป่าเกมป่าเมนมันก็ห้องห้าโอมาซอบานก้อยคนฟังเปิ้นบ่โหแจ้งซอคีโลไผ่ตึงบ่เอามาวันนี้พี่น้องปนโหไปขอเอาแจ้งซออย่างคัดเลยย้อยจะติบคัดในเชียงใหม่เนาะคัดมาเลยคัดแบบใดคัดที่มันมาเอานะกับมาเนี่ยว่าใจใหญ่พยาเป็นไฟร้องพยาเป็นไฟต่อให้หันปากก็พอเอาป้อป่าฟ้าซองบ้านก้อยหมอกสนุกเฮฮาซอไปซอมาอย่าไปจุกใจขึ้นสู้ก็บอกไม่สู้ก็บอกสู้ก็บอกไม่สู้ก็บอกกันได้แก้สิ้นออกจากปันให้หยอกจนปืนแค่แหละสักให้หยอกนะมันฮอนฮัลโหลน้องไม่มาส่องบ้านกูยังไงก็ตึงบอกการปัญญูหลังขึ้นหันว่าอย่าถอยถนนหนตั้งลาดยางนาบะตอยมีหอยมีปอยมีหูพืชก็อย่าจอมต้องมันได้สดออกขวงป้าจ้างซอตาหลวงเอาหูกวงจูพันนี้บาซอจะล็อกคอเขาโหเอาแม่บ้านเปิ้นโหเล่นจิงโจ้ไทยนะใจเย็นๆประมาณเปิ้นว่าซองบทนี้จะต้องซองเหมาะเปิ้นว่าบทงอกเอาใบสี่ใบสามเพราะวันนี้งานปอยากเขาสั่งนาบุญปางหลังได้มาซอที่นี่ไปรับตาโจมแม่ไปจงตาจังให้ไปว่าคือกันท่านั้นท่านี้ยาวเตะกันเนาะก้อยว่ากันไปเนาะปอเนาะละน้องบะหมี่นางบนเฮาบัดได้มาบะหมี่กิดธุระเฮาบัดได้หันกันนะเมื่อวันนี้บัดดานปล่อยเขาสั่งตึงบัดได้มาหันกัสนาพี่น้องไฟบอกไม่นาบัดได้หันหน้าหนูนาบัดหอมหูบัดได้หันหน้าจนยัดเต็มพันนี่ก็ขึ้นล่องบัดได้หันพี่น้องเมืองพามันอู่ไผ่งานมันเจ้าบะหมี่นาบุญเฮาบัดได้มาบะหมี่กิดธุระเฮาบัดได้หันกันเมื่อวันนี้บ่มีการกินตานบ่ได้มาหันกับพี่น้องเจ้าบ้านบะหมี่นาบุญบัดได้มานั่งหับ
บ่เพื่อชาตามัดจำมาได้หันการแหมสาม แล้วมีไหนมาจ เชียงแล้ว ำเอา อันละน้อง นาบุญนาเตนอได้มาส่งจองจ้องบุญควายเมวงกินยังป้องไปบุญนาขอบุกได้มาจกอดินใส่เปิ้นว่าบุญนาน้ำไหลมันมาไป8 ลิ้นเปิ้นว่าบุญปู่แปงหูที่คันนาเปิ้นว่าบุญป่าแกงใส่ยาเข้ามินเปิ้นว่าบุญหอกสุกซอกหางมินเปิ้นว่าบุญตีนซีนมาปกปินปันเอ๊ะ โอ้มันเป็นหน้าบุญบอกแม่บอก เปิ้นว่าบุญนะขยมได้ไปอยู่ตอยตุกเปิ้นว่าบุญนะขมุกมันได้กินน้ำมันแก้วบุญนะป่าแห้งมันมาไก่ปากแมวบุญนะของแล้วย่ำเอวไก่น้อยมาซอบ้านกล้วยเป็นบุญวาสนาบุญตีนใจข้ามาปะเป็นน้ำย้อย แอนแล้วห้ามแบบเป็นน้ำย้อยผู้ซอหลวงเก่าแดง ละนอ เป็นหน้าบุญวายได้ไปหมายขันจ้างหน้าบุญไม่ห้างมันได้มาปะเป่าจีหน้าบุญจันติบได้มาปะพันนีอย่างหน้าบุญปีได้ไปปะใส่กล้วยเฮา2 คนได้มานั่งกลางหามหน้าบุญห้อยหวานมาปะใส่จานใส่ถ้วยเป็นหน้าบุญปีไปปะใส่กล้วยเจ้าเลยได้มาจุยน้อยงานโอ้ไผ่ลังพวงมาลัยเนี่ยยามมาเข้าภาษาแจ้งโซกะเข้าปอดตุกไปตุกบดมาได้ไปฮิไปหาพ่อมาไปก้าปูพ่อมาไปก้าปลาอย่างจะติบไว้นามันมาไปทกกันตะกาอย่างแจ้งโซกับแม่ยิงอย่างเควนปะปอได้ออกแหงเพราะแจ้งขายแจ้งกา เป็นวันนี้ขายอย่างครับ โอ้ขายวิทยุขายแฮนดี้ไดโซวันนี้ก็เอามาขายตัวเนอร์ ต่างคนหน้าต่างห่างต่างคนหน้าต่างหิ้งหวังเจริญวุฒิจะสร้างรักสร้างทานค่าของคนอยู่ที่ผลของงานของล้นเหมือนฟันบัตกันเหมือนเต่าเพิ่นว่าวิ่งนางรีมานะอดทนจำเป็นดิ้นรนหาเลี้ยงครับเน่าเพิ่นว่าเฮาใหญ่กับเพื่อเฮากินข้าวเพิ่นว่าเฮาเท่ากับเพื่อเฮาเกิดเมื่อแล้วตึงวันนี้ไอ้เท่าละกะ บาเท่านะครับ อายุได้ตะดาว กำลังจะ30ครับ โอ้ สิ้นเดือนนี่จะ30เต็มละ จะ30ละมันเท่าตะละเนาะแม่เนาะ เปิ้นว่าฝนน่ะบ่ตกฟ้ามันตึงบ่ห้องเปิ้นว่าน้ำน่ะบ่นองต้องเหือมันเขินอาชีพจังซอนี่ดิ้นรนน่ะเพื่อเงินหาดน่ะบ่จ้างเดินเหมือนผู้ลุงแม่ป้าคนรวยเปิ้นเกิดป้าองค์เงินองค์ทองไอ้จันติ๊บจอมตองเกิดมาป้าองค์หาจีมเลยหากินแบบนี้ ปั้นมาหันจางให้ก็อย่าไปให้ต่อยจางหันปั้นมาคังเขาจะต้องขยันไปตีกองแข่งฟ้าขี่ม้าแข่งตะวันก้อยเก็บก้อยการลำไปตะเล็กตึงอันน้อยก้อยฮีก้อยหาโดยปัญญาฉลาดเปิ้นว่าเงินบัตรจะกลายเป็นเงินร้อยเอากินนักกินมองปลายนิ้วก้อยเปิ้นว่ากินรูปังชีรติมัจฉานังนามโคตังนะชีรติสรีระร่างกายของสัตว์ทั้งหลายย่อมดับย่อมเสื่อมสลายไปได้แต่ว่าชื่อเสียงคุณงามความดีวงตระกูลหาเสื่อมไปได้โดยไม่ขอเจริญสุขญาติโยมท่านพุทธศาสนิกชนท่านผู้ฟังทั้งหลายอันเป็นที่รักที่นับถือของตุเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่องค์นี้วันนี้รายการธรรมะก่อนนอนก็มาพบกับญาติกับโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายอีกเช่นเคยเรามาพบกันเป็นประจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้ณทางสถานีวิทยุการเผยแผ่ธรรมะในคลื่น 104.50 ทำการออกอากาศณที่วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แต่ตุเจ้าองค์ที่พูดนี้ญาติโยมอยู่วัดหนองตองตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ห่างกันประมาณเกือบ40 กิโลถ้ารถไม่ติดก็วิ่งมาสบายประมาณ30 กว่านาทีก็ถึงแต่ส่วนมากการเดินทางนั้นมันช้าเพราะรถมันติดต้องใช้เวลานานพอสมควรรายการนี้ดังที่ได้กล่าวให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้รับรู้เลยว่าไม่ใช่รายการสดเป็นรายการอบแห้ง บันทึกเสียงธรรมะขอเมตตาธรรมจากคนก็พูดแบบเล่นๆว่ามันเป็นรายการธรรมะกล่อมนอนนะท่านพระครูฟังไปนอนฟังไปก็เพลินไปเลยหลับไปตื่นเช้ามาก็ไม่ได้ยินเสียงแล้วเป็นเสียงอื่นก็ดีโยมยังได้ฟังอยู่นะยังได้ฟังเพราะมีน้ำจิตน้ำใจจดจ่อแต่บางด้านบางคนก็อดตาหลับขับตานอนฟังก็ต้องขอบใจในน้ำจิตน้ำใจของญาติของโยมทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้เป็นอย่างมากขอบใจมากขอบใจหลายเรามาไหว้พระสวดมนต์คือบูชาพระรัตนตรัยเพื่อเป็นมงคลต่อชีวิตก็ขอเจริญพรโยมว่าตามกันไปก็คือไหว้พระนั่นแหละนะตั้งใจนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธถ้านอนแล้วก็ยกมือไหว้ก็เอาแหละสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิอัตถิอุนหิสะวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพ
พะสัตตะหิตัตถายาตังตวงกันหาเยเทวะเตปาลิวัชเชลาชะตันเตอมโนเสหิปาวะเกพยะเกนาเกวิเศภูเตอากาลมะระเนนวาสัพพะสัมมามะระนามุตโตตาเปโตวากาลมาริตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสัทธาสุทธาสีลังสัมมาทายะธัมมังสุจาริตังจาเรตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสัทธาลิขิตังจินติตังปูชังธาระนังวัจจานังครุงปะเรสังเตสนังสุตตวาตัสสะอายุปวัตตติทำไมตุเจ้าเอาบทอุณสวิชัยนี้มาสวดพระคาถาบทนี้ในญาติโยมถ้าเรามีศรัทธาสวดเป็นประจำเนี่ยมีอานุภาพอย่างมากแต่ต้องอยู่ด้วยความเชื่อด้วยความจริงใจด้วยความตั้งใจครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าสามารถพลิกผันชีวิตให้มีอายุมั่นยืนยาวได้ถ้ามีก็ดีความก็สามารถที่จะพ้นได้มนุษย์พูดผีปีศาจวิญญาณร้ายต่างๆก็ไม่สามารถจะมาทำอะไรได้สามารถปลอดภัยจากอัคคีภัยสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษป้องกันการตายโดยอุบัติเหตุหรือตายก่อนหมดอายุขัยได้ความแท้จริงจะเป็นอย่างไรนั้นอยู่ที่ผู้ปฏิบัติคือทุกสิ่งทุกอย่างในญาติโยมจะมาพูดก็ไม่อยากให้โยมเชื่อเสียทีเดียวแต่ว่าถ้ามันไม่มีจริงนั้นครูบาอาจารย์ก็คงไม่พูดไว้และในพระสูตรเหล่านี้คงจะไม่มีไว้เราจะสังเกตได้เวลาไปเจริญพุทธมนต์สืบชะตาบทอุณสวิชัยนี้พระสงฆ์จะนำมาสูตรหรือมาสวดอยู่เป็นประจำบางทีก็ใช้การผูกข้อมือให้แก่เจ้าภาพอย่างไรก็อยู่ที่ความเชื่ออยู่ที่ความเลื่อมใสอยู่ที่ความตั้งใจทุกอย่างถ้าตั้งใจทำเนี่ยมันสำเร็จผลทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าคนเราทุกคนเนี่ยมันใจร้อนมันอยากจะให้ทันใจใจมันร้อนถ้าใจร้อนนี่ไม่เห็นเกิดมีอะไรป้องกันอะไรได้ไม่รู้ว่าสวดไปทำไมถ้าอย่างนี้ก็หมดหวังนะหมดหวังเพราะความเชื่อความเลื่อมใสมันไม่มีเราสวดไปมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอย่างน้อยก็เป็นการฝึกจิตฝึกใจให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิอยู่ในตัวในตนของเราคนเรานี่ญาติโยมถ้าจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิตัวปัญญามันเกิดขึ้นนะปัญญาแปลว่าความรอบรู้เมื่อตัวปัญญามันเกิดขึ้นนี้
ทุกสิ่งนั้นจะพลิกผันไปทางชั่วก็มีทางดีก็เยอะ ถ้าใช้ปัญญาไปในทางที่ไม่ถูกที่ผิดต่อกฎระเบียบต่อศีลต่อธรรมต่อกฎหมายมันก็ได้รับผลในทางไม่ดีถ้าตัวปัญญาชี้แนะชี้นำไปในทางที่ถูกต้องโดยญาติโยมตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรมไม่มีอธรรมอยู่ในจิตในใจไม่มีอกุศลใดๆอยู่ในใจในจิตมันก็เกิดผลดีต่อบุคคลนั้นฉะนั้นญาติโยมที่จะมาพูดไปก็ไม่อยากให้เชื่อทีเดียวจงใช้สติและปัญญาตรึกตรองพิจารณาเอาเพราะมีมาอย่างนี้จึงพูดไปให้ญาติโยมฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นได้ทุกอย่างแหละทันสมัยทุกโอกาสเวลา 2,000 กว่าปีมานี่มีมาแต่ต้นอย่างไรปัจจุบันก็มีอย่างนั้นไม่มีคำว่าเสื่อมคำว่าสูญคำว่าหายธรรมะมีตลอดอาตมาเคยพูดเสมอกับญาติโยมผู้ฟังว่าธรรมะคือสิ่งที่รอบกายเรามองอะไรเป็นธรรมะได้ทั้งนั้นจะมองคนมองสัตว์มองต้นไม้ภูเขาเหล่ากามองโน่นมองนี่อากาศหรือลมก็ตามเป็นธรรมะทั้งนั้นมองในกายทุกส่วนตั้งแต่ผิวกายจนถึงในร่างกายสรีระทุกส่วนมันก็เป็นธรรมะทั้งนั้นแล้วแต่เราจะมองถ้ามองไปด้วยมีสติและปัญญามันก็สามารถทำให้คนที่มองที่คนที่ได้รู้ในเรื่องของธรรมะมีความสุขได้เมื่อกี้นี้อาตมภาพได้นำพุทธภาษิตในบทหนึ่งมาพูดในเบื้องต้นว่ารูปังชีรติมัจฉานจังขอโทษมัจฉานังนามโครตังนชีรติซึ่งก็แปลว่าสรีระร่างกายของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าสัตว์มนุษย์สัตว์เดรัจฉานนะโยมนะทุกสัตว์ย่อมดับและเสื่อมสลายไปได้ก็ความหมายก็หมายความว่าไม่ว่าสัตว์เดรัจฉานจะตัวใหญ่ตัวเล็ก4 เท้า2 เท้ามีปีกไม่มีปีกสัตว์บกสัตว์น้ำชนิดไหนก็ตามตลอดจนมนุษย์ที่เราว่าก็เป็นสัตว์อันประเสริฐนั้นเมื่อมันมีเกิดมันก็มีดับเสื่อมสลายไปแต่หัวข้อธรรมนี้ท่านบอกว่าสิ่งที่ยังไม่สลายนั่นคือคุณงามความดีคุณงามความดีที่เราได้สร้างไว้มันเสื่อมไปโดยไม่ได้มีอย่างใดก็มีอยู่อย่างนั้นศรัทธาสาธุชนญาติโยมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้พูดอย่างแน่ชัดว่าสัตว์ทุกชนิดเกิดมาต้องตาย ไม่มีใครล่วงพ้นความตายไปได้แต่มานึกถึงตอนนี้ในปีนี้นะพระตายเยอะและสลายสรีระร่างกายของพระสงฆ์เยอะมากเชียงใหม่ก็มีลำพูนก็มีแม่ฮ่องสอนก็มีทุกจังหวัดนี่ไม่กี่วันมานี้ท่านเจ้าอาวาส
วัดป่าไผ่โดยสะเก็ดรู้จักมักคุ้นกันเป็นสหายในทางธรรมได้รับแจ้งข่าวบอกว่าท่านก็ได้ละสังขารไปที่โรงพยาบาลในวัน2 วันที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้ก็ได้รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและอาตมาเองก็จะเป็นนั่งเทศน์วันที่21เวลา 21 นาฬิกาที่วัดป่าไผ่นั่นเองนะไม่นานมานี้ก็ตุเจ้าอำเภอสันปะตองก็ตายที่เผาก็มีที่ตายก็ตายครูบาองค์หนึ่งอายุ90 กว่าปีก็ตายเดี๋ยวก็ข่าวพระที่โน่นที่นี่ตายจะยศถาบรรดาศักดิ์จะสูงจะอย่างไรก็ตามก็ถึงตายทั้งนั้นเรามาคิดดูว่าไม่ว่าใครหนีไม่รอดไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายไม่ว่าคนดีคนชั่วคนมั่งคนมีทุกข์ยากอับจนจะเป็นนักบวชเป็นกระหัตถ์ชาวบ้านมันหนีความตายไปไม่พ้นนะโยมนะหนีไม่พ้นมันรอดไปไม่ได้แต่เมื่อทุกคนตายจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าสิ่งที่รอรับอยู่นั้นหรือผลที่เราจะต้องได้รับไปเสวยนั้นมี2 อย่างนั่นก็คือผลบุญกับผลบาปมันเกิดจากไหนมาใครเป็นผู้ให้เกิดจากตัวเราเองเมื่อเรามีชีวิตอยู่เราได้ทำผลอะไรไว้กรรมอะไรไว้ถ้าเราทำกรรมชั่วผิดศีลผิดธรรมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักโลภโกงประพฤติผิดในกามชอบพูดเท็จโกหกตอแหลยุยงยุแยติสินนินทาโอ้อวดเมาวันยังค่ำทำไม่ดีกับพ่อกับแม่กับครูบาอาจารย์กับพระสงฆ์องค์เจ้ากับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมโลกเดียวกันญาติโยมผลแห่งการกระทำความชั่วมันก็รอให้ผลอยู่ข้างหน้าหนีไม่พ้นหรอกหนีไปที่ไหนก็ไม่พ้นญาติโยมอย่าทะนงตัวอย่าลืมตัวว่ากูเกิดมาชาตินี้กูมีเงินมีทองมีข้าวมีของเดี๋ยวจะไปจ่ายซองขาวให้แก่ยมวิบาล จะหลับไหมนะมันไม่ใช่มนุษย์เนี่ยถ้าเป็นคนนี่ทำมาไม่ไว้ใจนะแต่นี่จะยมวิบาลมันจะรับหรือไม่นั่นไม่รับแน่นอนฉะนั้นถ้าเราจากโลกนี้ไปได้รับผลคือความชั่วความทุกข์ความทรมานแต่ในชีวิตที่เราอยู่นี้เราสร้างแต่คุณงามความดีรักษาศีลให้ทานฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญเมตตาภาวนามีศีลมีธรรมอยู่ในจิตในใจมีธรรมะอยู่ในใจในจิตไม่ตายก็เป็นสุขตายไปเราก็ได้รับผลดีๆเหมือนกับเราอยู่ในโลกนี้ถ้าเราฆ่าคนตายเราทำผิดศีลผิดกฎหมายเราต้องถูกจับไปติดคุกติดตารางเราไม่ทำผิดศีลไม่ติดธรรมเราก็ไม่ต้องถูกจับไม่ต้องไปติดคุกติดตารางนี่ผลที่มันเห็นกันอยู่ชัดๆเห็นด้วยตาฉะนั้นญาติโยมท่านพุทธศาสนิกชนท่านทั้งหลายผลบุญผลบาปที่ตนทำไว้นั่นแหละจะได้รับ
ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้บำเพ็ญบุญกุศลตลอดจนถึงวาระสุดท้ายแห่งการมีอายุอยู่ท่านทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจักตายแน่นอนเพราะเหตุไรเพราะชีวิตของสัตว์ทั้งหลายนี้มีความตายเป็นที่สุดแต่ว่าใครจะตายก่อนตายหลังตายเมื่อไหร่ตายด้วยวิธีไหน ก็อีกเรื่องหนึ่งบางคนตายเพราะถูกฆ่าตายบางคนอัตวิบากกรรมตายบางคนยังไม่ถึงคราวประสบอุบัติเหตุตายบางคนนั้นตายด้วยโรคเพียทิต่างๆมาเบียดเบียนบางคนหมดลมหายใจเพราะสิ้นอายุไขบางคนตายหนุ่มบางคนตายเฒ่าตายแก่ตายดีก็มีไม่ดีก็มีฉะนั้นท่านทั้งหลายเราทุกคนมีความตายเป็นที่สุดก็ขอให้พวกเราทั้งหลายนั้นที่เกิดมาในภพในภูมิใดก็ตามไม่ว่าเราไปเกิดภพภูมิหน้าเราจะเป็นเทพเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ดิรัจฉานขนาดเกิดเป็นเทพนะก็ยังต้องตายต้องหมดอายุเหมือนตุเจ้าเคยเล่าให้ญาติโยมฟังท่านทั้งหลายขนาดเป็นเทวบุตรในอดีตสร้างบุญเยอะกรรมแยะแต่บุญมากกว่ากรรมที่สร้างเลยได้ไปเสวยสุขเป็นเทวบุตรก็จะต้องหมดอายุลงมาแล้วไปเกิดเป็นสัตว์นรกเพราะเมื่อมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ได้ทำบาปทำกรรมได้ฆ่าสัตว์ทำร้ายชีวิตคนอื่นฉะนั้นกรรมนี้ก็ต้องไปตกนรกบางคนบางท่านก็สร้างกรรมอย่างนี้ไว้และทำบุญก็เยอะได้รับผลดีก่อนแล้วผลชั่วตามมาทีหลังเทพบุตรองค์นี้พ้นจากนรกต้องไปเกิดเป็นอีแรงหลายชาติและจะมาเกิดเป็นเต่าเป็นหมูเป็นหมาเป็นคนหูดวกเป็นคนตาบอดอีกเพราะกรรมดังนั้นได้สร้างไว้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติที่เป็นพระเวสสันดรนะโยมได้บำเพ็ญทานบารมีในบารมี10นั้นเป็นอย่างมากพระองค์ตายจากการเป็นเวสสันดรเกิดเป็นพระโพธิสัตว์อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าเหลียวลงมาปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางเจ้าสิริมหามายาจนประสูติออกมาแล้วก็ได้ออกบวชจนได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นิพพานดับขันธ์ปรินิพพานตายอยู่อายุยังได้80 พระพรรษาเท่านั้นพอออกไม่ออกที่นั่งฟังธรรมภาพนี่เกินพุทธเจ้าเยอะตัวเจ้าองค์นี้ก็80แล้วนะ ไปงานทุกงานที่ญาติโยมนิมนต์ไปนั่นมันดีได้ให้ธรรมะได้ให้ข้อคิดได้พูดได้จาได้คุยกับพระได้คุยกับญาติกับโยมมันเป็นยาขนานเอกวิเศษจริงๆฉะนั้นญาติโยมเมื่อมีกิจก็นิมนต์อาตมาก็ไปได้
ฉะนั้นจะเป็นอะไรก็ตามญาติโยมมันก็เป็นไปตามกรรมเมื่อเกิดมาแล้วต้องตายทั้งสิ้นในที่สุดชีวิตที่สุดอันที่สุดคือความตายแม้ว่าจะมีอายุยืนได้100 ปี100 กว่าปีจะเกิน100ก็ไม่มีมากหรอกก็ต้องถึงความตายอยู่ดีเพราะความตายมันรออยู่ข้างหน้าเมื่อตายแล้วยังมีกิเลสอยู่ตัวกิเลสนี่แหละโยมทั้งหลายเป็นเชื้อตายแล้วต้องไปตามกรรมที่ตนได้กระทำไปผลไม้ต่างๆนี่ไม่ว่ายืนต้นล้มลุกมันมีเชื้อมีเมล็ดมีพันธุ์ของมันอย่างข้าวเนี่ยถ้ามันไม่มีเมล็ดนี่โยมเราก็อดไม่ได้กินข้าวฉะนั้นมันยังมีเมล็ดให้เพาะอยู่มะม่วงลำไยก็เช่นเดียวกันผลของมันคือตัวกิเลสถ้ากิเลสเป็นตัวดีเราก็ไปสู่ในทางดีถ้ากิเลสในทางชั่วในตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาในความโลภความโกรธและความหลงความชั่วก็ต้องได้รับผลชั่วถ้าดีก็สามารถพ้นกฎแห่งกรรมแห่งความชั่วนั้นไปได้แต่ทุกสัตว์มีกรรมเป็นของตัวของตนฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสยืนยันว่าการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมกรรมคือการกระทำเป็นไปตามกรรมกรรมนั้นคือการกระทำดังที่อาตมาภาพเล่าสู่ญาติโยมฟังสัตว์บางชนิดเกิดในครรภ์ของมารดาผู้ที่ทำกรรมชั่วไปก็ยังตกนรกทำกรรมดีไว้ก็ไปบนสวรรค์ถ้าหมดกิเลสอาสวะกิเลสทั้งหลายก็เข้าสู่นิพพานนี่เป็นความยืนยันอันแท้จริงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะไรญาติโยมเพราะการเวียนว่ายตายเกิดนั้นมันมีจริงโยมบางคนไม่จริงตายแล้วศูนย์ไม่ต้องได้มาเกิดนรกสวรรค์ไม่มีบางคนเราพูดนรกท่านไปเห็นมาหรือยังเราพูดสวรรค์มีกี่ชั้นท่านไปมาหรือยังเราจะตอบว่าเรารู้ก็หาว่าเราพูดเท็จแต่ฟันตรงว่านรกมีสวรรค์มีชาติหน้ามีเพราะมีอดีตมีปัจจุบันต้องมีวันหน้าชาติหน้าพบหน้าไม่ใช่ตายแล้วศูนย์ญาติโยมมีวันนี้มีพรุ่งนี้เวลาขณะนี้ที่ธรรมาภาพนั่งบันทึกเสียงธรรมะ7 โมงเช้าเดี๋ยวนี้เกือบจะ8 โมงเข็มนาฬิกาวินาทีก็วนไปวนมา60 วินาทีเป็น1 นาที60 นาทีเป็น1 ชั่วโมง24 ชั่วโมงเป็น1 วัน7 วันเป็น1 สัปดาห์30 วันเป็น1 เดือน12 เดือนเป็น1 ปีเข้าไป2 ปี3 ปีมันก็ไปข้างหน้าฉะนั้นวันหน้ามีชาติหน้ามันต้องมีนรกสวรรค์มันก็ต้องมีจริงบางคนนี่เข้าใจว่าตายแล้วต้องศูนย์
ไม่ศูนย์ถ้าศูนย์จริงๆต้องหมดกิเลสต้องดับขันธ์ปรินิพพานเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนเรานี่ญาติโยมตราบใดยังมีกิเลสอยู่ก็ต้องเกิดอีกถ้าหมดกิเลสก็เข้าสู่นิพพานได้อย่างพวกเราทั้งหลายนี้ยังมีกิเลสอยู่นั้นถ้าทำกรรมดีไว้พอประมาณจะมากล่าวบ่อยครั้งว่าถ้าใครมีศีลนี่กลับมาเป็นมนุษย์อีกชาติถ้าทำกรรมดีไว้มากมีทั้งธรรมมีทั้งศีลก็เกิดบนสวรรค์ตั้งแต่จตุมหาราชิกาตาวติงสายามาดุสิตนิมมาปรนิมสวรรค์อกชั้นแต่ถ้าทำความชั่วไว้มากก็ไปเกิดในอบายภูมิไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกหรือเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้เป็นต้นญาติโยมเลือกเดินทางเอาเองก็แล้วกันนะเพราะมันทางใครทางมันอาตมาเพียงแต่บอกให้ญาติโยมและเตือนสติตัวเองอย่าสอนคนอื่นและตัวเองไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติถ้าเรามัวแต่สอนไม่สอนตัวเองตกนรกได้ฉะนั้นก่อนจะสอนจะบอกใครเราต้องสอนตัวเองประพฤติปฏิบัติตัวเองให้ดีญาติโยมศรัทธาสาธุชนถ้าเราหมดแล้วซึ่งกิเลสพระอรหันต์ทั้งหลายเมื่อสิ้นชีพก็เข้าสู่นิพพานโยมอาจจะถามว่าพระอรหันต์มีจริงไหมมีแต่เราไม่สามารถบอกให้ใครรู้ได้ว่าเราเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่เหมือนญาติโยมไม่ใช่เหมือนพระยุคปัจจุบันบางองค์ก็บอกว่าอาตมานี่เป็นอริยะเจ้าเป็นพระอรหันต์ได้ฌานนั้นฌานนี้เข้านิโรธสมาบัติมาแล้วได้อานาปานสติมาแล้วโอ้อวดให้ญาติโยมฟังมันขาดจากความเป็นภิกษุทันทีญาติโยมบางคนก็กล่าวตูว่าพระองค์นั้นพระองค์นี้เป็นพระอรหันต์มันต้องอรหันต์กับอรหันต์จึงจะรู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์แล้วใครที่รู้ว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์พูดไม่ได้เป็นการอวดอุตริมนุสธรรมทำอันยิ่งยวดของมนุษย์ที่ไม่มีในตนนั่นมันผิดญาติโยมมันพูดยากฉะนั้นการจะเป็นพระอรหันต์นั้นมันก็ยังมีพระอรหันต์เมื่อสิ้นชีพตายจากโลกนี้เข้าสู่นิพพานไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดให้ทุกข์อยู่อย่างนี้อีกส่วนบุคคลที่มีกิเลสอยู่เหมือนเราเหมือนท่านทั้งหลายนี้เมื่อตายไปแล้วก็เกิดอีกเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้อีกชาติหรือกี่ชาติก็ไม่รู้อาจจะลำบากก็ได้ทุกข์ยากอับจนก็ได้มั่งมีสีสุขก็ได้สรีระร่างกายอาจจะสมประกอบก็ได้ไม่สมประกอบก็ได้ฉะนั้นญาติโยมลองสังเกตดูคนเราเกิดมานี่รูปร่างลักษณะไม่เหมือนกันเหลือแต่กรรมมันปรุงแต่งไม่เหมือนกันบางคนสูงบางคนต่ำบางคนดำบางคนขาวบางคนหน้าตาสะสวยงดงามบางคนหน้าตาก็พอดูได้ไปจ่ายตลาดได้เข้าวัดได้ บวชได้บางคนเกิดมาพิกลพิการบางคนเกิดมาในกองเงินกองทองมีเข้ามีของอยากได้สิ่งไหนอยากทานอะไรทำได้ทานได้มีได้
แล้วก็คนเหล่านี้ชอบทำบุญอีกนะให้ทานรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญเมตตาภาวนามาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างเสบียงไว้ให้แก่ตนในภพต่อไปฉะนั้นท่านทั้งหลายมนุษย์คนเราทั้งหลายเมื่อตายไปแล้วมันก็เกิดอีกแต่ถ้าไม่อยากเกิดอีกนั้นก็ต้องกำจัดตัวกิเลสให้หมดไปให้ถึงนิพพานถ้ายังมีกิเลสไม่อยากเกิดมันก็ต้องเกิดแม้ว่าญาติโยมทั้งหลายจะไม่เชื่อการเกิดมีจริงมันก็ต้องเกิดเพราะใดต้องเกิดคือมันยังมีกิเลสอยู่แต่จะไปเกิดเป็นอะไรอยู่ที่ไหนนั่นพูดยากย่อมขึ้นอยู่กับแรงเหวี่ยงของกรรมดีและกรรมชั่วที่ตัวเองได้ทำไว้นี่คือกฎเอกธรรมชาติที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าค้นพบและทรงแสดงไว้คนทุกคนไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายไม่มีใครเลยที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายมีโยมของอาตมาภาพเป็นเจ้าหน้าที่ของธกส.ปี2 ปีนี้คนตายเยอะคนตายมากขนาดหน่วยเดียวนะคนตายเยอะโยมเราสังเกตอยู่ในหมู่บ้านโยมในตำบลโยมนะเดือนหนึ่งมันไปกี่คนแต่คนเกิดนั้นมีน้อยนะตามสถิติเท็จจริงยังไงก็ไม่รู้ตาย500,000 กว่าเกิดประมาณ400,000 กว่าเล็กน้อยโยมลองหลับตานึกในหมู่บ้านของโยมปีนี้ตายกี่คนแล้วเกิดกี่คนแต่มารับรองว่าตายเยอะเกิดมีน้อยฉะนั้นพลเมืองเลยลดลง ลดลงบางตำบลนี้พลเมืองเกือบหมื่นเหลือ 7-8 พันทำไมมีหมู่บ้านจัดสรรนี่มาอยู่มันไม่เพิ่มหรอกพลเมืองฉะนั้นสาธุชนญาติโยมทุกคนนั้นต้องตายแต่บางคนก็ตายดีบางคนก็ตายไม่ดีบางคนนั้นยังไม่ตายก็เหม็นแล้วตายแล้วยิ่งเหม็นบางคนยังไม่ตายก็หอมตายแล้วก็ยิ่งหอมอย่างครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่ครูบาอาจารย์หลายองค์ญาติโยมหลายท่านมีชีวิตเป็นคนมีศีลมีธรรมเพื่อแผ่จุนเจือช่วยเหลือให้ทานรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญเมตตาภาวนาตั้งอยู่ในพรหมวิหารธรรม 4ตั้งอยู่ในหิริความละอายโอตตัปปะเกรงกลัวต่อบาปต่อกรรมเป็นคนที่มั่งมีสีสุขมีเงินมีทองมีสติปัญญาช่วยเหลือสังคมอุปถากประถมบำรุงพุทธศาสนายังไม่ตายก็หอมตายแล้วคนก็คิดถึงหาเหมือนครูบาเจ้าศีลธรรมนักบุญแห่งล้านนาพวกเราทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพก็ครูบาวิหารหลวงวัดสวนดอกก็ครูบาแม้แต่วัดประสิงห์ก็ครูบาหลายวัดครูบาสร้างทำสะพานบ้างถนนบ้างครูบาตายไปกี่10 ปีแล้วเรายังนึกถึงครูบานี่มีชีวิตครูบาก็หอมด้วยกลิ่นศีลกลิ่นธรรมตายแล้วอานิสงส์กลิ่นธรรมกลิ่นศีลก็ย้ำให้คนทุกคนนึกถึงอยู่อาตมาก็ไม่เคยเห็นตัวตนที่แท้จริงของครูบาเจ้าศรีวิชัยประชุมเพลิงเผาครูบาที่วัดจามเทวี2489ปีนั้นตุเจ้าหนองตองเกิดอยู่ที่แม่ริมบ้านอ้อย
ในปีจอนั่นนะแต่มาเกิดพอดี ในปีที่เผาครูบาเจ้าศรีวิชัยฉะนั้นบางคนเนี่ยไม่ตายก็หอมตายไปก็หอมบางคนไม่ทันตายยังมีชีวิตเหม็นเพราะเป็นคนที่ชาวบ้านไม่ยอมรับอยู่ที่ไหนเดือดร้อนที่นั่นเป็นคนผิดศีลผิดธรรมใครว่าอะไรก็ไม่เชื่อคนสาปคนแช่งกันตายไปแล้วทุกคนยกมือท่วมหัวตายก็ดีแผ่นดินจะได้หนาขึ้นอีกคืบหนึ่งมันเผาแล้วยุคปัจจุบันเนี่ยนะ เนี่ยตายไปแล้วคนยังสาปแช่งอยู่นะญาติโยมจะก่อนตายให้มันหอมตายแล้วหอมหรือก่อนตายมันเหม็นตายแล้วเหม็นเลือกเอาก็แล้วกันบางคนก่อนตายมีสุขบางคนก่อนตายมีแต่ความทุกข์บางคนตายแล้วทิ้งความทุกข์ยากไว้แก่ลูกแก่หลานแก่ครอบครัวแก่บ้านแก่เมืองบางคนตายแล้วทิ้งความเจริญและแบบอย่างอันดีไว้แก่ลูกหลานแก่บ้านแก่เมืองญาติโยมเหมือนหลายท่านหลายคนตายแล้วคนคิดหาอยู่ตลอดเวลาบางคนตายแล้วสาธุไปเลย ฉะนั้นญาติโยมชีวิตเราจะต้องเป็นอย่างนี้เราจะต้องตายก็ขอให้การดำรงชีวิตอยู่ด้วยความดีโดยมีศีลมีธรรมวันนี้ตุเจ้าหนองตองขอฝากกับญาติกับโยมญาติโยมท่านทั้งหลายกลับเข้าบ้านปิดประตูบ้านให้เรียบร้อยเข้าบ้านเข้าช่องขึ้นหอขึ้นเรือนปิดประตูบ้านหอเรือนให้ดีหน้าต่างให้ดีเก็บของมีค่าไว้ให้ดีขนาดตู้เซฟน้ำหนัก200 กว่ายังหายไปแบบปริศนาไม่รู้ว่าหายไปไหน ลองคิดดูนะคิดดูนะเก็บของมีค่าให้ดีของไหนที่เราจะใช้พรุ่งนี้เอาไว้ตรงที่เราเดินผ่านจะเตือนสติตาเห็นโอ้ของมีนี่หยิบได้เลยแล้วก็จะทานข้าวก็ทานอาหารว่างก็ทานเสร็จเรียบร้อยก็อาบน้ำชำระเหงื่อไขของเสียออกไปล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำอาบท่าใส่ผ้าใส่ผ่อนชุดไหนสีไหนที่โยมชอบใส่นุ่งแล้วไม่อึดอัดใส่เลยใครก็ไม่เห็นอยู่ที่บ้านจะปะแป้งใส่น้ำอบน้ำหอมก็ตามใจตุไม่ห้ามแล้วกราบพระ5 หน 1พระพุทธ2พระธรรม3พระสงฆ์4พระสมปรารถนาพระเจ้าทันใจคือพระบิดาพระมารดาผู้ให้ชีวิตผู้ให้กำเนิดเกิดมาให้ชีวิตแก่เราแล้ว5กราบครูบาอาจารย์ผู้ให้ศิลปะวิชาความรู้อุปัชฌยะผู้บวชตุบวชเนนได้เป็นน้อยเป็นหนานเพราะเรามีอุปัชฌยะเราได้เป็นเจ้าคุณเป็นอะไรไปเพราะเรามีอุปัชฌยะอย่าลืมท่านเหล่านี้สวดมนต์3 บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนแล้วเจริญสมาธิภาวนาพอสมควรแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรเทพบุตรเทวดานะเสื้อวัดเสื้อวาผีหอผีเงินผีปู่ผีย่าผู้มีพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์แผ่เมตตาให้หมดแล้วอย่าลืมแผ่เมตตาแก่ตัวเองข้าพเจ้าเกิดมาชาตินี้ชาติใดก็ตามขอข้าพเจ้ามั่งมีพระได้โภคทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองสิ่งของที่ดินที่อยู่ที่อาศัยอย่าได้อดอย่าได้อยากอย่าได้ทุกข์อย่าได้ลำบากเกิดมาชาติใดขอข้าพเจ้าได้พบพระศิริยะเมตไตรแล้วโยมก็หลับแบบสบายไม่ฝันเห็นร้ายเรียกว่าหลับเป็นสุขตื่นมาก็เป็นสุขใบหน้าเปล่งปลั่งสดชื่นวันนี้สมควรแก่เวลาอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร
กำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์คัมภีร์อุปาตสันติเป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทยแต่งโดยพระมหามังคละศีละวังสะพระเถระนักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่11แห่งราชวงศ์มังรายเป็นพระคาถาล้วนจำนวน271คาถาคัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาลทั้งพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดีมีคำเล่าว่าสมัยที่ท่านแต่งอุปาทสันตินั้นที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติมีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอพระมหาเถระศีละวังสะจึงให้พระสงฆ์สามเณรและประชาชนพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมืองคณะสงฆ์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครได้นำบทสวดอุปาทสันติคาถาสวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรกณเสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่านได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ถวายเป็นราชสักการะบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินเพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวงและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะชาวไทยและชาวโลกทั้งมวลสรัจฉังสะเสนังสะพันธุงนรินทางปริตตานุภาโวสทารักขตุติภริตวานเมตตังสเมตตาภทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตทุมให้เขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยักขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
มมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุตุทัสโสอายังธัมโมโลกันตังขินะเทสิโตมหาสันติกโรโลเกสัมปัสสัมปันติตายะโกสัมภูปันตุปัสสะมโนพุทธยังคณิวารโนอาการละมันจุสมโนโสกโรกวินาสโนปราจังกัปมันตโนรัญโยวิจยวันตโนสัมปันนิทหโรสันโตธัมมังวันคามิปุตตโตวันตุตยานสยโยยันตสังวันเนติกุณโนตเมตัสสะตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาวิโรสัมปโลกานุกัมปโกวันตสังสารกัมโนสัมปกามตัตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภวินโทสัมปเทวะคารตโมสัมภาสวัคริกิโนตตาโสทิงกโรตุโนวรรังธนาสัมปันโนเมตังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิโพธิพรุปมหากายโยมหานาโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติงกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวมนุสานังโลกานันจะหิตังกโรพยามาปภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมโพนโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตันโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานินทาวเตตันสถาเน
ทวาทัสโยจะเนวาสัตตะสหัสสานิตตวานโลเกวินายโกโลกาโลกัสโรสันทาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทันโยนามนายโกสัมปธรรมเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวัสสัตตะสหัสสานิอายุตัสสมเหสิโนโมเจตุโสสัมภปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุกโตจุตินทโรมังคโลนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกจัปปันนรังปิโยทัสสะหัสสะโลกธาตุโยปรันตาตาสัจจาแทนติเอสโสทิงกโรตุโนนาวุติรัตโนเปโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตปุณฑกุณเนหิสัมปสันตหิเตสโกกโรตุโนมหาสันติงอารกยัญจะสุขังสัตตาอาสิติรัตโนเพโทสัตติสหัสสะอายุโกเรวโตนามาสัมพุทโธสัมภโลโกตโรมุนิตาสัสริเรเนพัตตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโมปิโตนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสังกเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอัตตปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัมภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสิสัมพุทโธเตชันสิทุรติกัมโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปะโกโลเกวัสสัสตะสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปทุโมนามาสัมพุทโธโลกเจโธนราสะโพอันตปัญญาสารตโนอาทิตโยววิโรจติวัสสัสตสหัสสานิอายุตัสสมเหสิโนโสปิปุณโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตโนเพโทนารโทสัมปตา
มโตนิรันตรังติวาราติงโยชนังภรเตปภานาวติวาสสหัสสานิทัตวาโลเกวินายโกโมเจติตุกโตสัตเตโสภิสุทธิงกโรตุโนอัตตปันนาสรตโนปตุโมตตโรมหามุนิตาสปากติการังสีภรันติทวาตัสโยชเนวาสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันตโทโมเจติพันธนาสัตเตโตปิปาเลตุโนสัตตาอัฏฐาสิติรัตนานิอาโยคโตมหามุนิสุเมโทนามัสสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตัสสะปากติการังสีปรันติโยชนังสัทธาปาเลตุโนสัทธาพุทโธปเยหิวิวิเทหิจปัญญาสรตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวติวาสสหัสสานิอายุตาสมเหติโนโสติปุตโตการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเพโทปิยทัตติมหามุนินาวุติวาสสหัสสานิทัตวาโลกาคณายโกโสติสัพพคุณโนเปโตสัพพโลกสุขัมปโตสัมปโตสังวินาเสนโตสัพพังสุทิงกโรตุโนอาสิติรัตโนเปโตอันตตาสินราสโพวาสัสตสหัสสานิโลเกอันทาสินายโกตัสสะปากติการังสีภรันติโยชนังสัทธานิรันตรังทิวาราติงนาโทโสติงกโรตุโนธรรมทัสสิจะสัมพุทโธอาสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวาสุรมานุเตวาสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสสัมปสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามาสัมพุทโธสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสะอายุโกสังสารสาคาราโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโสสันตาสัทธาโสติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเพโทติโสโรกาคณายโกอนุปโมอัสสติโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสตสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนอาโรกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนพุทโธโลกาคณายโกจะนำผู้จังวิโรเทน
ตัวนิพพาเป็นตัวสัตเทวะเกณวุติวัสสะสหัสสานิตตวานโมเกมหายโสอุตตรันตัวพหุสัตเตสัทธาโสติงกโรตุโนอสิติรตโนเปโตวิปัสสิโลกนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโนจานังพันธนาปริโมจลิอสิติสหัสสายุโกนาโทโสติงกโรตุโนสัตตติหัตตโมเพโทสิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาโยจนาตเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสสปุณามสัมพุทโธเหมรูปสมุปโมสันติรัตนโมเปโทสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเพโทกกุสันโทมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาตสโยชเนจัตตาลิสสหัสสานิตาสอายุอนุตตโรกโรตุโสสถานาโทอายุงสุขังพลัญจโนโกนาคัมมนาสามพุทโธติงสหัสสะสมุขโตติงสวาสสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราละเยมหิตะเลจะชนะตังตถาโสติงกโรตุโนกัสสะโปนามสัมพุทโธธรรมราชาปภังกโรวิสติหัตถโมเพโทวิสัสสหัสสอายุโกอนุปโมสมสโมเทวสัทธาอนุตตโรกโรตุโนมหาสันติงกโรกยัญจะชยังสัทธาอัฏฐารสหัสโทเพโทโพตโมสักกยวาตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธรรมานังปะเกหิภาคยวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรกยังตถาตุโนอัมปาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกรรมปิโนสัพพเวรพยาติตาสัพพโลกสุขาปทานสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธชานโกวิธานิราล
ยานิราสังกาอัปปมายามเหสโยทุเรปิวินัยเยติสวาสัมปัตตาตังกเนนะเตสันเทติกะปะเลกัตวาสัทธาสันติงกโรตุโนภวะคาตาติสัมปันโนธัมโมสัพปริยติโกสังสารสาคราโลเกตาเรติจินโกจโรกิเลสชาลวิทังสีวิสุทโธปุตตะเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนศีลาติคุณสัมปันโนสังโฆมัคคปะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินายโยอนุตตโรอนาสวะปริสุทธโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจโรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอะโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยสัทธาโสติงกโรตุโนวาปัสเถโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภัตติโยภัตตติโลจตากินายโยอนุตตโรโลกัสสจริโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิทูสุโตมหาขีนาสวะเถโรมหาสันติงกโรตุโนอันตจิตเถโรมหาปัญโยจิตตมาโรจิตตินทริโยจิตตปัญจติโกโลเกสัทธาโสติงกโรตุโนอนุปปิกทังสุตวายโสเอกากมานะโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโนจัตวาติกาจะปัญญาสเถรังกิสหายกาปัตวานะปรมังสันติงสัทธาโสติงกโรตุโนเยติงสัพพัสสวาคิยาโรเปนะตุระวันนิโนขีนาสวาวสิปุตตาเตกโรตุอนามยังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานโมตโมตปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนโยนะติกาสปัตเถโรปุญญาเกโตอนุตตโรตสังโฆศีลสัมปันโนตตาโสติงกโรตุโนธรรมปัจจลิโตสันโตโยเถโรขยากาสโพสังยุตโตภวนิเตเหสทาโสติงกโรตุโนโตกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปานินางปัญญายสาลิปุตตัสสกลังนาคติโสลสิงสาลิปุตโตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวโกธรรมเสนาปฏิเสธโทสัทธาโสติงกโรตุโนปาทังกุลิกมัสเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตเวงมหาติงสัพพังสมัตโถปริวัติตุงโมกัลลาโนมหาเถโรตุติโยอาคสาวโกเอ
ธิมันตานังโสอักโคสัตตาโสติงกโรตุโนมหากัสสปะเทโรปิโอตัสสะตนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวกโกอรัญญวาสาภิรโตปังสุโกรัตโรมุนิสุขตัสสะสนัตโรสัทธาโสติงกโรตุโนอาปาติหานาปาติยาสเตกิจจายโกวิโตวินัยเยอาคเนกิตโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินัยเยปารมิปัตโตวินัยโกจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยังตถาตุโนอนุโรธมหาเถโรเทปจักขุนโมตโมยาติเศษโตภะคะวะโตโสทยาโรขยังตถาตุโนโอจากุริกานังอาโคปติโยสุสมาหิโตกาลิโกทายาปุตโตจัตตาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธัมมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสวจาโตมหาสันติงกโรตุโนกรุวาสังวสิตวานปัสสันโนพุทธศาสเนภคุจารหัตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกุลัมปัสสะทัชนะโกกาลุทาเยมหิติโกเอตตังคาติโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเป็นนางเวทานปารโกปุณโนมันตานิยาปุตโตเทโรโสติงกโรตุโนปารทวาโจมหาเทโรสิหนาทานโมตโมทัปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนตังเกตปาสิตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกกัจจานโนภวนิสเนโหเทโรโสติงกโรตุโนละกุณตปาติโยเทโรมันจุสรานโมตโมทัปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสติงกโรตุโนอรณวิหารินังอาโคทากินายโยอนุตตโรสุโพธิปุตตธรรมโนเตโรโสติงกโรตุโนอรัญญวาสินังอาโคเรวโตคติรวนิโยวิเวกาภิรโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนยาเยนังอุตตโมเทโรกังคาเรวตนามโกสมาธิญาณกุสโลสัทธาโสติงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตถวิริยานโมตโมปหิตันโตสัทธาเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจอาโคติวันนิโตเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนลาภินโมตโมเทโรสิวลิกิสิวิสุตโตโสรโตปัญจยาติ
มิสัทธาโสทิงกโรตุโนสัทธาทิโมตตานังอัคโควังกะลิอิตินามะโกปาโมจจปะหุโรเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนราหุโรพุทธพุทโตปิเกขากามานโมตโมทายาโทสัพพธรรมเมสุมหาสันติงกโรตุโนสัทธายาปาปจิตวานรัตถปาโลปรังกมิเอตตังเขติโตเยวัตตาโสติงกโรตุโนคนทธาโนมหาเถโรสลากังปัตมังคโตตติโตเยวัฏานามิตถาโตทิงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอาโคติตุตวันนิโตวังกีโสอะระหะเสทโธสัทธาโสทิงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาถานัมอิตาปิโตอุปเสโนวังคันตะปุตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนทัพโพมันละปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาปโกทัปิโตอาคาถานัมมิสัทธาโสทิงกโรตุโนปิลินทวันจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทปิโตอาคาถานัมมิโสทยาโรกยังตถาตุโนภาหิโยตารุจิริโยขิปปาปิญญาณโมตตโมกโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชยังสัทธากุมารกัสสปะเทโรจิตตกถินโมตตโมมิจาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปฏิสัมปิตาปัฏฐานังอาการตานัมมิตาปิโตโกติโตอะระหะเศธโตสัทธาโสทิงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาทานโมตตโมภากุโลอะระหะจาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปุพเพนิวาสเวทีนังอัคโคติปุตตวันนิโตโสติโตนามโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมหากัปปินาเทโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุสโลโอวาทธาเนตถาโสทิงกโรตุโนภิกขุโนวาทตานาโคนันทโกอิติวิสุโตปาเลตุโนสัทธาเทโรโสทิงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุขุตตตวารโรอาคาถาเนติโตอาหุนันทาเทโรวสิปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคาถานัมมิทปิโตสาคโตนามโสเทโรโสทิงภาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตโพตสิโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเทโรปิมโนมยาปินิมิโตทัปิโตอาคาถานัมมิสัทธาโสทิงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาถานัมมิทัปิโตราโทเทโรมหาโสทิงกโรตุโนอนามยังโลกจิ
วรัตรานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมกราชมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิมโลวิมลปัญโยสุโรปสุสมาหิโตระโชนลิมปฏิคันเทมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสวโลเกมหาสันติงกโรตุโนจักขุปาโลมหาเถโรปทานโนศิรสังวุตโตปหิตัสโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโตอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสทิงกโรตุโนปุถทปูชายนิรโตจินปัตติปรายโนสัทธรรมสวโนเทโลสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจฉิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาจานังสมารปิโคติโกโพธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนโพเทปสันนมานโสสุปาหุปัญจลีกโตขีนาสววติปุโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายภัสสุโตวันนิโยสุสมาหิโตสัตโตยาเยวเนวาสิสัทธาโสทิงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรอติกันโตนรามเรธาเรนโตอันติมังเทหังสัทธาโสทิงกโรตุโนวิมโลวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโชเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนรามารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยกาเขมมโนปัตโตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุเพนิวาสังชานันโตเทปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระหังปัตโตโสทยาโรขยังตถาตุโนปาติโมกมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสทิงกโรตุโนตันหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกราคิโตมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุหโตธรรมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนพยาปุเปปุญญานิกัตวานปุปโยคังสมารปิอุตโพระหตังปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรพินโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยธัมมสาคโรวันตสังสารคมโนสัทธาโสทิงกโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพธิโยปาตุโนพยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปสุโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโน
ปุตตาปัสสะทะสัมปันโนปัปปะเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนมารัญจโยมหาเทโรรามเนยโยมหิตติโกนิพพานนินนจิตโตโสสัทธาโสติงกโรตุโนอุปปาปัญจปุญญัญจเวติวัตโตอนาสวเวรัตเถโรระหัปปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนปุณณมาสมหาเถโรปังสุโกรตโรยติปุปปะเกจวิติงกัตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจจินโนปัญจชโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนโปเปราคังวิจาเรนโตจินปันติปรายโนเมลันทสิโสวังสัทธโรสัทธาโสติงกโรตุโนปัญโยปันนานิอภโยนิกันตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตวาสัมพุทธปฏิมากุลเถโรระหัปปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเถโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสวิจจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหาสัพพปาปปริขีโนสัทธาโสติงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิตกเลโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตธรรมรเตนะโสธรรมารปุตตวิมโรสัทธาโสติงกโรตุโนเทวโรกัมมโนเสสุอนุพุทธวาวิโพติโยติสัทเทโรมหาปุตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสมลคีรวิโสทโนวิเวกาปิรโตโคโตสัทธาโสติงกโรตุโนปวิเวกมโนปัตโตกิริมานันทนามโกภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสติงกโรตุโนโพธสาสนมารัตโตสมิติภาวนารัตโตสมิติคุณสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนอาราจิตจิโนสันโตโชติเถโรมหาระหาวิมุตโตสัพพสังสาราสัทธาโสติงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมารปิชรพิญโยมหาจุนโทสัทธาโสติงกโรตุโนชันนาเถโรสหชาโตสุนันโตจินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเมขิโยปุตโตปัฏฐาโกจินปาติปรายโนมิชาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสติงกโรตุโนอุ
อุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสทิงกโรตุโนสังเกตโยโจรธรรมโนสัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพปยาโสตยาโรขยังตถาตุโนปัญหาปยากรเนเจโกเมตตาจานรโตยติโสปาโกปายสัมปันโนสัทธาโสทิงกโรตุโนเขตสัมปัตติสัมปัตโตวัฏมาโนวโสตินาสุมโนอรหาจาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเตโรปโหตุโตเมตตาญาเยตโมคาติสัทธาโสทิงกโรตุโนโยจะปุเพกตังปาปังกุสเลนะปิติยติอังคุลิมาโลโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนวิปัสสนาตุราเยปิเทราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาปิสมยาทโยสัพเพโสทิงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญโยนังภิกขุนีนังโคตมีจินมาตุชาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคาถาเขมาเทรีติปาตตาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนเทรีอุปรวันนาจะอิทธิมันเตนะโมตตมาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนวินัยทรีนังอัคคาปตาจาราติเวสุตาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนธรรมกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนังนันทาเถรีตินาเมสาอาคาธาเนติตาอาหุจธาโสทิงกโรตุโนอาราทเวริยานังอาคาโสนาเถรีตินามิกาทปิตาตาตถานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทปจักขุปานังอาคาภคุลาอิติวิสุตาวิสุตนยนาสาปิสัทธาโสทิงกโรตุโนกุณฑลเกสีภิกขุนีจิปปาปิญญาณมุตตมาทปิตาเยวทานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทรีภัตตกาปิลานิปุปปชาติมนุสสริตาสังเยวภิกขุนีนังอัคคาโสทิงกโรตุโนเทรีตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสตาโสทิงกโรตุโนโลกจิวรธารีนังอัคคากิสาปิโคตเมตปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุนีสัตตาติมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอาโรกยัญจะสุขังสัทธาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะโอปาเลนตุโนสัพพปยาโสกโรคาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขาสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกะเลสัทหนาสัทธาโสทิงกโร
ตุโนสุมาโนสุมาณจโรอรวาเลระปันตะโกจำเปยโยมุจลินโตจะตัมปโลปุจเกสโรกาลนาโกมหากาโลสังฆปาโลมโหทโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุณโนตตรัสโถจักกุงกุวิโลปลาละโกจิตรนาโกมหาเวโรจัพยาปุตโตจวาสุกีการหาโคตโมปุจกินโตอังคิตุมัติโกตถาจุโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาสิวิสาโอรวิสาเยสัพเพนยนาวุธาจรัตถาวาตลัตถาวาปัปปะเตยานาทิจารากรณตุโนมหาโสติงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันติกาเปตาอุสุสัตติจโรมกามังสปินทาทโยเปตาเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพปยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยากนิวารณากรณตุโนมหาโสติงอารคยันจะจยังสัทธาเยยันขาสัตตหัสสากุมมาคาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนสัพเพติสรณายาขามเหสักขาจุตินทรากรณตุโนมหาโสติงอารคยันจะจยังสัทธาจะสหัสสาเหมวตายาขานานาตวันนิโนโพตปูชายนิรัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนสาตาธิราติสหัสสายาขานิราติวันนิโนนานาปปายสัมปันนาสัทธาโสติงกรณตุโนเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิสามุงสัทธาโสติงกรณตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปิโยนังสัตสหัสสังยาขานังปยิโรอาสติโสยาเขหิปริวารโรสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมันจติสังราชาทตรัสโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสติโสโพตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาโสราชาสหโพเตอิสัทธาโสติงกรณตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิรุณโหสหโพเตอิสัทธาโสติงกรณตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปาโคปัสสาสตินาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิโรปาโคสปุตเตอิสัทธาโสติงกรณตุโนอุตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยาขานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลากุเวโรสหปุตเตอิสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมังติสังทตา
รัตโตทักขิเนนวิรุณหโกปัจจิเมนวิโรปักโขปุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรติสาทัตถนามานาอัตถังสุตตาโตทิงกโรตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคุงวันจันิกาสัทธามายากุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสหจันทโนกามเศษโทจะกินนุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิกินตเสโนจะคันทาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาจะมหาพลาโมตมานาตถาโสทิงโนกรณตุอนามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสตลาจาปิเมรุปาตสิตาพลายามุนาตตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกรณตุอนามยังมหิติกาสุปันนาเยนากราเจมหาภเลกเหตวาจินาเกเตวะปะขันติงตุนเพปลาเตโพตสรณาสัพเพโสติงกรณตุโนสัทธาปัทพยาโพจะเตโชจะวายโยเทวามหิติกาอุปจาเรนนิพัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนปันนาสโยชนายาเมวิมาเนรัตนามเยติโตตเมวิหันตวานาสุริโยโสติงกรณตุโนจันโทสีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังสีสัทธาโสติงกรณตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวาอัตมาจตุเวยมาจันทาสุปนิสาเทวาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนนาคาตานิปุรักขตวาเทวามันทวลาหากาสักโคปุรินทโทเศธโทสัทธาโสติงกรณตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมากิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุปนิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยรุติราเทวาเทวาวาสวเนสิโนตเสเตทัสทากายาสัทธาโสติงกรณตุโนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตาปโทสิกาเทวาเทวามโนปโทสิกาอัฏฐาปิหารโยเทวาเทวาโลหิตวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสัทธาโสติงกรณตุโนสงกากรัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคุงเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัญชุนโนโยติสาสววิวัสสติกเสเตตัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันละวันโต
ายตัสสิโนโมทมานาจินทานาตถาโสติงกโรตุโนโลกตาตุสหัสเสสุตตสเววสมันตโตเทวาทโยปานคนาสัทธาโสติงกโรตุโนเขมิยาการตกายาจัโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนชลัทธาจักรัตถันเยเทวากาสัตตกาทโยยากคันตาปกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสติงปาสุงกโรตุโนตาวติงสาจเยเทวายามาเทวามหิทธิกาตุสิตาจะมหาเทวานิมมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสติงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเทปตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรตุโนมหาโสติงเสขาเสกปุตุชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภาสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยาชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปัสสัสสะอิเตสิโนกโรตุโนมหาสันติงโสติมาโรกยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุภกินหาจะพระมาโนตติยาชาณสันติโนปปายปรณาโลเกพุทธชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตตุสัทธาสันติงกโรตุโนเวหะพลาปิพระมาโนจตุทัชชานสันติโนเสกปุถุชนาเสขาตถาสันติงกโรตุโนสัมปติยานะหายันติพระมาโนจินสาวกาอวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรตุโนอัตตปานามพระมาโนจตุทัชชานสันติโนพระมวิหาริกาสัพเพโสติงภาสุงกโรตุโนสุทัสสานามพระมาโนพิรูปาชานโพธิโนอปุนากัมปนากาเมสันติงภาสุงกโรตุโนพระมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพระมาโนสุทัสสีนามสัทธาโสติงกโรตุโนอากานิฐาจะพระมาโนเจตาสัพพกุเนหิจะปะหินภวนิสเลหาสัทธาโสติงกโรตุโนปัตมารูปพระมาโนสัพพรูปวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรตุโนตุติยารูปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรตุโนตติยารูปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรตุโนจตุทารูปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรตุโนเวเทเหปรโคยานเนจัมปุหิเปปุรุมพิจเทวยัคขปิสาเจหิสันติงวิชาคราทโยอากาสัทธาจะพระมาโน
โนชรัตถาจันตลิกขจาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสถิงกโรนตุโนมาระเสนวิกาตัสสตินาสดุปชายโนเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนนานาคุณวิจิตตัสสะรูปกายาสัสสะตุโนสัพพเทวมนุสสานังมารพันธวิโมจิโนเมตตาภเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนสัพพัญญุตาธิกายาสัทธรรมกายาสัสสะตุโนจักขาชยโคจรัสสาปิโคจรัสเสวะภูริยาเตโจปะเลนะมหตาสัพพมังคลมัสสุโนรูปกายสัทธิสาสนิมิตาสมเหสิโนธรรมัสสวะตุโนสักเกเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาตตามังคลมัสสุโนสิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจหันตัสสเนปุตตัสสมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสะปะมังคลมัสสุโนจตุราสีสิสหัสสะธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคัสสะสนัสสะปินวโรกุตตรัสสะจัสสะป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 ะวะเหนะสัพพมังคลมัสสุโนมหาโตริยสังคัสสะปุญญาเขตัสสะตาทิโนปะหินะสัพพะปะปัสสะสีราจิขันธสาริโนมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคลมัสสุโนปาตาเลภูตลากาเสเทวยาคปิสาจกาวิชาตราจกันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนะสัพพมังคลมัสสุโนอิเจวะมุปปาตสันติงโยวัฏยตุเนยวาวิเชยสัพพปาปานิวุฒัสสัญจภวิสสติสุทิกามโอลเพสุทิงสุขกามโมสุขังลเพอายุกามโมลเพยายมปุนตกามโมลเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอาการมรณังนันตินาเทววิสโมสเรนะโจปาตปยังตัสสะโนปิปาตปยังตถานาสันติทุนนิมิตตานิปาปะกรรมาติตานิจติขมายุมหาโสติงอารตยัญจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเสนโรวิทะเยเวริโนสัพเพนัสสัจเจหายปิโกยะเตสัพพทานาปเตปิติงวิปัสสิงนาวคาหติโรเกหินาปิโกยะเตสวัสตุหิวิวัตเตยัตระเทเสวะโกวะกามปัญหาการังกัสสะ
โยอุปาตสันติโกเสนะสัพเพสันตสมันติเตยโมทิสวัตเตสันติสัจจิวันจาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปะปะติสุขติงสัตตาเทวันทานเนนักเรวันนิจโมปายตัสสันติยาปาลกาเทวราชโนเตจสิริวิวันตนาปัตปยาปาติสัญญาตาอุปาตาจันตลิกาจาอินหาติจานิตุมปาตาปาปะกรรมสมุติตาตาภูมิปาตาวินาสันติเตชะสุปาตสันติยานติทุกขปัตตาจเนทุกขพยาปัตตาจเนพยาโสกปัตตาจเนโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังตถานตุสัพพายสิรังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุการจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตอานุภาพของอุปปาตสันติผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาตสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการฉนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจะเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลายย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปปาตสันติเหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติ
มีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคาจันทรุปราคาเหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปปาตสันติวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโรงเรียนธรรมราชศึกษาเทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนปีที่28ประจำปีพุทธศักราช2569น้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสเจริญพระชนมายุ71 พรรษาณวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันที่2ถึง13เมษายนพุทธศักราช2569วันพุธที่1เมษายนเวลา 14 นาฬิกาเชิญร่วมพิธีปลงผมณอาคารเรืองวิสุทธิ์โรงเรียนธรรมราชศึกษาวันพฤหัสบดีที่2เมษายนเวลา 8 นาฬิกาขอเชิญร่วมพิธีบรรพชาเป็นสามเณรณพระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารร่วมเป็นเจ้าภาพบรรพชาสามเณรรูปละ 1,500 บาทหรือถ้าเป็นเจ้าภาพภัตตาหารน้ำปานะถวายสามเณรภาคฤดูร้อนทุกรูปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูปริยัติกิจจาภิวัตรโทรศัพท์0892642485หรือบริจาคสมทบทุนได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีโรงเรียนธรรมราชศึกษาเลขที่บัญชี 5400138136 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 45 เรื่องดูมรรคมีองค์ 8ให้เห็นวิถีชีวิตที่ดีงามว่าดำเนินไปอย่างไรมาคุยกันต่อได้พูดไปแล้วในเรื่องอริยสัจเป็นหลักการสำคัญแล้วก็ได้พูดถึงข้อที่1ทีนี้ก็ในกรณีของเรานี่ก็จะเน้นในเรื่องภาคปฏิบัติภาคปฏิบัติก็จะมาอยู่ที่ข้อที่4ใช่ไหมครับเพราะว่าได้พูดกันในเรื่องหลักการกว้างๆแล้วว่าข้อ1ทุกข์เป็นเรื่องของสิ่งทั้งหลายทั่วๆไปที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะซึ่งจะต้องปฏิบัติต่อมันให้ถูกต้องก็ต้องมีความรู้จักเข้าใจมันตามความเป็นจริงทุกข์ก็ต้องปริญญาแล้วก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องโดยไม่ให้เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าตัณหาที่ทำให้เกิดทุกข์อันนี้ตัวความสัมพันธ์ที่ผิดก็เกิดจากภาวะในจิตใจของเราเองที่ขาดปัญญาเอาแต่ความปรารถนาความต้องการแล้วเข้าไปยึดไปหมายมั่นต่อสิ่งเหล่านั้นตามความอยากความปรารถนาของตนเองอันนี้เรียกว่าสมุทัยสมุทัยนั้นก็จะต้องกำจัดละเสียเมื่อกำจัดละเสียเนี่ยมันก็จะเกิดกระบวนการที่ถูกต้องเป็นการปฏิบัติต่อธรรมชาติหรือสิ่งทั้งหลายแม้แต่ชีวิตของตนเองอย่างถูกต้องก็จะบรรลุชีวิตที่ดีงามเป็นนิโรธ
นิโรธก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้เป็นจริงขึ้นมาด้วยการเข้าถึงหรือจะเรียกภาษาพระว่าทำให้แจ้งนี่ก็เพราะให้ว่ามนุษย์นี้ก็โดยนิสัยความเคยชินและจากฐานที่ตัวไม่มีความรู้เข้าใจก็เรียกว่ามีอวิชชาแล้วก็เอาจากความปรารถนาตัวเองเขาว่าดำเนินชีวิตผิดพลาดเพื่อจะให้ได้ผลในการที่แก้ไขการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดและให้มีการดำเนินชีวิตที่ดีงามเราก็มีการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงนั้นซึ่งก็จะต้องอาศัยกระบวนการฝึกฝนเมื่อเราฝึกฝนเราก็จะมีชีวิตที่ดีงามขึ้นมามีทั้งพฤติกรรมที่ดีงามแล้วก็มีจิตใจที่เอื้อต่อชีวิตที่ดีงามและมีความสุขแล้วก็พัฒนาปัญญาความรู้ความเข้าใจที่จะเป็นองค์ประกอบสำคัญให้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นหรือว่าให้สัมพันธ์กับสิ่งทั้งหลายทั้งชีวิตและสิ่งแวดล้อมโดยไม่เกิดปัญหาไม่เกิดความทุกข์ก็คือว่าต้องมีศีลสมาธิปัญญาซึ่งนี่ก็คือตัวเนื้อหาการดำเนินชีวิตของเราเป็นภาคปฏิบัติเป็นข้อที่4เรียกว่าเป็นมรรคมรรคนี่ก็เป็นภาคปฏิบัติต้องลงมือทำคือการดำเนินชีวิตที่แท้จริงก็อยู่ที่ข้อ4นี้สำหรับข้อนี้เราก็มาเน้นที่เราพูดกันไปแล้วก็คือเรื่องของการฝึกหรือการเรียนรู้แล้วก็ศึกษาพัฒนาชีวิตของเราเนี่ยให้มันเป็นชีวิตที่ดีงามซึ่งเราเรียกว่าสิกขาหรือไตรสิกขาเราก็พูดกันมาเยอะแล้วทีนี้เข้ามาสู่ตัวชีวิตที่ดีงามเนี่ยเมื่อเราฝึกมันแล้วชีวิตของเราดีงามเป็นมรรคการดำเนินชีวิตที่ดีงามนี่จะมีองค์ประกอบ8อย่างซึ่งจะช่วยให้เรานี่ได้มีหลักในการดำเนินชีวิตคือเป็นตัวคล้ายๆว่าแนวทางให้เราใช้ในการดูตัวเองตรวจสอบตัวเองด้วยกันได้อันนี้แนวทางชีวิตที่ดีงามหรือมรรคนี้ซึ่งสรุปก็คือ3ด้านที่พูดไปแล้วว่าศีลสมาธิปัญญาด้านพฤติกรรมจิตใจและปัญญาแต่ว่าท่านแยกให้เห็นชัดเป็นองค์ประกอบ8ข้อวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่ององค์ประกอบ8ข้อหรือองค์แห่งมรรคกันหน่อยได้พูดไปแล้วครั้งหนึ่งว่ามรรคทางดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนั้นเป็นทางเดียวแหละแต่ว่ามีองค์ประกอบ8อย่างจึงเรียกว่ามรรคมีองค์8ไม่ใช่ว่ามรรค8มรรค8เป็นภาษาชาวบ้านพูดให้สั้นๆแต่ว่าอาจจะชวนให้เข้าใจผิดไปว่ามีทาง8ทางหรือ8มรรคความจริงมรรคมีมรรคเดียวแต่ว่ามีองค์ประกอบ8อย่างเมื่อองค์ประกอบครบ8แล้วจึงเป็นมรรคได้องค์ประกอบ8อย่างก็เริ่มตั้งแต่1สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเริ่มตั้งแต่ความเชื่อถือถูกทางการยึดถือในหลักการที่ถูกต้องซึ่งเอื้อต่อการดำเนินชีวิตที่ดีงามช่วยให้เกิดการพัฒนาถ้าเราเชื่อไม่ถูกไม่สอดคล้องกับความจริงของกฎธรรมชาติไม่สอดคล้องกับตัวธรรมะนั่นเองและตัวความเชื่อหรือการยึดถือหลักการนั้นความเห็นนั้นมันไม่ช่วยให้เราพัฒนาชีวิตของเราได้ดีไม่ดีมันตรงข้ามเลยมันขัดขวางการดำเนินชีวิตที่ดีงามมันอาจจะเชื่อผิดแล้วก็นำไปสู่การดำเนินชีวิตที่ผิดทั้งตนเองก็ดำเนินชีวิตผิดทั้งทำให้เกิดการเบียดเบียนกันคนเราเชื่อผิดนี่ปัญหามากถ้าหากว่าเชื่อว่าเราจะต้องมีความสุขด้วยการที่เสพวัตถุให้มากที่สุดอย่างที่เคยพูดไปแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ยุ่งแล้วนะแต่ละคนก็จะต้องเอาของตัวเขาว่าแย่งชิงผลประโยชน์เบียดเบียนกันและชีวิตก็ไม่ได้สุขจริงสังคมก็เดือดร้อนธรรมชาติก็ย่อยยับอย่างปัจจุบันเนี่ยกำลังมีคติอันนี้อยู่เนี่ยความเชื่อเนี่ยทิฏฐิตัวเนี้ยแพร่หลายไปมากนี่ว่าถือว่า
ต้องมีสิ่งบริโภคสิ่งเสพบำรุงบำเรอวัตถุพรั่งพร้อมนั่นคือความสุขนี่ทิฏฐิอย่างนี้ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของชีวิตว่าชีวิตจะต้องมีความสุขได้เพียงเพราะเสพวัตถุใช่ไหมนี่ไม่สอดคล้องความเป็นจริงแล้วก็ทำให้เกิดการเบียดเบียนกันไม่ส่งเสริมการพัฒนาชีวิตของเราเชื่อไปอย่างนี้แล้วไม่พัฒนาเนี่ยใช่ไหมหรือว่ามีทิฏฐิว่ามนุษย์จะอยู่ดีมีสุขสมบูรณ์จะต้องพิชิตธรรมชาติจัดการกับธรรมชาติอย่างนี้เราก็เรียกว่าเป็นทิฏฐิที่ไม่เอื้อแหละก็เป็นมิจฉาทิฏฐินี่เป็นตัวอย่างของทิฏฐิซึ่งมีมากมายอย่างคนที่ดำเนินชีวิตตามค่านิยมในโลกเนี่ยถ้าสืบให้ลึกลงไปมันก็ไปอยู่ในทิฏฐิที่เราพูดมาไม่น้อยอย่างที่เมื่อเช้านี้ที่ฟังญาติโยมพูดถึงเรื่องของผู้คนการเชื่อดาราเนี่ยการที่มีค่านิยมโก้เก๋เนี่ยโดยที่ว่าไปตามกระแสเนี่ยของเรื่องของการเชิดชูดาราว่าดาราทำอะไรก็ทำไปตามนั้นนี่ก็แสดงว่าไม่ได้มีสติปัญญาของตนเองพิจารณาว่าไอ้สิ่งที่ทำนั้นมันดีมันชั่วมันเป็นประโยชน์หรือไม่ถูกต้องหรือไม่เนี่ยสักแต่ว่านิยมฟู่ฟ้ากันไปคนก็ไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของโมหะถ้าพูดในแง่การศึกษามันจะเป็นการศึกษาได้อย่างไรนะอย่างคนอย่างนี้จะเรียกว่ามีการศึกษาหรือคนที่สักแต่ว่าดำเนินชีวิตไปตามค่านิยมไม่ได้ใช้ปัญญาของตนเองนั่นสัมมาทิฏฐิมันก็ต้องเป็นเรื่องของความเชื่อความคิดเห็นยึดถือหลักการที่มันมีปัญญาเป็นฐานพอมีปัญญามันก็ไปสอดคล้องกับความเป็นจริงสอดคล้องความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายนะแล้วก็มันก็เอื้อต่อการพัฒนาชีวิตของตนเองความเชื่อแม้แต่ทางศาสนาก็อย่างที่ว่าถ้าไปเชื่อว่ามีอำนาจเล่นลับจะโดนบันดาลให้เราเราต้องการอะไรก็ไปอ้อนวอนกราบไหว้แล้วก็จะได้อย่างนี้ก็ไม่เอื้อต่อการพัฒนาชีวิตเหมือนกันก็ไปรอสิทีนี้รอก็เป็นแต่เพียงไปอ้อนวอนบวงสรวงบูชายันให้ท่านโปรดปรานบันดาลให้ตัวเองก็ไม่คิดทำชีวิตที่ดีงามจะเกิดได้อย่างไรพัฒนาชีวิตก็ไม่ได้สังคมก็พัฒนาไม่ได้ก็ได้แต่สิ่งกล่อมพอให้สบายใจเพลินไปชั่วคราวในเรื่องของทิฏฐิความเชื่อความคิดเห็นการยึดถือหลักการแนวความคิดที่มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงไม่เอื้อต่อการพัฒนาชีวิตของตนไม่เอื้อต่อสังคมเนี่ยมีเยอะแยะเหลือเกินแล้วปัจจุบันนี้สังคมที่ว่าเจริญมีอารยธรรมก็ไม่ได้ปรากฏว่ามีความเจริญก้าวหน้าในทิศทางที่ถูกต้องแม้แต่ข้อแรกขององค์มรรคก็คือสัมมาทิฏฐิใช่ไหมแต่มีมิจฉาทิฏฐิเป็นตัวรองรับมันก็เลยมีปัญหากันไม่รู้จักสิ้นสุดเราก็ต้องหาสัมมาทิฏฐิเป็นตัวแรกเพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนย้ำเรื่องสัมมาทิฏฐิเป็นตัวตั้งต้นเป็นตัวรากฐานของชีวิตเป็นตัวจุดเริ่มของทางมันเหมือนกับว่าเรามาตั้งจุดเริ่มต้นที่ทางเดินที่ถูกแล้วมันก็พอสัมมาทิฏฐิมันเริ่มให้ถูกต้องการเดินทางต่อไปก็ถูกตามๆกันไปถ้าเชื่อถูกเห็นถูกเข้าใจถูกมันก็คิดถูกพูดถูกทำถูกใช่ไหมทีนี้ความเพียรพยายามอะไรต่างๆมันก็ไปในแนวทางสอดคล้องกันมันก็หนุนให้ดีได้ผลดีก็เลยเอาสัมมาทิฏฐิเป็นข้อต้นทีนี้ก็เอามาดูว่าสัมมาทิฏฐินี้เป็นอันว่าได้แก่ความเชื่อความเห็นแนวความคิดการยึดถือหลักการที่สอดคล้องกับความจริงแล้วเอื้อต่อการพัฒนาชีวิตของเราแล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์ที่แท้จริงท่านก็แบ่งไว้เป็น2ระดับสัมมาทิฏฐิในระดับโลกุตระกับโลกิยะในระดับโลกุตระนั้นจะเน้นในแง่ของความจริงคือความเชื่อที่สอดคล้องกับความเป็นจริงทีนี้ในระดับโลกีนี้จะเน้นในเรื่องของความดีงามเป็นการเชื่อกรรมเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างเงี้ยมันเน้นในแง่ของการที่จะ
มีความดีงามเว้นจากความชั่วแต่ว่าในที่สุดเนี่ยตัวทิฏฐิมันเป็นเรื่องปัญญามันจะต้องไปถึงความจริงให้ได้ในการที่ยังอยู่ในระดับความดีความชั่วมันก็ต้องอาศัยศรัทธาคือเชื่อต่อผู้อื่นเชื่อปัญญาของพระพุทธเจ้าถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงไอ้เรื่องความดีความงามก็เป็นคำสอนของท่านผู้รู้ความจริงมันก็สอดคล้องความจริงไปในตัวคือความดีความชั่วพระพุทธเจ้าสอนว่ายังไงก็สอนมาจากการตรัสรู้ของพระองค์เพราะฉะนั้นเรื่องสัมมาทิฏฐิในระดับโลกียะที่เป็นเรื่องความดีความชั่วเนี่ยก็สอดคล้องกับความจริงแต่เป็นความจริงที่อาศัยผ่านศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าแต่ทีนี้ในที่สุดแล้วจะต้องเป็นการรู้ด้วยปัญญาตนเองจึงจะเป็นอิสระแท้เพราะฉะนั้นก็จะต้องก้าวไปสู่สัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกุตระคือการที่ว่ามีความเชื่อความเข้าใจสอดคล้องกับตัวความจริงแท้ของธรรมชาตินะก็เอากันง่ายๆว่าสัมมาทิฏฐิก็เป็นสองระดับโลกิยะเน้นในเรื่องของทำดีเว้นชั่วเพราะนั้นจะเน้นในเรื่องการเชื่อกรรมนะเพราะนั้นคนเรานี่เชื่อกรรมดีก็ทำดีได้ดีนะถ้าทำชั่วได้ชั่วเพราะนั้นเว้นกรรมชั่วทำกรรมดีท่านก็จะบรรยายไว้ยาวแต่รวมความก็คือเรื่องเว้นชั่วทำดีเป็นสัมมาทิฏฐิในระดับโลกิยะนะสำหรับมนุษย์ปุถุชนอยู่ในโลกยังไม่ได้พัฒนามากเอาละได้แค่นี้ก็ยังดีมีศรัทธาเชื่อกรรมไว้จะได้เว้นจากกรรมชั่วอันนี้ถ้าจะก้าวให้ถึงความเป็นอิสระที่แท้จริงก็ต้องมีสัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกุตระเป็นเรื่องของการมองเห็นความจริงแท้ของสิ่งทั้งหลายนะเห็นเข้าใจในเรื่องหลักการแก้ไขปัญหาที่แท้คืออริยสัจสี่ว่านี่แหละการที่มนุษย์จะพ้นปัญหาได้แท้จริงนี่จะต้องเข้าใจมองเห็นตามหลักอริยสัจสี่อย่างที่ว่าไปแล้วนี่ถ้ามองเห็นตามนี้ก็เป็นสัมมาทิฏฐิที่เข้าแนวโลกุตระหรือว่าเข้าใจในหลักของความจริงว่าสิ่งทั้งหลายนี่มันมีอยู่ตามธรรมดาของมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่คงอยู่ในสภาพเดิมแล้วก็อยู่ตามสภาพของมันเป็นสิ่งที่เป็นไปตามปัจจัยเป็นต้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่มองเห็นความจริงตามหลักไตรลักษณ์อันนี้ก็เป็นสัมมาทิฏฐิเหมือนกันนะหรือการมองเห็นปฏิจจสมุปบาทมองเห็นกระบวนการของการที่สิ่งทั้งหลายปรากฏขึ้นมาตามเหตุปัจจัยของมันนะมีความสัมพันธ์ในระบบของธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในระบบความสัมพันธ์นี้เป็นปัจจัยแก่กันและกันส่งผลต่อการจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็ตามปัจจัยอันนี้ก็เป็นการที่มองเห็นความจริงของธรรมชาติอีกด้านหนึ่งคือปฏิจจสมุปบาทการที่เข้าใจหลักความจริงอย่างนี้ก็เป็นสัมมาทิฏฐิอีกนะนี่ก็เป็นในแง่ความจริงก็เรื่องของสัมมาทิฏฐินี้ก็บรรยายได้หลายอย่างแต่สรุปแล้วก็อย่างที่ว่าขั้นโลกีเป็นเรื่องความเชื่อในบุญในบาปในกรรมเรื่องความดีความชั่วในระดับโลกุตระก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความจริงนี่พอเรามีความเชื่อมีความคิดเห็นสอดคล้องความเป็นจริงนี้ก็เอื้อต่อการพัฒนาชีวิตด้วยการดำรงชีวิตที่ดีงามนะเอื้อยังไงก็อย่างเช่นว่าเอาในแง่การทำความดีเชื่อกรรมก็ทำให้เรานี่ทำดีเว้นชั่วนะแล้วก็สามารถที่จะได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าได้ต่อไปนะในกรณีนี้ยึดถือศรัทธาเป็นสำคัญหรืออย่างว่ามีความเห็นมีความเชื่อยึดถือหลักการที่เป็นสัมมาทิฏฐิว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนี่ก็ความเชื่ออันหนึ่งเป็นทิฏฐิอย่างนี้มันก็สอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วก็หนุนให้เรานี่แสวงปัญญาพอเราเจออะไรมีประสบการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเราก็มีความเชื่อหรือยึดถือหลักการนี้ว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยพอเรามองได้ท่าทีอย่างนี้เราก็เริ่มสืบค้นหาความจริงหาเหตุปัจจัยของมันปัญญาเริ่มงอกงามทันทีเพราะนั้นแม้แต่เพียงมีทิฏฐิว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยแค่นี้ทิฏฐิตัวนี้ก็นำเราให้พัฒนาได้แหละปัญญาพัฒนาแต่ถ้าเราไปเชื่อว่าสิ่งทั้งหลายจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เทพเจ้าท่านบันดาลก็จบตอนนี้ก็
เป็นอันว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องถามอะไรแล้วก็แล้วแต่ท่านว่างั้นนะแล้วแต่เทพเจ้าก็ไม่พัฒนาหรือว่าเชื่อว่าอะไรแต่อะไรมันก็เป็นยังไงก็แล้วแต่โชคว่างั้นนะแล้วแต่โชคมันก็แล้วแต่บังเอิญนั่นเองแล้วแต่บังเอิญถึงคราวดีก็ดีเองถึงคราวร้ายก็ร้ายเองถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยสิใช่ไหมถ้าเชื่อโชคบันดาลเรื่องโชคชะตาเรื่องความบังเอิญอย่างนี้มันก็ไม่สนับสนุนให้เราใช้ปัญญาค้นคว้าเหมือนกันก็อยู่แค่นั้นนะถึงคราวดีก็ดีเองถึงคราวร้ายก็ร้ายเองมนุษย์ก็ไม่ต้องขนขวายก็ไม่พัฒนาหรืออีกพวกหนึ่งก็เชื่อกรรมเก่าลัทธินิครนก็เชื่อกรรมเก่าอะไรแต่อะไรก็แล้วแต่กรรมที่ทำไว้ในชาติปางก่อนมันแล้วแต่ชาติปางก่อนถ้างั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วถึงเวลามันก็กรรมเก่ามันก็มาบันดาลเองก็จบอีกเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้บอกว่าเนี่ยนะการยึดถือหรือพวกแนวทัศนะความคิดสามแบบนี้อันนี้ยึดถือเข้าแล้วนี่จะทำให้ไม่สนับสนุนการกระทำนะไม่ช่วยเกิดการดำเนินชีวิตที่ดีงามก็ไม่พัฒนาตนเองก็หนึ่งท่านเรียกว่าลัทธิปุเพกตะเหตุวาทการถือว่าอะไรแต่อะไรเป็นยังไงสุขจะทุกข์ยังไงมนุษย์จะประสบความเป็นไปในชีวิตเนี่ยสุดแต่กรรมเก่าที่ทำไว้ในชาติปางก่อนนะนี่เป็นลัทธินิครนเชื่ออย่างนี้ต้องระวังต้องแยกจากพุทธศาสนาให้ได้อย่าเอามาปนกับกรรมในพุทธศาสนาเรียกสั้นๆว่าลัทธิปุเพกตะวาทเพราะฉะนั้นคนเราเชื่ออย่างนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรละไม่ต้องแก้ไขปรับปรุงแล้วแต่กรรมเก่าในชาติก่อนอันนี้สองก็ลัทธิอิสระนิมมานเหตุหรือจะเรียกว่าลัทธิอิสวนนิรมิตวาทอิสวนนิรมิตก็แล้วแต่พระอิสวนคือพระผู้เป็นเจ้าจะนิรมิตบันดาลนั่นเองเพราะนั้นก็เราก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็ไม่มีอำนาจจะทำอะไรได้มันแล้วแต่พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็สามลัทธิอเหตุอปัจจัยหรืออเหตุอปัจจัยวาทแปลว่าลัทธิที่ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยแล้วแต่โชคถึงเวลาดีก็ดีเองถึงเวลาร้ายก็ร้ายเองสามลัทธินี้ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิในสัมมาทิฏฐิก็อย่างที่พูดไปแล้วความเชื่อความคิดเห็นยึดถือหลักการที่สอดคล้องกับความจริงเอื้อต่อการพัฒนาชีวิตแล้วก็ได้แก่เชื่อในเรื่องความดีความชั่วเรื่องกรรมเรื่องการกระทำของตนเองเรื่องของความจริงเรื่องของความเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นต้นอันนี้อย่างน้อยก็เอาละให้ได้ว่ามองอะไรก็มองตามเหตุปัจจัยได้แค่นี้ก็เอื้อต่อการพัฒนาแล้วนะทำให้เกิดการคิดค้นแสวงปัญญาแล้วทำให้โอกาสที่ตัณหาจะเข้ามาครอบงำจิตใจน้อยลงเวลาเจอเหตุการณ์อะไรก็มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะอย่าเอาตามความชอบใจตัวเขาว่าหรือมีเรื่องราวเช่นในบ้านในครอบครัวก็แทนที่จะมองว่ามันชอบใจตัวไม่ชอบใจตัวก็มองในแง่มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเราต้องแก้ที่เหตุปัจจัยวางใจซะอย่างนี้ก็ช่วยเยอะเลยชีวิตมันก็เข้าสู่กระแสของมรรคที่ถูกต้องเพราะนั้นตอนแรกนี่อย่างน้อยก็เอาว่าเรามองสิ่งทั้งหลายตามเหตุปัจจัยอย่าไปมองตามชอบใจไม่ชอบใจเพราะถ้ามองตามชอบใจไม่ชอบใจแล้วปัญหาเกิดเรื่อยเอามองตามเหตุปัจจัยเป็นไปเพื่อการแก้ปัญหาถ้ามองตามชอบใจไม่ชอบใจเป็นไปในทางทำให้เกิดปัญหานะหรือว่าทำให้ก่อปัญหามองตามชอบใจไม่ชอบใจก็ก่อปัญหามองตามเหตุปัจจัยก็แก้ปัญหาคิดว่าสัมมาทิฏฐินี้พูดไว้แค่นี้ก็พอสมควรนะฮะทีนี้ก็ไปข้อสองพอเรามีความเชื่อความคิดเห็นความเข้าใจถูกต้องแล้วเนี่ยการคิดการตั้งจุดมุ่งหมายความดำริอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปโดยสอดคล้องกับความเชื่อนั้นเช่นเราเชื่อในความดีเราก็ตั้งใจจะทำสิ่งที่ดีงามเช่นว่าเราเชื่อว่าชีวิตของเรานี่ต้องทำให้มีค่าเป็นประโยชน์นะด้วยการทำกรรมดีเลยทำให้เกิดผลดีเราก็ตั้งใจทำความดีใช่ไหมในสัมมาทิฏฐิมันก็จะเป็นตัวฐานให้แก่ความดำริที่เรียกว่าสังกัปปะพอเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะก็ตามมาได้ก็คิดดำริในสิ่งที่ดีงาม
การคิดดำริในสิ่งที่ดีงามเป็นไปในทางสร้างสรรค์เกื้อกูลพัฒนาชีวิตเสาะแสวงความดีพัฒนาพฤติกรรมจิตใจและปัญญาเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดนะทีนี้ท่านก็ให้เกณฑ์ไว้อย่างหนึ่งว่ายังไงก็ตามเนี่ยให้ความดำรินั้นน่ะมันปลอดจากสิ่งที่ไม่ดี3ประการจะได้เป็นบรรทัดฐานพอได้วัดได้ว่าสังกัปปะความดำริของเรานี่ถูกต้องไหมก็บอกว่าเป็นความดำริที่ปลอดจากความเห็นแก่ตัวนะเป็นเนกขัมมสังกัปปะก็แปลกันว่าความดำริที่ปลอดจากกามหรือแปลตามภาษาตามตัวอักษรเนกขัมมสังกัปปะความดำริในการออกจากกามเนกขัมมะนี่แปลว่าออกเช่นออกบวชนะถ้าตามตัวเราก็แปลว่าออกบวชเนกขัมมะแปลว่าออกบวชอย่างพระพุทธเจ้าเสด็จออกบรรพชาก็เรียกว่าทรงเนกขัมมะใช้เป็นภาษาสันสกฤตก็เป็นเนสกรมเนสกรมณะทีนี้เป็นของพระพุทธเจ้าก็เติมคำข้างหน้าให้เป็นเรื่องสำคัญก็เป็นมหาพิเนศกรมหมายพระมหาพิเนศกรมนี้ก็มาจากสันสกฤตบาลีก็คือมหาพินิกขัมมะมหาพินิกขมณะนะการเสด็จออกเพื่อคุณความดีอันยิ่งใหญ่นี้สาระสำคัญก็คือการที่คิดอย่างไม่มีความเห็นแก่ตัวไม่มุ่งเพื่อตนเองนะแล้วก็2ก็เป็นความดำริความคิดที่ไม่มีการมุ่งเบียดเบียนทำร้ายผู้อื่นนะไม่เกิดจากความพยาบาทการคิดเครียดแค้นชิงชังนะอันนี้เรียกว่าอัพยาปาทสังกัปปะแล้วก็3ก็เป็นความดำริที่ปลอดจากการวิหิงสานี่ก็แปลกันว่าเบียดเบียนในความหมายจะไปข่มเหงรังแกนะทำร้ายเขาโดยที่ว่าเขาไม่มีอำนาจไม่มีความสามารถมีกำลังน้อยนะอย่างพวกไปล่าสัตว์เห็นแก่สนุกนะอย่างนี้ก็เรียกว่าวิหิงสานะสัตว์มันก็ไม่ได้ทำอะไรตัวเองก็ไปรังแกมันข่มเหงมันหรือว่าแกล้งเผาป่าเล่นสนุกนะอะไรเงี้ยนะอย่างนี้เขาเรียกว่าวิหิงสาถ้าเป็นข้อพยาบาทนี่มันมีความแค้นเคืองขัดใจหรือไม่พอใจชังอะไรกันมันเป็นเรื่องของโทสะทีนี้วิหิงสานี่มันไปเบียดเบียนบางทีเห็นกันสนุกใช่ไหมไม่ได้มีเรื่องกันเลยอยู่ดีๆเลยนะไปไล่ยิงมันเล่นสนุกดี อะไรอย่างนี้นะหรือเด็กๆเห็นสุนัขมันเดินไปเดินมากันนึกสนุกขึ้นมาก็เอากระป๋องไปผูกหางมันใช่ไหมให้มันวิ่งมันก็วิ่งหนีเสียงกระป๋องที่นั่นแหละวิ่งไม่รู้จักจบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเห็นแกสนุกสนานแล้วก็ไปทำร้ายมันอย่างนี้ก็เรียกว่ารังแกมันอย่างนี้เป็นวิหิงสานะก็นี่แหละให้เป็นความดำริที่ปลอดจากยา3อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีงามจะทำไปยังไงแต่ให้เป็นไปในแนวทางของมรรคแต่ทีนี้เรามักไปแปลกันว่าสัมมาสังกัปปะดำริชอบคือดำริอันในการที่จะออกบวชในการที่จะไม่พยาบาทในการที่จะไม่เบียดเบียนข่มเหงรังแกคล้ายๆว่าเอาไอ้3อย่างเป็นเป้าในการกระทำไปเลยที่จริงคือความดำริอะไรก็ได้ที่ปราศจากนี่นะฮะคือปลอดหรือปราศจากนะอันนี้การตีความมองอย่างมันเลยแคบไปว่าสัมมาสังกัปปะก็ต้องไปคิดออกบวชนะต้องไปคิดไปไม่ตั้งใจไม่พยาบาทใครตั้งใจอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ต้องคิดทำอะไรคือมันคิดทำอะไรที่มันดีงามโดยที่มันไม่มีไอ้เจ้า3ตัวนี้มาปะปนเป็นแรงจูงใจแฝงอยู่เบื้องหลังนะนี่จะทำอะไรก็ทำสินะเป็นประโยชน์ได้หมดเอาละครับนี่ก็2อย่างนี้จัดเป็นหมวดปัญญาเพราะว่าเรื่องของทิฏฐิความเชื่อความคิดเห็นแนวความคิดความเข้าใจก็เป็นเรื่องปัญญาและปัญญา
ความรู้ความเข้าใจของเรามีแค่ไหนแล้วก็ทำได้แค่นั้นเรารู้เข้าใจอย่างไรเห็นอย่างไรแล้วก็ทำไปตามนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องทิฏฐิเนี่ยแม้จะเป็นปัญญาเบื้องต้นก็สำคัญจะเป็นเชื้อในการที่จะพัฒนาปัญญาต่อไปแล้วก็จะเป็นฐานในการที่จะออกสู่การกระทำและการที่จะมีจิตใจเป็นยังไงต่อไปด้วยก็จัดเป็นชุดแรกนะก็เริ่มตั้งแต่คิดเห็นเชื่อแล้วก็มาเชื่อแล้วก็เห็นแล้วก็เข้าใจยึดถือหลักการอย่างไรแล้วก็ดำริตั้งใจคิดที่จะทำการต่างๆไปตามนั้นนะเมื่อเป็นสัมมาทิฏฐิก็จะตามมาด้วยสัมมาสังกัปปะหมดปัญญาก็จบลงด้วยเท่านี้นี่เมื่อมีความคิดเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะแล้วก็ออกมาสู่การกระทำนะการกระทำก็ออกทางพฤติกรรมพฤติกรรมนี้ก็มีทางกายกับวาจาอย่างที่พูดไปแล้วนะก็มาดูเริ่มต้นท่านไปเอาวาจาก่อนนะเรายังไม่ต้องเดินต้องอะไรก็พูดออกมาได้แหละใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกับคนเนี่ยอยู่นิ่งๆปากมันขยับได้ง่ายแต่ถ้าเราเริ่มข้อวาจาก่อนนะแล้ววาจาเมื่อพูดไปแล้วบางทีถ้าคนมาอยู่ในสังคมนี้จะทำการร่วมกันก็ใช้วาจาในการชักชวนกันเป็นต้นหรือในการปรึกษาหารือการก็เน้นเรื่องวาจาว่าเมื่อออกสู่พฤติกรรมในการที่จะปฏิบัติการเนี่ยก็ให้เป็นสัมมาวาจาเป็นการพูดเป็นการเจรจาที่ถูกต้องการเจรจาที่ดีงามถูกต้องที่จะเข้าเป็นองค์มรรคคือเป็นองค์ประกอบของการดำเนินชีวิตที่ดีงามด้านพฤติกรรมเนี่ยก็สารพัดแหละพูดอะไรก็พูดไปแต่ขอให้มันปลอดจากข้อเสียหายต่อไปนี้ข้อเสียหายอะไรบ้างท่านจัดไว้เป็น4ข้อนะข้อเสียหายที่1ก็คือว่ามันเป็นเท็จนะพูดเท็จเพราะนั้นให้วาจาที่พูดนี่เป็นวาจาที่ไม่เท็จปราศจากคำพูดที่ไม่เป็นความจริงโกหกหลอกลวงนะ1แล้ว2ก็เป็นวาจาที่ปลอดจากการส่อเสียดยุยงนะจะแกล้งปลุกปั่นคนยั่วยุให้เขาแตกแยกกันให้เขาเป็นปฏิปักษ์ทำร้ายซึ่งกันและกันแตกสามัคคีกันนะอันหนึ่งเรียกว่าข้อที่1ลืมบอกไปว่าเรียกว่าเว้นจากมุสาวาทนะปลอดจากมุสาวาทปลอดจากคำเท็จข้อที่2ก็เรียกว่าปราศจากปิสุนาวาจาปิสุนาวาจาแปลว่าวาจาที่ส่อเสียดยุยงทำให้แตกความสามัคคีก็ต้องเป็นวาจาที่ตรงข้ามเป็นไปในทางประสานสามัคคีช่วยคนนี่มีความคิดดีงามต่อกันมองกันในแง่ดีปรารถนาดีต่อกันแล้วก็ต่อไปก็เป็นวาจาที่ไม่หยาบคายไม่ลุกรานผู้อื่นแต่เป็นวาจาที่สุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนเป็นวาจาที่น่ารักอันนี้ก็เรียกว่าเว้นจากพรุสวาจาปราศจากพรุสวาจาและข้อสุดท้ายก็ข้อเสียหายอย่างก็คือว่าต้องไม่เป็นวาจาที่เพ้อเจ้อก็พร่ำเหลวไหลไร้สาระไม่มีประโยชน์พูดเรื่อยเปื่อยถ้าบอกไม่มีเนื้อมีแต่แกลบว่างั้นคล้ายๆเป็นวาจาโปรยแกลบแกลบนั้นมันก็ไม่มีสาระด้วยยังแถมมันเลอะเทอะหมดเลยพอออกไปแล้วมันทำให้ที่นั้นอะไรเป็นไงล่ะดูแล้วแย่เลยดูแล้วมันก็ไม่สะอาดแล้วก็กวาดยากซะด้วยนะอันนั้นก็ให้เป็นวาจาที่มันปลอดหรือปราศจากไอ้ข้อเสียหาย4ประการนี้อันนี้จะพูดอะไรก็พูดไปทีนี้เราไปแปลกันในแง่ว่าสัมมาวาจาก็ไป
เว้นจากการพูดเท็จเว้นจากการพูดส่อเสียดเว้นจากการพูดคำหยาบเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเลยไม่ต้องพูดอะไรกันมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ต้องพูดอะไรก็เป็นวาจาชอบวาจาอะไรก็พูดไปแต่ให้มันปราศจากข้อเสียหายนี่เนี่ยเพ้อเจ้อสัมผัสปลาปะนะตกลงว่ามี4ข้อนะข้อเสียหาย1ก็มุสาวาทคำเท็จคำโกหกหลอกลวงโดยเฉพาะมุ่งทำลายประโยชน์ของเขาทำให้เขาเสียหายเนี่ยเป็นหลักเลยต้องเอาอันนี้เป็น1แล้วแต่นี้2ก็ไม่เป็นปิสุนาวาจาวาจาส่อเสียดยุยงแล้วก็3ไม่เป็นวาจาพรุสวาทพรุสวาจาคำหยาบแล้วก็4ไม่เป็นสัมผัสปลาปะไม่เป็นคำพูดเพ้อเจ้อนะพร่ำเหลวไหลเอาละ4อย่างนี้นะทีนี้มันก็จะกำกับให้วาจาของเราอยู่ในขอบเขตที่ดีงามเป็นไปในทางที่สร้างสรรค์ทีนี้ถ้าเอาคำตรงข้ามก็ข้อ1ก็ไม่พูดเท็จก็พูดคำจริงข้อ2ไม่พูดคำส่อเสียดก็พูดคำสมัครสมานนะประสานสามัคคีข้อ3ไม่พูดคำหยาบก็พูดคำอ่อนหวานสุภาพนะแล้วข้อ4ไม่พูดคำเพ้อเจ้อก็เป็นคำที่เป็นประโยชน์เป็นเนื้อหาสาระพูดถูกการถูกเวลาเป็นคำพูดพอประมาณนะแล้วก็พูดด้วยความปรารถนาให้เกิดประโยชน์อะไรงี้นะนี่ก็เป็นเรื่องของวาจาเป็นสัมมาวาจาแล้วนี่เป็นออกมาสู่ด้านพฤติกรรมแหละถ้าว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะมันเป็นฐานให้แล้วมันก็จะนำหมวดสมุดสัมมาวาจาสัมมาวาจาก็เลยเอาไอ้4ข้อนี้มาเป็นกรอบไว้อีกว่าอย่าให้มันไปละเมิดนี่นะทีนี้ต่อไปก็ออกสู่การกระทำการเคลื่อนไหวทางกายทางด้านการเคลื่อนไหวทางกายก็ให้เป็นการกระทำอะไรแต่อะไรที่ดีงามสร้างสรรค์เป็นการพัฒนาชีวิตเป็นต้นโดยปราศจากข้อเสียหายทางกายอีก3ประการข้อเสียหายทางกาย3ประการก็1การที่ไปทำลายชีวิตผู้อื่นเขานะหรือแม้ไม่ถึงชีวิตก็ทำร้ายร่างกายเขานะก็เป็นการละเมิดต่อเรื่องชีวิตร่างกายนั่นเองให้เป็นการกระทำที่ไม่มีการละเมิดต่อชีวิตร่างกายผู้อื่นหรือเบียดเบียนชีวิตร่างกายผู้อื่น2ก็ไม่เป็นการเบียดเบียนละเมิดต่อทรัพย์สินของเขานะสิ่งที่เขาครอบครองเป็นทรัพย์สมบัติที่ตกลงกันไว้ในสมมติของสังคมตกลงกันไว้แล้วเพื่อจะให้อยู่กันได้ดีมันก็ต้องไม่ล่วงละเมิดกันนะในทรัพย์สินเงินทองในกรรมสิทธิ์ในปัจจัย4เป็นต้นแล้วก็3ก็ไม่ละเมิดในเรื่องคู่ครองนะคู่ครองกันเพื่อให้สังคมอยู่ได้ดีนี่สังคมก็จะต้องมีแบบแผนมีกติกามีวินัยในเรื่องของคู่ครองก็เลยต้องไม่ละเมิดกันในเรื่องเหล่านี้มันจะได้อยู่ด้วยกันโดยไม่เบียดเบียนอันนี้จะทำอะไรก็ทำไปนะขอให้มันปราศจากเจ้า3ตัวนี้นะก็สำหรับการทำร้ายทำลายชีวิตทำร้ายร่างกายกันนี่ก็เป็นเรื่องข้อปาณาติบาตนะก็เว้นจากปาณาติบาตปลอดจากปาณาติบาตแล้วก็2เว้นหรือปลอดจากเรื่องของการละเมิดทางทรัพย์สินก็เว้นจากอทินนาทานแล้วก็3เรื่องของการละเมิดต่อคู่ครองก็เรียกว่ากาเมสุมิจฉาจารก็ให้พฤติกรรมปราศจากสิ่งเหล่านี้นะเอาละครับก็นี่ก็เข้าสู่มรรคในด้านพฤติกรรมแล้วมันมีข้อ1ข้อที่สำคัญก็คือการเลี้ยงชีวิตการหาเลี้ยงชีพการประกอบอาชีพก็ต้องเป็นสัมมาอาชีวะเป็นอาชีวะที่ถูกต้องข้อนี้ท่านจะพูดไว้แบบว่าให้หลักการคร่าวๆเพราะอาชีพของคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยให้เป็นอาชีพที่ดีงามนะถูกต้องเช่นว่าตามข้อกำหนดของสังคมนะอย่างในยุคปัจจุบันก็ถือกฎหมายเป็นหลักไม่ให้เป็นอาชีพที่ผิดกฎหมายเพราะกฎหมายนั้นก็ปกติก็ยึดถือเอาประโยชน์สุขของสังคมก็คือหลักศีลธรรมเนี่ยเป็นเกณฑ์ว่าเป็นอาชีพที่ไม่ทำร้ายท
ไม่ทำร้ายผู้อื่นนะโดยมากอาชีพเนี่ยมันจะมุ่งคล้ายๆว่าตามหลักไอ้ที่ว่ามาแล้วนี่แหละนะคือเป็นอาชีพการทำมาหากินนะโดยที่ว่าไม่ไปเบียดเบียนทำลายชีวิตทำร้ายร่างกายผู้อื่นไม่ละเมิดต่อชีวิตร่างกายของเขาแล้วก็เป็นอาชีพที่ไม่ไปล่วงละเมิดต่อทรัพย์สินผู้อื่นเป็นอาชีพที่ไม่ละเมิดคู่ครองกันตลอดจนกระทั่งถูกต้องตามสัมมาวาจาอาชีพโดยมากก็จะเป็นไปตามเนี้ยเนี่ยก็จะเอากฎหมายบ้านเมืองนี้เป็นแนวทั่วๆไปแต่ทีนี้ว่าสำหรับอุบาสกนี่ท่านยังมีอีกเรียกว่ามิจฉาวนิชฌานะแต่ก็ไม่อยู่ในคำจำกัดความของมรรคหรอกมิจฉาวนิชฌาพระพุทธเจ้าไปตรัสไว้ในที่อื่นในบาลีเรียกว่าอาการณียวนิชฌาอัตถกถาก็มาเรียกมิจฉาวนิชฌาในบาลีเรียกแค่ว่าอาการณียวนิชฌาแปลว่าการค้าที่ไม่พึงกระทำหรือไม่พึงประกอบก็มีลุงจำได้ไหมครับหนึ่งมิจฉาวนิชฌาหรืออาการณียวนิชฌาหนึ่งฆ่าอาวุธสองข้อสองก็ฆ่ามนุษย์ค้ายาพิษก่อนหรือเปล่าค้ายาพิษหรือเปล่ามีอยู่ในนั้นสองฆ่ามนุษย์ข้อที่สามก็ฆ่าสัตว์เป็นแร่อาหารพวกนี้เป็นกันฆ่าเพื่อให้เขาไปขายกินข้อที่สี่ก็ฆ่าสุราข้อที่ห้าก็ฆ่ายาพิษค้ายาเสพติดข้อสี่ก็ค้าสุรายาเสพติดนะเรียกว่ามัชฌาวนิชฌาไม่ใช่บอกสุรานะมัชฌาก็เครื่องดองของเมาก็พวกยาเสพติดนี่แหละนะแล้วก็ข้อห้าก็วิสาวนิชฌาค้ายาพิษนะอันนี้เป็นเรื่องของก็ดูก็สาระมันก็ไปอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่เรื่องลองดูสิในเรื่องของกายวาจาเรื่องกายแทบทั้งนั้นเลยใช่ไหมยาพิษมันก็ทำลายชีวิตเขาเรื่องของอะไรเรื่องของค้ามนุษย์เรื่องของการค้าสัตว์ไปเป็นอาหารทำเป็นเนื้ออะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการเบียดเบียนในเรื่องของสัมมากัมมันตะการกระทำก็ตกลงว่าให้ประกอบอาชีพที่ดีงามถูกต้องนะไม่เป็นการเบียดเบียนผู้อื่นแต่ว่ามองให้กว้างออกไปนี่นะเอาละก็อาชีพที่ดีงามเนี่ยนะก็เป็นอันว่าไม่ก่อความเดือดร้อนเบียดเบียนสังคมนะไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะอันนี้นอกจากไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วอาชีพที่ดีงามนั้นมันจะยังช่วยสร้างสรรค์สังคมด้วยนะอาชีพทั้งหลายเนี่ยมันเกิดจากการที่มนุษย์มีความต้องการแก้ไขปัญหาในสังคมของตนเองแก้ไขปัญหาชีวิตอย่างอาชีพแพทย์เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะก็เพราะว่ามนุษย์มีความต้องการสุขภาพดีต้องการหายโรคการประกอบอาชีพอย่างนี้มันก็เป็นไปเพื่อแก้ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บสร้างสรรค์ให้คนอยู่ดีมีสุขมีสุขภาพดีมีคุณภาพชีวิตอาชีพก่อสร้างมีขึ้นเพราะอะไรก็เพราะมนุษย์ต้องการมีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยมีปัจจัยสี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาชีพต่างๆที่มันเป็นสัมมาอาชีพเนี่ยนอกจากไม่ก่อความเดือดร้อนเบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็จะเป็นอาชีพที่เป็นไปในทางแก้ปัญหาและสร้างสรรค์ประโยชน์สุขแก่สังคมอย่างใดอย่างหนึ่งนะนั้นเมื่อเราให้มันเว้นจากฝ่ายไม่ดีแล้วเรามันเน้นฝ่ายดีคือว่าเอานั้นในด้านหนึ่งไม่ให้มันเบียดเบียนก่อความเดือดร้อนใครแล้วก็มันเน้นว่าแล้วมันก่อให้เกิดประโยชน์อะไรช่วยแก้ปัญหาอะไรอาชีพพวกนี้ดีน่าสนับสนุนนะเป็นการส่งเสริมที่ดีเป็นหลักการในการที่จะดูว่าอาชีพอะไรควรส่งเสริมก็ดูว่าอาชีพนี้มันช่วยแก้ปัญหาสังคมไหมมันช่วยให้เกิดการสร้างสรรค์ความดีงามสังคมนี้เจริญในทางที่ถูกต้องไหมนั้นอาชีพบางอย่างนี่มันทำให้คนนี่เพลิดเพลินลุ่มหลงมัวเมาส่งเสริมค่านิยมที่มันไม่ถูกต้องส่งเสริมโลภะโทสะโมหะไม่น่าสนับสนุนใช่ไหมแม้ยังไม่เห็นชัดลงไปว่าเป็นอาชีพที่ไปผิดกฎหมายไม่ผิดใช่ไหมอาชีพบางอย่างไม่ผิดกฎหมาย
แล้วจะไปเอาในแง่ของการไม่เบียดเบียนอะไรต่ออะไรตรงๆก็ไม่ชัดใช่ไหมก็ดูว่ามันไปส่งเสริมค่านิยมไม่ดีมันไม่ส่งเสริมการแก้ปัญหามันไม่ช่วยสร้างสรรค์สังคมเลยอาชีพพวกนี้ไม่น่าสนับสนุนเดี๋ยวนี้มีเยอะใช่ไหมอาชีพที่ทำให้คนลุ่มหลงมัวเมาอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้กลายเป็นอาชีพที่ได้เงินได้ทองมากด้วยดังนั้นก็ต้องจะช่วยสังคมก็ต้องพยายามส่งเสริมสมาชีพที่ถูกต้องที่มันสร้างสรรค์อย่างที่ว่านอกจากว่าแก้ปัญหาสร้างสรรค์สังคมและอะไรอาชีพที่ดียังเป็นอะไรอีกอาชีพที่ดีเพราะมันอยู่ในองค์ของมรรคนี่มันจะเป็นตัวเอื้อในการพัฒนาชีวิตของตัวเจ้าของผู้ประกอบอาชีพเองด้วยคือไม่ใช่เฉพาะมันไปเอื้อต่อสังคมประเทศชาติเท่านั้นมันเอื้อต่อการพัฒนาตัวเองด้วยนะสมาอาชีพเนี่ยเวลาเราไปประกอบสมาอาชีพนะเราได้มีโอกาสฝึกฝนพัฒนาพฤติกรรมของเรานะลงเราไปทำงานทำการที่ดีดินะเราได้อยู่ร่วมกับผู้อื่นรู้จักทำงานกับคนอื่นรู้จักพูดจักจาพูดยังไงจึงจะทำให้สมัครสมานสามัคคีพูดยังไงจะทำให้เราได้รับความร่วมมือทำให้การงานมันได้ผลดีใช่ไหมมันก็ฝึกพฤติกรรมนะรู้จักทำงานร่วมกับเขาในแง่ต่างๆนะแล้วก็ฝึกความจัดเจนฝึกฝีมือทำให้มีฝีมือก็เรื่องพฤติกรรมเท่านั้นเพราะนั้นอาชีพที่ดีนี่พฤติกรรมนี่เราได้พัฒนาแล้วสองจิตใจเราก็ได้พัฒนาเวลาเราประกอบอาชีพนี่เราจะทำงานให้สำเร็จเราต้องมีจิตใจที่รับผิดชอบเราต้องมีจิตใจที่มีความขยันหมั่นเพียรไม่ท้อแท้ไม่เกียจคร้านหนักเอาเบาสู้นะมีความอดทนนะแล้วก็สร้างฉันทะความอยากให้งานสำเร็จให้เป็นผลดีอะไรต่างๆด้านจิตใจก็พัฒนาขึ้นมาได้เยอะแยะหมดแม้แต่สติก็ฝึกสมาธิก็ฝึกทำงานด้วยความตั้งใจจริงนะทำงานด้วยใจรักมีสมาธิมีใจแน่วแน่ในงานนั้นนะทำให้งานได้ผลฝึกจิตใจแล้วก็ฝึกปัญญานะเรายิ่งได้เรียนรู้ในอาชีพที่เราทำแล้วเราค้นคว้าวิชาการเพื่อจะมาทำงานของเราให้ได้ผลดียิ่งขึ้นเราเรียนรู้จากประสบการณ์ในการทำงานได้เห็นโลกเห็นชีวิตเข้าใจโลกชีวิตตามเป็นจริงเพราะฉะนั้นคนที่รู้จักใช้อาชีพให้เป็นประโยชน์ก็เอาอาชีพเนี่ยมาเป็นแดนพัฒนาชีวิตของตนเองทั้งพฤติกรรมจิตใจและปัญญาโดยตั้งใจเลยไม่ใช่ปล่อยทิ้งแล้วพอเราเอาอาชีพมาเป็นแดนพัฒนาชีวิตเนี่ยเราจะมีความสุขในการทำงานมองเห็นว่าเราทำงานนี่มันเป็นประโยชน์แก่ชีวิตของเราอย่างนี้ด้วยแล้วใจมันก็จะเบาลงจากการที่ไปมัวมองข้ามอันนี้คนจำนวนมากเนี่ยมองข้ามอันนี้ไปไม่เห็นประโยชน์ก็เลยเสียประโยชน์ที่จะพึงได้เสร็จแล้วนอกจากนั้นก็คือว่ายังทำให้จิตใจไม่มีความสุขในการทำงานก็ไปมองแต่ผลประโยชน์ที่รับตอบแทนมองข้ามปั๊บจะทำงานจะได้เงินเดือนเท่าไรผลตอบแทนเท่าไรใจมองข้ามไปอยู่ที่นั่นที่นี้เอาละสิการงานกลายเป็นเรื่องของความจำใจกลายเป็นเรื่องทรมานใจกลายเป็นเรื่องของการที่ต้องรอคอยว่าเมื่อไรงานจะผ่านจะหมดเวลาทำงานจะได้รับผลตอบแทนเลยขาดประโยชน์ที่พึงได้แล้วทำให้ผลเสียต่อคุณภาพชีวิตจิตใจไม่ดีนั้นประโยชน์ที่แท้ของการงานอาชีพมันอยู่ตรงนี้มากกว่าเงินเดือนเงินทองผลตอบแทนนั้นเป็นเพียงข้อสมมติข้อตกลงในสังคมเพื่อเอื้อต่อการที่เขาจะได้ทำงานการได้ใช่ไหมเป็นเครื่องเอื้อเพื่อสนับสนุนคุณจะได้อยู่ใจคอจะได้ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของความเป็นอยู่เพราะคนเราไม่มีปัจจัยสี่ก็อยู่ไม่ได้เราก็ให้เงินเดือนให้ผลตอบแทนไว้เป็นหลักประกันว่าคุณไม่ลำบากนะคุณทำงานตั้งใจไปเถอะไม่ต้องห่วงใยเรื่องนี้อันนี้ตัวประโยชน์ที่แท้ของการทำงานนั้นตามเหตุตามผลของมันตามกฎธรรมชาติก็คือทำงานอะไรก็เกิดผลอันนั้นเมื่อทำงานปลูกทำสวนก็ทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามคุณตั้งใจทำเหตุให้ตรงกับผลที่ต้องการทีนี้เราก็ทำงานไปเราก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสงานนี้ก็ทำให้เราได้พัฒนาชีวิตของเราพัฒนาพฤติกรรมพัฒนาจิตใจปัญญาไปหมดเราก็ดีเราก็ทำงานด้วยความรู้สึกว่าได้จากงานโดยตรงตลอดเวลาเลยจิตใจอย่างนี้เราก็เป็นจิตใจที่
ตรงไปตรงมาตามกฎธรรมชาติด้วย แล้วก็เป็นผลดีมีความสุขในการทำงานด้วยอันนั้นตรงนี้ที่เป็นสำคัญมากก็คือว่าเอางานเอาอาชีพมาเป็นแดนพัฒนาชีวิตของตนเองนะเราก็จะประสบความก้าวหน้าความสำเร็จด้วยและอันนี้ที่สำคัญมากเพราะอะไรเพราะว่าเวลาของคนเราเนี่ยในชีวิตเนี่ยมันเป็นเวลาที่มาใช้ในการประกอบอาชีพซะมากวันหนึ่งนี่เราต้องให้เวลาในการทำงานอาชีพเท่าไหร่นะอย่างข้าราชการก็ไปทำงานประมาณเท่าไหร่8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงนะฮะ8 ชั่วโมงนี่ถ้าคิดเป็นเวลานอนคนธรรมดานอนกี่ชั่วโมง6เลยฮะก็6 7 8 6 7 8ถ้า8 ชั่วโมงก็เป็นเวลานอน8นะแล้วทำงานเป็น8เป็น16แล้วเหลืออีก8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงก็เดินทางบ้างนะเดินทางยิ่งเดี๋ยวนี้กรุงเทพด้วยกว่าจะไปถึงกว่าจะกลับมาถึงบ้านอะไรเงี้ยวันหมดไปเยอะเวลารับประทานอาหารเวลาที่จะต้องทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอาบน้ำแต่งตัวโอ้ยอีกเยอะแยะตกลงว่าเวลาที่เป็นเรื่องเป็นราวแท้ๆเนี่ยเป็นเวลาที่ทำงานไปสักตั้ง8 ชั่วโมงใช่ไหมนอนยังไม่แน่เลย8ก็มี6 ชั่วโมง7ก็มีก็คนเราอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยเวลาในแต่ละวันของชีวิตเนี่ยมันหมดไปกับการทำงานให้กำหนดไว้สำหรับทำงานในตั้ง8 ชั่วโมงสำหรับคนยุคปัจจุบันในราชการบางทียังทำมากกว่านี้อีกนะบางคนเนี่ยเกิน8 ชั่วโมงนะฮะนั่นสิบางคนทำมากกว่าในเวลาจริง8จริงมากกว่านั้นอีกใช่ไหมเนี่ยลองคิดดูเราชีวิตเราอยู่กับการงานตั้งเท่าไหร่แล้วไปนอนซะหมดไปอีกสัก6 7 8 ชั่วโมงเหลือเวลาอื่นไม่เท่าไหร่หรอกฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถเอาประโยชน์จากเวลาทำงานได้ชีวิตของเราจะเสียไปไม่รู้เท่าไหร่นั้นความสุขความดีงามอะไรต่างๆที่จะได้กับชีวิตนี่ต้องหาทางเอาจากงานให้ได้นะเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเสียไปตั้งอย่างน้อย1 ใน 3ส่วนใช่ไหมเพราะในเวลา1 วันนี่8 ชั่วโมงก็คือ1 ใน 3แล้วเสร็จแล้วคิดไปตลอดชีวิตก็1 ใน 3ของชีวิตหมดไปแล้วเสียเปล่านี่ถ้าทำงานแล้วเกิดโทษหรือไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรนี่เสียชีวิตไปเปล่าๆนั้นชีวิตจะดีงามต้องเอาให้ได้จากอาชีพเนี่ยใช้เวลาทำงานในการอาชีพนี่พัฒนาชีวิตของตนเองทำงานให้มีความสุขทำงานให้เป็นการสร้างสรรค์แก้ปัญหาสังคมทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นทำความดีในเนี้ยเสร็จเลยแล้วพวกความดีงามคุณค่าของชีวิตก็เลยมาอยู่ในแดนนี้แทบทั้งนั้นนั่นเรื่องอาชีพสำคัญมากพุทธศาสนาให้ความสำคัญเวลานี้บางทีเราพูดถึงศีลเราก็ลืมมองข้ามไปเลยลืมเรื่องอาชีพมองข้ามเรื่องอาชีพไปเน้นกันแต่เรื่องการศีล5เนี่ยก็ไปอยู่แค่สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะใช่ไหมสัมมาอาชีวะนี่ไม่ค่อยพูดทั้งที่เป็นเรื่องศีลด้วยสำคัญพอมาถึงสัมมาอาชีวะแล้วนี่แค่นี้ก็จะเห็นว่าโลกทั้งโลกก็เป็นไปอย่างนี้แหละใช่ไหมออกมาสู่ภาคปฏิบัติการเป็นชีวิตจริงพอหมดแดนนี้แล้วออกมาสู่พฤติกรรมแล้วทีนี้ก็ไปดูไอ้ตัวที่อยู่เบื้องหลังที่จะมาช่วยสนับสนุนให้การแสดงพฤติกรรมนี้มันได้ผลตามวัตถุประสงค์ให้มันแข็งขันให้มันจริงจังอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเอาไปสู่ด้านจิตใจก็เลยไปสู่องค์มรรคอีก3 ข้อสุดท้ายด้านจิตใจเนี่ยมาเป็นฐานอยู่ภายในมาเป็นตัวเอื้อตัวหนุนตัวสนับส่งเสริมตัวทำให้มั่นคงยิ่งขึ้นถ้าหากว่าพฤติกรรมไม่มีจิตใจเป็นรากฐานแล้วมันก็ไม่มั่นคงและไม่จริงจังนะเช่นว่าจะประพฤติความดีนี่มันก็จะขาดกำลังไปอันนั้นก็เอาด้านจิตใจมาด้านจิตใจองค์ประกอบด้านจิตใจนี่มันเยอะแยะแต่ตัวที่มาเป็นหลักสำคัญในการทำงานยืนโรงก็คือ3 ตัวที่เคยพูดไปแล้วนะด้านจิตใจตัวทำงานยืนโรงก็คือด้านความเพียรพยายามความเพียรพยายามนี่เริ่มตั้งแต่แม้แต่ไอ้ตัวที่มันทำให้ขยับขยื่นเคลื่อนไหวเนี่ยคือคนเราไม่มีตัวความเพียรแม้แต่นิดเดียวเนี่ยมันไม่ขยับขยื่นอยู่นิ่งเฉยไปเลย
อันนั้นตัวเพียรนี่เป็นตัวทำให้ขยับขยื่นเราจะมีพฤติกรรมเราต้องมีเพียรนี้เพียรมีเพียรมากๆก็ยิ่งขยับขยื่นมากแรงยิ่งมากยิ่งก้าวไปไอ้ตัวเพียรนี่ทำให้ก้าวหน้าไม่หยุดอยู่กับที่นะเพราะนั้นความเพียรนี่คู่กับความก้าวหน้านะมันจึงทำให้เกิดความสำเร็จความเพียรก็ลักษณะอีกอย่างนึงคือการที่จะก้าวหน้าต้องกล้าด้วยนะก้าวหน้าต้องกล้าไปกล้าเดินไปนะแล้วก็ต้องไม่เกียจคร้านนะไม่เฉื่อยชานี่ความเพียรนี้ท่านก็บอกว่ามันเป็นความเพียรที่มีแนวทางมีเป้าหมายหนึ่งความเพียรในการป้องกันอกุศลสิ่งไม่ดีไม่งามที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดมีขึ้นอันนี้ก็สำคัญนะตั้งแต่ในจิตใจของเรานี่ความชั่วอกุศลธรรมมันจะเกิดก็ไม่ให้มันเกิดถ้ามองในแง่สังคมก็ความชั่วร้ายอะไรต่างๆในสังคมนี่เพียรป้องกันมันอย่าให้มันเกิดขึ้นคนเราทำหรือเปล่าความเพียรในแง่นี้นะเพียรป้องกันความชั่วสิ่งชั่วร้ายสิ่งเสียหายสิ่งที่เป็นโทษไร้ประโยชน์ไม่ให้เกิดขึ้นในที่สองก็เพียรในการละความชั่วกำจัดสิ่งเสียหายโทษความเลวร้ายที่เกิดขึ้นแล้วบาปอกุศลธรรมในใจหรือความไม่ดีไม่งามในสังคมที่มันเกิดมีขึ้นแล้วนี่อย่างเดี๋ยวนี้สังคมเรานี่เยอะแยะเหลือเกินใช่ไหมความชั่วเสียหายแก้ไขกำจัดเสียนี่สองและความเพียรที่สองอันที่หนึ่งนี่ท่านเรียกว่าสังวรประทานเพียรป้องกันนะเพียรป้องกันระวังป้องกันสังวรประทานความเพียรในที่นี้ใช้คำว่าประทานแทนสังวรประทานเพียรระวังป้องกันสองปหานประทานเพียรละกำจัดแก้ไขนะให้หมดไปทีนี้ทีนี้ด้านบวกบ้างต่อไปก็คือเพียรสร้างสรรค์กุศลธรรมความดีที่ยังไม่เกิดให้เกิดมีขึ้นนะอะไรที่มันยังไม่มีที่มันดีงามควรจะมีก็สร้างสรรค์ขึ้นมานี่เป็นการเพียรสร้างสรรค์และท่านเรียกว่าภาวนาประทานนะเพียรในการทำให้เจริญขึ้นมาทำให้มีขึ้นมาอันนี้ก็สำคัญนะคนที่เป็นนักบริหารเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองควรจะเอาความเพียรสี่นี้ไปใช้เป็นหลักตอนนี้ความดีก็สร้างสรรค์ต่อไปข้อสี่นะสิ่งดีงามความดีงามกุศลที่เกิดมีขึ้นแล้วต้องพยายามรักษานี่อีกเพราะว่าคนเราสร้างความดีพอมันมีความดีขึ้นมาแล้วบางทีมันเพลินตกอยู่ในความประมาทปล่อยก็เลยความเจริญความดีนั้นก็เสื่อมไปดังนั้นจะต้องเพียรพยายามที่จะรักษาไว้และทำให้งอกงามยิ่งขึ้นไปจนไพบูลย์ท่านใช้คำนี้นะไม่ใช่ว่าเพียงรักษานะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดในบาลีท่านอธิบายไว้เสร็จบอกว่าทำให้เจริญยิ่งขึ้นไปพิโยท่านใช้คำนี้พิโยจนถึงไพบูลย์เลยจนไพบูลย์เลยนะจนกระทั่งถึงเวปุลละไพบูลย์เลยอันนั้นต้องทำให้มันเจริญจนเต็มที่อะไรเจริญแล้วเจริญยิ่งขึ้นไปจนไพบูลย์อันนี้เรียกว่าอนุรักษณาประทานนะอนุรักษ์นั่นเองแปลว่าความเพียรในการอนุรักษ์นั้นจะต้องทำความเข้าใจคำว่าอนุรักษ์เนี่ยไม่ใช่แค่รักษาแต่หมายถึงว่าให้มันเจริญต่อเนื่องไปแล้วก็ยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งเต็มเปี่ยมเป็นเอาไว้4ข้อนะนี่เป็นความเพียรก็เพียรอะไรก็เพียรไปนะมันเข้าแนวเนี้ยเนี่ย4อย่างเนี่ยเป็นมาตรฐานเป็นกรอบทวนอีกครั้งหนึ่งสังวรประทานเพียรระวังป้องกัน2ปหานประทานเพียรแก้ไขกำจัดเลิกละทำให้หมดไป3ภาวนาประทานเพียรสร้างสรรค์ทำให้เกิดให้มีให้เป็นขึ้นมาแล้วก็4อนุรักษณาประทานเพียรในการอนุรักษ์คือรักษาส่งเสริมทำให้เจริญยิ่งขึ้นไปจนไพบูลย์เต็มเปี่ยมนะเอาละครับนี่ก็หลักการสำคัญที่มันเกิดจากในใจนะเพียรใจต้องเข้มแข็งมีกำลังใจสู้ไม่ท้อถอยอันนี้ถ้าทำได้อย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นสัมมาวายามะนะเป็นความพยายามชอบนะ
มันจะมาเป็นตัวหนุนในเจ้าพฤติกรรมเลยวาจาและการกระทำทางกายนี่ต้องมีไอ้เจ้าตัวเพียรนี้มาหนุนอยู่แล้วมันจะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จได้ทีนี้ตัวนี้ก็ยังไม่พอท่านบอกว่าไอ้ตัวทำงานในใจอีกตัวสำคัญคือสติสติก็คือความระลึกความนึกได้อย่างที่ว่าแล้วนะเป็นตัวที่ทำให้ตื่นตัวทันต่อสถานการณ์นะมีความเพียรก็จริงแต่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวสถานการณ์เป็นยังไงเวลานี้อะไรเกิดขึ้นอะไรไม่รู้จักฉวยประโยชน์จากสิ่งที่เกิดขึ้นไม่รู้สถานการณ์ที่เป็นปัญหาไอ้ความเพียรก็ไม่รู้จะไปทำยังไงมันทำไม่ถูกจุดถูกที่เนี่ยแล้วอะไรที่จะมาเป็นอุปสรรคแก่ความเพียรก็เลยไม่รู้ทันมันดังนั้นต้องมีสติสติก็เหมือนกับตรวจตราเนี่ยเพราะว่าคอยระลึกคอยนึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นเป็นไปจะส่งผลกระทบในทางบวกทางลบในทางร้ายมันจะทำให้เกิดผลเสียหายขึ้นในทางดีก็จะทำให้เราได้โอกาสในการสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นแต่เมื่อมีสถานการณ์เกิดขึ้นเป็นไปเนี่ยสติเอามาระลึกเอามานึกจับมาดูอยู่เรื่อยสตินี่จับมาดูแล้วก็ถ้ามันจะก่อให้เกิดผลร้ายก็รีบป้องกันกำจัดใช้ความเพียรเข้ามาจัดการเลยใช่ไหมแล้วก็ถ้ามันจะทำให้เกิดผลดีก็ฉวยโอกาสใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์รีบทำซะสร้างสรรค์ซะจับเหตุปัจจัยที่ดีนั้นมาใช้ประโยชน์นะสติก็เป็นตัวที่ทันต่อสถานการณ์ตื่นตัวตลอดเวลาอันนี้ในชีวิตของเราเองนี่ท่านก็เรียกว่าสติปัฏฐานสตินี่มันจะต้องมาจับมาคุมมาตรวจมาดูนะมาระลึกนึกถึงไอ้การความเป็นไปในทางกายของเราในการที่ว่าจะดำเนินชีวิตในการเคลื่อนไหวต่างๆให้มันถูกต้องไม่เกิดผลเสียหายแล้วให้มันเกิดปัญญาสติมันก็จะช่วยหนุนปัญญาอย่างที่เคยพูดไปแล้วเรื่องของความรู้สึกความสุขความทุกข์ก็รู้เท่าทันตามทานสติในกรณีนี้ก็มีสัมปชัญญะมาด้วยนะคือจะพูดรวมๆกันไปเลยแล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจของเราเป็นยังไงก็คอยคุมไม่ให้ฝ่ายร้ายเกิดขึ้นเอาให้มันมีแต่ฝ่ายดีเรื่องของความคิดนึกเรื่องต่างๆที่เป็นไปในจิตใจของเรานะสารพัดเนี่ยนะก็รู้จับมันมาดูคอยทันมันไว้แล้วก็ให้มันเป็นไปในทางที่เกื้อหนุนเป็นประโยชน์ให้มันส่งเสริมต่อปัญญาแต่ว่าเอามาใช้ในทางสังคมก็อย่างที่ว่ามันเป็นตัวที่ตรวจตราระมัดระวังสถานการณ์และเป็นตัวที่ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ก็เป็นผู้ตื่นตัวทันต่อเหตุการณ์อย่างที่ว่าไปแล้วก็สติก็เป็นตัวสำคัญเมื่อสตินี้มันถูกต้องก็เรียกว่าเป็นสัมมาสติก็เกื้อหนุนทำให้เราออกโรงมาสู่โลกในพฤติกรรมนี้ได้ผลดีใช่ไหมถ้าพฤติกรรมขาดสติก็เพลงคว้างเลื่อนลอยไปขาดทิศทางทีนี้ต่อไปก็สุดท้ายก็ความมั่นคงของจิตใจความสงบจิตใจที่แน่วแน่จิตใจที่อยู่กับสิ่งที่ต้องการนะไม่ฟุ้งซ่านไม่พลาดนะไม่กระสับกระส่ายไม่วอกแวกนะมันทำให้อยู่ในเป้าหมายอย่างแน่นอนนะทรงตัวไปอย่างมั่นคงเรียบเดินหน้าก็เดินไปอย่างสม่ำเสมอนะและมีความมั่นคงอันนี้ก็จะทำให้การทำงานการกระทำพฤติกรรมต่างๆทุกอย่างนี้ได้ผลดีไปสู่เป้าหมายหมดนะไม่มีอะไรเข้ามากวนได้นะตัดสิ่งที่จะทำให้เกิดความเสียหายปิดช่องทางร้ายได้ก็ไปด้านจิตใจนี้ก็จะมาเป็นตัวหนุนอยู่เบื้องหลังนะขาดไม่ได้เหมือนกัน3ตัวนี้เป็นตัวสำคัญและคุณสมบัติอื่นก็เอามาใช้ตามสมควรเพราะมีเจ้าองค์ประกอบฝ่ายจิตยืนตัวเป็นตัวชูโรง3ตัวนี่แหละก็ได้ความแหละมีวิริยะความเพียรให้เป็นสัมมาวายามะมีสติที่เป็นสัมมาสติแล้วก็มีสมาธิเป็นสัมมาสมาธินะเอาให้สู่ทางที่มันเป็นไปเพื่อพัฒนาชีวิตเป็นต้นก็ครบองค์มรรค3ข้อท้ายนี้เป็นด้านสมาธินะหรือเป็นด้านจิตใจนั่นเองก็รวมความวันนี้ก็พูดเรื่องมรรคก็จบแล้วนะมรรคมีองค์8ประการ
2 ข้อแรกเป็นเรื่องปัญญาได้แก่สัมมาทิฏฐิความเชื่อความเห็นความเข้าใจการยึดถือหลักการที่ถูกต้องเป็นไปเพื่อความดีงามและสอดคล้องกับความเป็นจริงนะทำให้เราเข้าถึงความจริงพัฒนาชีวิตของเราแล้วก็ 2ก็สัมมาสังกัปปะความดำริความตั้งใจคิดมุ่งหมายต่างๆที่เป็นไปในทางที่พัฒนาชีวิตของตนเป็นไปในทางสร้างสรรค์โดยปราศจากความมุ่งหมายในทางที่จะเห็นแก่ตัวที่เป็นเนกขัมมสังกัปปะแล้วก็ไม่เป็นไปด้วยการที่มุ่งร้ายเครียดแค้นชิงชังทำด้วยความเกลียดชังคือเป็นอัพยาปาทสังกัปปะแล้วก็ไม่เป็นไปเพื่อข่มเหงเบียดเบียนรังแกเขาที่เรียกว่าเป็นอวิหิงสาสังกัปปะเมื่อ2ข้อนี้ก็ได้เป็นด้านปัญญาเป็นฐานต่อไปก็ออกสู่พฤติกรรมก็พฤติกรรมก็คือเป็นศีลอีก3ข้อก็เป็นให้เป็นการทำเป็นพฤติกรรมที่เป็นสัมมาวาจาปลอดจากวาจาที่เท็จโกหกหลอกลวงคือไม่มีมุสาวาทแล้วก็เป็นวาจาที่ไม่ส่อเสียดยุยงก่อความแตกแยกแต่ว่าเป็นไม่เป็นปิสุนาวาจาแต่เป็นวาจาประสานสามัคคีสมานกันแล้วก็ไม่เป็นวาจาหยาบคายเรียกว่าไม่เป็นพรุสวาจาแต่เป็นวาจาที่สุภาพชวนให้น่าฟังแล้วก็เป็นวาจาที่ไม่เพ้อเจ้อไม่เหลวไหลไร้สาระไม่เป็นสัมปัปปลาปะแต่เป็นวาจาที่มีเหตุมีผลประกอบด้วยประโยชน์เป็นต้นรู้จักการรู้จักเวลาพูดพอเหมาะพอดีแล้วก็นี่ด้านสัมมาวาจาก็จบแล้วก็ไปต่อไปด้านกายก็เป็นสัมมากัมมันตะเป็นการกระทำหรือพฤติกรรมเป็นกิจกรรมที่ไม่ละเมิดไม่เบียดเบียนคนอื่นในทางชีวิตร่างกายแล้วก็ไม่เป็นปาณาติบาตต่อมาก็2ก็คือไม่เป็นพฤติกรรมที่ละเมิดเบียดเบียนในผู้อื่นในทางทรัพย์สินเงินทองเครื่องเลี้ยงชีพของเขาแล้วก็ไม่เป็นอธินาทานแล้วก็3ไม่เป็นการละเมิดเบียดเบียนผู้อื่นในเรื่องของคู่ครองของรักหวงแหนของเขาไม่เป็นกาเมสุมิจฉาจารนะฮะและจะทำอะไรต่ออะไรให้เป็นไปในทางพัฒนาสร้างสรรค์แล้วต่อไปนี่หมดศีลแล้ว3ข้อสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะแล้วก็อีกข้อสัมมาอาชีวะก็คือเลี้ยงชีพประกอบอาชีพในทางที่ว่าไม่เป็นการเบียดเบียนก่อความเดือดร้อนผู้อื่นหรือสังคมแต่เป็นอาชีพที่ช่วยแก้ปัญหาให้แก่ชีวิตและสังคมช่วยสร้างสรรค์ทำให้เกิดประโยชน์สุขแล้วก็เป็นอาชีพที่เอื้อต่อการพัฒนาชีวิตของตนเองเอาอาชีพนั้นมาใช้เป็นแดนพัฒนาชีวิตของตนเองก็ตกลงว่าจบศีลสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ3ข้อต่อไปก็หมวดสุดท้ายเป็นตัวด้านจิตใจที่เป็นพื้นฐานอยู่ข้างในทำให้เป็นแรงจูงใจเป็นฐานของความตั้งใจเป็นตัวเจตจำนงแล้วก็เป็นพลังก็ให้มีจิตใจที่ประกอบด้วยวายามะหรือวิริยะความเพียรที่ถูกต้องเป็นความเพียรทั้งในแง่ของการป้องกันความชั่วร้ายเสียหายและก็กำจัดแก้ไขแล้วก็ทั้งในทางสร้างสรรค์ความดีงามรักษาความดีงามให้เจริญจนไพบูรณ์เรียกว่าสังวรประทานปหานประทานภาวนาประทานอนุรักษณาประทาน4อันนี้ก็เป็นสัมมาวายามะนอกจากสัมมาวายามะความเพียรถูกต้องก็ให้จิตใจนี้มีสติคอยกำกับคอยตื่นตัวทันต่อสถานการณ์จับเอาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาที่จะส่งผลกระทบในทางดีทางร้ายต่อชีวิตสังคมนี้มาพิจารณาตรวจสอบแล้วก็แก้ไขป้องกันส่งเสริมไปตามเหตุตามผลด้วยปัญญาอันนี้ก็เป็นสัมมาสติแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นแกนเป็นประธานอยู่ก็คือมีสมาธิมีจิตใจที่สงบมั่นคงแน่วแน่ต่อสิ่งที่กระทำไม่วอกแวกไม่ฟุ้งซ่านไม่พลาดไม่สายไปก็ทำให้มีความสม่ำเสมอ
และเดินหน้าไปได้ดีในทิศทางที่ประสงค์ไปสู่จุดหมายก็เป็นสัมมาสมาธิก็จบด้านจิต3ประการสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิก็ครบองค์8ประการก็เป็นมรรคคือทางดำเนินชีวิตที่ดีงามถูกต้องนะก็ถือว่าวันนี้จบเรื่องมรรคมีองค์8นะฮะขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันแรม15 ค่ำเดือน 4วันนี้ตรงกับวันพุธที่18มีนาคมพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ทางโทรศัพท์มือถือได้ทั่วโลกโดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเป็นสถานีวิทยุที่เปิดธรรมะออกอากาศให้สาธุชนได้ติดตามรับฟังกันเป็นประจำทุกวันแอปพลิเคชันดังกล่าวรวบรวมสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาไว้ทั้งสิ้น40 กว่าสถานีสถานีวิทยุเหล่านี้มีพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุท่านเหล่านั้นได้คัดสรรธรรมะที่ดีๆมีประโยชน์มาเปิดออกอากาศตลอด24 ชั่วโมงให้เราได้สดับรับฟังเพื่อศึกษาเรียนรู้กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในหลักของไตรสิกขาอย่างต่อเนื่องสาธุชนที่บอกให้ผู้อื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้บุญเพราะเท่ากับว่าช่วยเผยแผ่ธรรมะเป็นทานสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสยืนยันไว้เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านใดต้องการได้บุญแบบไม่ต้องลงทุนอะไรมากเพียงแค่ใช้วาจาของเราสร้างบุญสร้างกุศลก็สามารถทำได้โดยการแนะนำให้ผู้อื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพียงเท่านี้เราก็เก็บเกี่ยวบุญได้ตลอด24 ชั่วโมงจึงขอเรียนเชิญเจริญพรศรัทธาสาธุชนร่วมบุญโดยไม่ต้องใช้จ่ายใดๆแล้วได้บุญแต่บุญในลักษณะเช่นนี้เราจะได้เฉพาะตนเท่านั้นแต่คนอื่น
ไม่ค่อยได้ประโยชน์จากเราเท่าไหร่คนที่สดับรับฟังธรรมะแล้วมีความเข้าใจว่าไม่ต้องไปทำบุญอย่างอื่นอีกเลยอันนี้คือความเข้าใจผิดแปลว่ายังไม่ใช่สัมมาทิฏฐิแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิการทำบุญตามหลักที่ถูกต้องนั้นจะต้องทำให้ครบทั้ง3ประการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้คือบุญกิริยาวัตถุเรื่องของการทำบุญมีอยู่3ประการที่เหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนต้องทำอยู่เป็นเนืองนิดจึงจะชื่อว่าบุญสำเร็จ 1. ทานการให้สิ่งของปัจจัยเครื่องอาศัยที่จำเป็นเช่นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยที่เรารู้จักกันในชื่อปัจจัย4ที่จำเป็นนั่นเองนี่คือการให้ทาน 2. รักษาศีลเราต้องวิรัติงดเว้นการกระทำอันเป็นการเบียดเบียนชีวิตทรัพย์สินสิทธิความโกหกความหลอกลวงและการทำลายชีวิตตัวเองด้วยเครื่องของดองเมายาบ้ายาม้ายาอียาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงนี่คือการรักษาศีลเราต้องกำหนดด้วยตัวของเราเอง 3. การเจริญภาวนาหลายคนไม่ค่อยชอบไม่ค่อยสนใจการเจริญภาวนาเพราะการเจริญภาวนานี้ทำให้เกิดความอึดอัดขัดเคืองใจรำคาญใจวุ่นวายใจน่าเบื่อเซ็งหลายคนเป็นอย่างนั้นพอจับเข้ามาอยู่ในพื้นที่อันสงบแล้วก็ให้สงัดอยู่ไม่ได้ใจมันดิ้นรนใจมันร้อนรนโอ้ยสารพัดเจริญภาวนากันไม่ค่อยจะได้แต่หารู้ไม่ว่าไอ้ตัวที่มันร้อนรนสับสนที่มันวุ่นวายนั่นแหละตัวดีนักแลมันเกิดให้เราเห็นเนี่ยมันดีนักแลเราจะได้ใช้ภาวนานี่แหละไปศึกษาเรียนรู้ไปดูมันให้เห็นให้เข้าใจให้ได้อย่างลึกซึ้งพอรู้จักมันแล้วมันก็จะเป็นเกลอของเราเมื่อเป็นเกลอของเราแล้วมันพยศใช่ไหมเอาความพยศของมันนั่นแหละมาใช้ประโยชน์นี่เขาเรียกว่าคนฉลาดนำเอากิเลสมาใช้งานทำได้นะท่านผู้ฟังคนเราเนี่ยโดยปกติโดยพื้นแล้วมีความอยากความต้องการเป็นพื้นในใจของคนเราเนี่ยแต่ทีนี้คนเรานำเอาความอยากเนี่ยไปใช้ในทางที่ไม่ดีเสียส่วนมาก
แต่ไม่เคยนำเอาความอยากเนี่ยมาทำความดีกันสักเท่าไหร่จริงหรือไม่อย่างไรนั้นขอท่านผู้ฟังพิจารณาสำหรับผู้ดำเนินรายการแล้วมองเห็นในข้อนี้ชัดเจนตั้งแต่บวชพรรษาแรกเพราะเมื่อบวชพรรษาแรกก็เข้าสู่สำนักวิปัสสนากรรมฐานเลยครูบาอาจารย์ท่านสอนให้ภาวนาก็ภาวนาไปตามที่ท่านบอกท่านแนะนั่นแหละโดยที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่เคยเรียนไม่เคยอ่านไม่เคยเขียนไม่เคยรู้เลยว่าไอ้เดินจงกรมไอ้นั่งสมาธิเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงนะโยมอาตมาไม่เคยรู้มาก่อนชีวิตวัยรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ได้แต่ฟังหลวงพ่อพุทธทาสฟังหลวงพ่อปอประยุตโตฟังอาจารย์เสถียรโพธินันทะส่วนมากอาจารย์เสถียรเนี่ยชอบฟังมากท่านชอบเล่าเรื่องในอดีตประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาความเป็นมาความเป็นไปศาสนามหายานอะไรต่างๆเนี่ยได้ความรู้เยอะชอบแบบนั้นแหละเขาเรียกว่านิทานธรรมะส่วนหลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อกิติวุฒโธนี่ก็ฟังเผินๆคือถูกจริตบ้างของหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุเนี่ยโดนใจแต่ส่วนใหญ่แล้วจะฟังอาจารย์เสถียรโพธินันทะก็เลยไม่รู้จักการเดินจงกรมนั่งสมาธิเพราะว่าอาจารย์เสถียรโพธินันทะท่านไม่ได้สอนเรื่องเดินจงกรมนั่งสมาธินะท่านจะพูดแต่เรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาวิเคราะห์สถานการณ์ของพระพุทธศาสนาในอดีตจนถึงปัจจุบันอะไรอย่างเนี้ยอาตมาก็ชอบฟังแบบเนี้ยในเชิงวิเคราะห์แต่พอมาฟังเรื่องเดินจงกรมนั่งสมาธิพูดยืดยาวๆเนี่ยสมัยนั้นไม่มีใครคนโดยปกติก็ไม่ค่อยชอบโยมแล้วยิ่งอาตมาเป็นวัยรุ่นด้วยสมัยนั้นอายุเพิ่งจะ20กว่าก็ไม่ค่อยชอบแต่ต้องมาฝืนตัวเองเรียนรู้วิปัสสนาธุระเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาขอบอกนะท่านผู้ฟังว่า7 วันแรกเนี่ยเหมือนกับ7 วันนรกมันสู้กันสุดๆระหว่างตัวกุศลกับตัวอกุศลตัวอกุศลมันแรงกว่านะยอมรับเลยถ้าไม่มีบุญไม่มีบารมีสั่งสมมาแต่อดีตชาติจะวิ่งหนีหมดกลับบ้านหมดไม่มีเหลือแล้วคนที่ไปฝึกวิปัสสนากรรมฐานใหม่ๆเนี่ยถ้าไม่หนักแน่นพอไม่อดทนไม่อึดพอเนี่ยพูดภาษาง่ายๆนะตายหมดกุศลตายเรียบอกุศลเอาไปกินหมดเลยแล้วก็หนีออกจากวัดกลับสำนักงานกลับบ้านกลับไปหน่วยงานไม่เอาแล้วชีวิตนี้ฉันไม่กลับมาอีกนะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะท่านผู้ฟังไม่ใช่เรื่องง่ายนะโยมการจะอยู่ในสำนักวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็ปฏิบัติภาวนาไปจนกระทั่งจบหลักสูตรที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเนี่ยไม่ใช่เรื่องทำได้ง่ายๆนะโยมไม่เชื่อไปลองสัก3 วันก็ได้วัดอัมพวันก็ได้วัดพระธาตุศรีจอมทองก็ได้หรือวัดร่ำเปิงตะโปธารามก็ได้วัดพระธาตุผาเงาก็ได้วัดเมืองมางก็ได้หรือใครจะไปวัดหนองกายวัดฝายหินก็ไม่เป็นไรโยมไปได้ไปปรึกษาไปหารือไปคุยกับครูบาอาจารย์ดูเผื่อท่านพระครูสมุวิสุวัตจะได้สอนเดินจงกรมนั่งสมาธิให้โยมบ้างลองดูโยมแต่สำนักปฏิบัติเนี่ยมีเยอะ
นะโยมไปสำนักปฏิบัติเนี่ยก็จะได้ผลมากกว่าเยอะเลยเพราะว่าท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจท่านไม่มีเวลาโยมท่านต้องมาดูแลเรื่องการถ่ายทอดเสียงการจัดรายการวิทยุรับรายการของครูบาอาจารย์ที่ท่านอินโฟนเข้ามาจัดรายการสดเวลาท่านจะทุ่มเทไปให้กับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนามากกว่าเพราะฉะนั้นสำนักปฏิบัติธรรมอย่างวัดพระธาตุศรีจอมทองของหลวงพ่อทองเนี่ยไปเถอะไม่ผิดหวังโยมเชื่อเถอะโยมจะได้ดีก็เพราะเดินจงกรมนั่งสมาธินี่แหละถ้าหากชาวพุทธไม่รู้จักการภาวนาจะเป็นชาวพุทธที่ดีและมีคุณค่าได้ยากชาวพุทธที่ดีและมีคุณค่าต้องมีความรู้จักวิปัสสนาต้องรู้คุณค่าของตัวเองว่ามีประโยชน์มีคุณค่ามากแล้วก็นำเอาตัวเองนี่แหละไปสร้างไปทำประโยชน์ให้ส่วนรวมนี่คนที่เห็นคุณค่าของชีวิตเขาจะเอาชีวิตมาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมแล้วเขาก็ทำไปจนกระทั่งเขาพึงพอใจจนเกิดความมั่นใจในตัวของเขาว่าสิ่งที่เขากระทำคำที่เขาพูดนั้นเป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวมจริงและมีผลสะเทือนต่อสังคมไปในทางที่ถูกต้องที่ดีงามจริงยกตัวอย่างรายการคดีโลกคดีธรรมเนี่ยพูดรายการเพื่อส่วนรวมมาเป็นระยะเวลากว่า20 ปีถามว่ามีผลสะเทือนทางสังคมไหมมีก็มีท่านผู้ฟังติดตามรับฟังแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็บอกอะไรต่อไม่อะไรในทางที่ดีๆเยอะแยะมากมายเป็นกำลังใจให้กับผู้ดำเนินรายการมาโดยตลอดนั่นหมายความว่าสังคมได้รับผลสะเทือนจากการที่เราทำงานเป็นผลสะเทือนในทางที่ดีนะอย่ามองไปในทางที่ไม่ดีถ้าใครที่มองว่ารายการคดีโลกคดีธรรมส่งผลสะเทือนไปในทางที่ไม่ดีแปลว่าคนนั้นน่ะผิดปกตินั่นแหละคือบุคคลที่เราจะต้องจับตามองให้มากๆแปลว่ามีจิตผิดปกติไม่รู้ที่สูงไม่รู้ที่ต่ำไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่เข้าใจในสิ่งที่ทางรายการพูดก็ควรจะจับตาดูคนนั้นเอาไว้ว่าเป็นใครมาจากไหนมีแนวคิดอย่างไรการกระทำและคำพูดของเขาที่ออกมาอยู่ในสังคมของเขานั้นเขาพูดอย่างไรกระทำอย่างไรจับตาดูกันเลยท่านผู้ฟังละเอียดนะศาสนาพุทธเนี่ยไม่ใช่จะกินกันง่ายๆขอบอกเพราะถือว่าเป็นศาสนาเดียวในโลกนะที่ให้ปัญญาแก่มนุษย์ไม่เคยหลอกลวงมนุษย์เพื่อต้มตุ๋นมนุษย์ให้ไปเชื่ออะไรที่มันลมๆแรงๆที่มันไม่ใช่ความจริงไม่มีองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตรัสแสดงธรรมเนี่ยงดงามในเบื้องต้นงดงามในท่ามกลางงดงามในที่สุดอาทิกัลยานังมัชเชกัลยานังปริโยสานะกัลยานังเราสวดทำวัดเช้ากันทุกวันสรรเสริญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรามีความสุขมากๆที่เราได้สวดสรรเสริญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบุญเป็นกุศลทุกคำสวดพุทโธสุสุโธกรุณามหันนาโว
โยจันตสุทภรยานโลจโนจำได้นะโยมนะสวดทุกวันทุกวันจิตใจปราบปลื้มยินดีที่เรามีพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรานี่ไงรายการคดีโลกคดีธรรมจึงมาย้ำมาบอกพวกเราเสมอว่าช่วยกันปกป้องคุ้มครองรักษาความถูกต้องอันนี้ไว้ด้วยกันนะอย่าละเลยกันนะโยมเพราะมีคนมันพยายามทำลายพระพุทธศาสนาของเราจริงๆหลักสูตรวิชาศีลธรรมวิชาหน้าที่พลเมืองเรียนกันอยู่ดีๆพวกนี้ก็ยกเลิกแล้วไปนำเอาวิชาอะไรก็ไม่รู้มาใส่ในหลักสูตรให้เด็กไทยเราเรียนพอเรียนแล้วเป็นไงบ้างที่ผ่านมาภายใต้ของกฎหมายปฏิรูปการศึกษาพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเป็นไงบ้างละโยมได้พบได้เจอได้เห็นอะไรแปลกๆประหลาดในตำราเรียนของลูกตัวเองบ้างไหมเคยไปเปิดดูกันบ้างไหมถามจริงๆเถอะพ่อแม่พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่เอาเด็กมาเลี้ยงเนี่ยหรือเลี้ยงเด็กอยู่แล้วเด็กไปโรงเรียนแล้วโรงเรียนแบกหนังสือกลับมาเนี่ยเคยเปิดหนังสือเหล่านั้นอ่านสำรวจตรวจตราดูบ้างไหมว่าลูกหลานเราถูกล้างสมองด้วยอะไรหรือไม่อันนี้เป็นคำถามนะไม่ใช่กล่าวหาใครนะโยมบอกผู้ปกครองว่าให้ลองติดตามดูซิลูกหลานเราเนี่ยเขาใส่อะไรในสมองของเด็กมาแล้วเราก็ควรจะถามเด็กดูบ้างถามเขาดูถ้าว่าแกนี่มันยังเป็นพุทธอยู่หรือเปล่าแกนับถือศาสนาพุทธอยู่ไหมไอ้หนูอีหลายังนับถือพระพุทธเจ้าอยู่บ่ถามโลดนี่ไม่ถามกันเลยเนี่ยกลับมาก็ยื่นแต่โทรศัพท์มือถือให้แล้วก็สอนให้เต้นกันดอกแดกดอกแดกเหมือนไส้เดือนถูกขี้เถ้าอย่างนั้นน่ะเนี่ยสังคมไทยเราส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งไม่ได้เป็นทั้งหมดหรอกน่าสังเวชมากยังไม่เคยตรวจสอบดูเลยว่าลูกหลานเราถูกปลูกฝังด้วยวิชาการอะไรใครเป็นคนนำเอาสิ่งเหล่านี้มาใส่สมองให้เด็กลูกหลานไทยของเราเนี่ยเราต้องตรวจสอบดูด้วยนะโยมตรวจสอบเพื่ออะไรเพื่อจะดูว่าคนที่ร่างหลักสูตรให้เด็กนักเรียนคนไทยเราเรียนเนี่ยเขาต้องการให้เด็กเหล่านั้นเป็นไปยังไงการที่เขาต้องการให้เด็กเป็นไปอย่างไรนั้นหมายความว่าเขาต้องการให้ประเทศชาติบ้านเมืองนี้เป็นไปยังไงนั่นเองดูที่เด็กนี่แหละไม่ต้องไปดูที่ใครที่ไหนหรอกโดยเฉพาะระบบการศึกษาของชาตินั่นแหละเป็นตัวนำสังคมให้เป็นไปในทิศทางใดก็คือต้องดูที่ตัวหลักสูตรการศึกษาองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชสาวนีชัดเจนที่เราได้ทราบได้รู้กันในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนำมาเผยแพร่กันเต็มไปหมดพระองค์ตรัสกับคณะรัฐบาลในสมัยนั้นว่าวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเขาก็ไม่ให้เรียนกันแล้วแต่หารู้ไม่ว่ากว่าเราจะเป็นประเทศไทยมาได้ถึงทุกวันนี้บรรพบุรุษเราต้องใช้เลือดทาแผ่นดินพระองค์ท่านตรัสคำนี้จริงๆนะโยมแล้วพระองค์ท่านก็ตรัสอีกว่าพระองค์ท่านไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมท่านนายกจึงไม่ให้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยท่านนายกคณะรัฐมนตรีทั้งหลายนั่งทำตาปริบๆฟังหูซ้ายไม่รู้ว่าจะทะลุไปหูขวาหรือเปล่าหรือว่าทะลุลงจมูกเลือดทะลักไม่ทราบเหมือนกันอาตมาก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะแต่จริงๆแล้วก็ควรจะสะอึกกันบ้างนะแล้วก็มีสำนึกกันบ้างนะ
แต่ทุกวันนี้ไม่รู้มีกันหรือเปล่าคนเหล่านั้นคิดว่าไปนั่งอยู่ในตำแหน่งใหญ่โตขนาดนั้นแล้วโอ้โหวิเศษวิโสยิ่งกว่าเทวดาไงไม่รู้หารู้ไหมว่าบาปมหันต์กรรมอันหนักกำลังรออยู่ถ้าทำนโยบายแห่งรัฐไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลให้เกิดกุศลไปในทางที่ชอบแล้วก็บุญกุศลก็จะได้เป็นก้อนใหญ่มโหฬารเลยแต่ถ้าทำนโยบายแห่งรัฐไปในทางที่บาปที่กรรมที่ไม่ดีนรกมหึมาก็รออยู่เหมือนกันอันเนี้ยมันหนีไม่พ้นหรอกท่านผู้ฟังจะอยู่ในตำแหน่งไหนหน้าที่อะไรมันหนีพ้นกรรมกันที่ไหนล่ะหนีไม่พ้นเจตนาของพวกคุณที่ทำต่อประเทศชาติบ้านเมืองแล้วส่งผลกระทบต่อพระพุทธศาสนาของชาติบ้านเมืองกระทบต่อสถาบันความมั่นคงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนั่นคือบาปมหันต์เลยนะแล้วยิ่งคุณเป็นใหญ่ด้วยคุณยิ่งทำหนักเลยเพราะมันเป็นไปทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งประชาชนทำบาปทำกรรมเนี่ยก็ได้แค่ประชาชนคนเดียวที่ทำเท่านั้นอาจจะส่งผลกระทบกระเทือนไปข้างๆคนรอบข้างไม่กี่คนแต่ถ้าคุณเป็นใหญ่เป็นโตแล้วคุณใช้อำนาจบาดใหญ่นั้นมาทำสิ่งที่มันส่งผลกระทบที่ไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองเนี่ยคุณลองคิดดูสิว่ามันหนักแค่ไหนแล้วบาปกรรมเวรกรรมมันหนักนะมันตกมาถึงประชาชนด้วยดิเดือดร้อนไปด้วยถ้าประชาชนไม่เดือดร้อนประชาชนเขาก็ไม่พูดกันหรอกเพราะคุณออกแนวนโยบายของรัฐมาอย่างนั้นนะก็มีอยู่หลายครั้งนะออกแนวนโยบายของรัฐมาตัดวิชาศาสนาพุทธออกจากโรงเรียนน่ะตัดออกหมดแม้แต่คำว่าวัดมันก็ตัดออกหน้าโรงเรียนตัดออกจากหน้าคำหน้าชื่อของโรงเรียนก็มีนั่นไงเห็นไหมล่ะเป็นใหญ่เป็นโตแล้วมันทำอะไรกันน่ะนะไอ้สิ่งดีๆไม่ทำไอ้เราก็ออกไปเรียกร้องไปรณรงค์กันว่าอ้าวบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญสิให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแล้วก็จะได้อาศัยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอันเนี้ยมาอ้างกำหนดหลักสูตรของชาติบ้านเมืองนำวิชาศีลธรรมวิชาหน้าที่พลเมืองกลับมาทำไหมไม่ทำนอกจากไม่ทำแล้วมันยังไปพูดต่อต้านคัดค้านอยู่ในสภากันอีกด้วยพวกนี้เห็นไหมเห็นตัวกันเป็นหรือยังโยมอาตมาภาพพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าพระมาพูดการเมืองอีกนั่นแหมทำไมอวิชชาหนาจัดอย่างนั้นคนพวกนี้พูดธรรมะให้ฟังแท้ๆหาว่าพูดการเมืองท่านผู้ฟังสาธุชนทุกท่านพูดเรื่องนี้ทีไรแล้วเครื่องยนต์มันเดือดปุดเลยนะโยมแม่จันทิพย์นะอาตมาเนี่ยเพราะมันรู้ไงฮะรู้ไส้สนกลในว่าเป็นอย่างไรรู้ว่าคนเหล่านี้เขาคิดอะไรเขาจะทำอะไรกับประเทศของเราก็เพราะรู้นะโยมมันถึงเดือดปุดมันอยากจะพูดแรงๆแต่ก็เกรงใจญาติโยมเรานะฮะอาตมาก็จะสงวนไว้เอาไว้พูดเฉพาะในใจตัวเองแล้วกันโยมคงจะไม่ออกมาทางวาจาบ่อยเดี๋ยวโยมจะรับกันไม่ได้แล้วก็จะเลิกรารับฟังรายการไปก็ต้องขอขมาด้วยนะโยมนะคำใดที่หลุดไปบ้างเนี่ยก็ขอให้เข้าใจอาตมาเถอะเพราะอาตมาเกิดมาเพื่อทำหน้าที่พวกนี้น่าจะทำมาหลายภพหลายชาติแล้วล่ะและเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนี่แหละคืออาตมาละโยมอะไรที่ไม่ถูกต้องนี่ไม่เอาเลยแล้วก็ต่อต้านคัดค้านสุดๆไม่เอานี่บิดเบือนความหมายสีขาวธงชาติเนี่ยสู้อยู่ตลอดถึงแม้จะคนเดียวก็สู้มานึกถึงบทพระราชนิพนธ์เราสู้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระองค์ได้พระราชทาน
บทเพลงเนี้ยให้กับเหล่าบรรดาทหารตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อให้สู้ในการปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองคนไทยเราในรุ่นอาตมาขึ้นไปเนี่ยร้องเพลงนี้ได้กันทั้งนั้นแหละบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปกบ้านป้องเมืองคุ้มเหย้าเสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบาหน้าที่เรารักษาสืบไปทุกวันนี้ในโรงเรียนน่ะมันสอนให้เด็กร้องเพลงนี้กันบ้างไหมไม่มีทำไมไม่สอนไม่บอกเด็กๆนักเรียนให้รู้จักร้องเพลงพวกนี้บ้างปลุกจิตสำนึกกันนะพวกนั้นไม่กล้าสอนหรอกโยมเพราะถ้าสอนเด็กๆมากๆเดี๋ยวเด็กมันต่อต้านเพราะเด็กมันรู้ไงว่าพวกนั้นทำอะไรกันอยู่กำลังทำอะไรกับประเทศนี้อยู่เด็กรู้ถ้ายิ่งสอนบทเพลงนี้ให้เด็กร้องทุกวันเข้าเดี๋ยวก็เดือดร้อนกันทั้งบ้านทั้งเมืองคนพวกเนี้ยคนที่ช่อราชบังหลวงพวกที่โกงกินประเทศโกงกินทรัพยากรของชาติบ้านเมืองเนี่ยเด็กๆเยาวชนที่ร้องเพลงเราสู้เหล่านี้อยู่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาก็อัญเชิญให้ออกถ้าไม่ออกเดี๋ยวเด็กพวกนี้ก็จัดการด้วยวิธีการอันเหมาะสมใช่ไหมโยมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นเหตุเป็นผลเป็นตรรกะที่มันหนีไม่พ้นหรอกโยมมันวงเวียนวังวนกันอยู่ในนี้แหละอาตมาเนี่ยเวลาพูดอะไรออกไปมันก็โดนนะโยมโดนหลายๆคนน่ะที่กระทำไม่ดีอยู่ในชาติบ้านเมืองนี่โดนหมดเลยนะแต่บางคนก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอกเพราะว่ามันด้านชาแล้วมันทำจนด้านชาจนเป็นอาจินกรรมไปแล้วนะฮะมันทำจนเป็นอาจินกรรมเขาเรียกว่าหนาหลายเมตรแล้วอะไรเคาะก็ไม่ออกอันนี้ไอ้แบบนี้ต้องใช้ระเบิดอย่างเดียวนะใช้ไดนาไมต์สัก2 ตันขออภัยนะเป็นข้ออุปมาเฉยๆนะโยมนะฮะจุดชนวนแล้วก็ระเบิดทิ้งบ้างไอ้ที่มันหนาพอกปัญญาอยู่เนี่ยนะเขาเรียกว่าหูหนาตาเล่อภาษาทางบาลีทางศาสนาเขาเรียกว่าอันทการคือมืดมนอนทการนั่นแหละโยมนะประเภทนี้มีอยู่ในสังคมแล้วจะเป็นคนอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นไปอยู่ในระดับผู้นำของประเทศเนี่ยผู้นำขององค์กรเนี่ยลองคิดดูเดี๋ยวว่าบ้านเมืองนี่จะเป็นยังไงคนประเภทนี้นะในสังคมเดี๋ยวนี้มันปิดกันไม่อยู่หรอกปิดไม่อยู่แล้วโยมใครเป็นอะไรยังไงเนี่ยเราเปิดไปดูในโลกโซเชียลแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอแล้วแต่ก็ต้องระวังพวกเฟกนิวด้วยนะคือข่าวปลอมต้องระวังด้วยไม่ใช่ไปเชื่อโซเชียลกันตะพึดตะพือไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจไม่ตรวจสอบให้ดีซะก่อนแล้วก็ไปแชร์เดี๋ยวติดคุกกันนะโยมเรื่องราวของบุคคลที่3เนี่ยอย่าไปนำไปแชร์นะในทางที่ไม่ดีถ้าจะพูดต้องพูดในหลักของวิชาการอย่าไปกล่าวถึงตัวบุคคลนะกล่าวถึงตัวบุคคลไม่ได้แต่จะอุปมาอุปไมยให้เข้าใจกันเนี่ยได้อย่างที่ทางรายการได้พูดมาอยู่เสมอพฤติกรรมในลักษณะเช่นนี้เนี่ยพูดถึงพฤติกรรมโยมพฤติกรรมในลักษณะเช่นนี้ที่กระทำที่พูดกันอยู่ในสังคมโดยบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและไม่ควรให้เกิดมีขึ้นเพื่อให้พฤติกรรมเหล่านั้นไม่ประสบผลพวกเราชาวไทยจะต้องร่วมด้วยช่วยกันป้องปรามพฤติกรรมเหล่านั้นด้วยวิธีการอย่างนี้1 2 3ทางรายการก็แนะนำพวกเราให้ช่วยกัน
ช่วยกันป้องปรามป้องกันพฤติกรรมเหล่านั้นด้วยวิธีการเหล่านี้ที่ทางรายการเสนออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านผู้ฟังรายการเนี่ยมีความเข้าใจในสิ่งที่ทางรายการดำเนินมาหรือไม่ถ้ามีความเข้าใจต้องขออนุโมทนาด้วยแปลว่าปัญญาเกิดแล้วแต่ถ้าท่านใดบอกว่าไม่เข้าใจฉันไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนั่นก็หมายความว่าปัญญายังไม่เกิดคนที่ยังไม่มีปัญญาหรือปัญญายังไม่เกิดเนี่ยเขาเรียกว่าคนอะไรล่ะโยมก็ไปว่ากันเองเถอะอย่าให้อาตมาว่าบ่อยเดี๋ยวเขาเกลียดขี้หน้าเอาโยมนี่คือรายการคดีโลกคดีธรรมไม่ใช่รายการหน่อมแนมนะโยมพูดจาอะไรออกไปเนี่ยจะต้องมีเหตุมีผลและสามารถที่จะชนกับปัญหาที่จะตามมาได้พร้อมอยู่แล้วไงเพราะสิ่งที่เราพูดนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องของชาติบ้านเมืองไม่ใช่ถูกต้องใจเรานะอาตมาไม่มีความจำเป็นหรอกไม่มีความสำคัญด้วยไม่เคยให้ความสำคัญกับตัวเองในทางที่เขาให้ความสำคัญกันนะที่ทางโลกก็ให้ความสำคัญกันนะลาภยศสรรเสริญสุขอาตมาไม่ได้มีความสำคัญในสิ่งเหล่านี้เลยแต่มีความสำคัญเหนือกว่านั้นเหนือกว่าก็คือเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีอันนี้สำคัญกว่าตำแหน่งใหญ่โตในโลกใบนี้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าความสำคัญอย่างที่อาตมาภาพกล่าวเนี่ยเป็นความสำคัญที่สามารถทำให้คนเราเนี่ยพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้แล้วไม่ต้องไปเสวยความทุกข์กันอีกอนาคตก็จะมีแต่ไปในทางที่หลุดพ้นเบาสบายไร้กังวลหมดไม่มีเหลือเชื้อแห่งความทุกข์ใดๆทั้งสิ้นนั่นคือเป้าหมายจึงทำหน้าที่ในลักษณะเช่นนี้บอกกล่าวกับผู้คนในสังคมให้รับรู้รับทราบถึงปัญหาแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาในทางที่เหมาะสมถูกต้องและไม่เป็นการเบียดเบียนใครด้วยการที่ทางรายการมารณรงค์ให้พวกเรากล่าวและพูดด้วยวาจาของเราว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราประโยคที่หนึ่งประโยคนี้เป็นการไปด่าใครไหมไปกล่าวหาโจมตีใครไหมไปต่อว่าใครไหมไม่มีและก็ไม่ใช่เลยใช่ไหมโยมประโยคที่สองก็เหมือนกันที่รณรงค์มาโดยตลอดให้พวกเราได้ช่วยกันกล่าวสอนลูกหลานเยาวชนนักเรียนให้กล่าวตามนี้ว่าสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กหญิงทอฝันจากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเนี่ยกล่าวสองประโยคนี้ได้หรือยังถ้ากล่าวได้แล้วช่วยส่งเสียงผ่านรายการคลินิกพุทธธรรมของหลวงปู่พระครูอุดมวรานุวัตรวัดศรีอุดมวงศ์ในรายการด้วยนะตอน2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มของท่าน3 ทุ่มนะหลานทอฝันถ้ากล่าว2 ประโยคนี้ได้กล่าวออกรายการหน่อยนะเดี๋ยวหลวงตาจะคอยฟังหลานทอฝันกล่าว2 ประโยคเนี้ยจำได้ไหมประโยคแรกพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราประโยคที่สองสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นถ้าพวกเราไม่กล่าวไม่พูด2 ประโยคนี้บ่อยๆให้เข้าหูพี่น้องคนไทยบ่อยๆสิ่งเหล่านี้มันจะหายไปจากจิตใจของคนไทยในที่สุด
แล้วในขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งเขากล่าวประโยคที่เขาต้องการให้คนไทยได้ยินได้ฟังได้เขียนได้อ่านได้เรียนในตำรับตำราเขาพยายามสุดชีวิตจนกระทั่งสิ่งที่เขาต้องการนั้นมันมาปรากฏอยู่ในจิตในใจลูกหลานเราแล้วคิดดูสิฮะเขาตะเกียกตะกายเขาขยายผลกันขนาดไหนกว่าจะได้มาแล้วเขาก็ทำได้แต่ได้ด้วยวิธีการอย่างไรนั้นเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยชาวพุทธเราคงจะทราบดียังไงล่ะที่ว่าทราบดีอาตมาเคยตั้งคำถามญาติโยมย้อนถามกลับกับคำถามที่โยมถามอาตมาว่าแล้วทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขาไม่ทำล่ะท่านมาพูดอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะทำอะไรได้จำได้ไหมว่าคำถามที่ญาติโยมถามอาตมาแบบนี้แล้วอาตมาก็ถามกลับถามคืนไปว่ายังไงอาตมาก็ถามคนนั้นกลับไปว่าโยมตอบคำถามอาตมาก่อนโยมเชื่อไหมว่าไอ้ตำแหน่งใหญ่ๆโตๆในโลกใบนี้เขาใช้เงินซื้อกันได้ถ้าโยมตอบคำถามนี้ได้โยมก็ได้คำตอบจากอาตมาเต็ม 100%ไม่รู้ว่าโยมตอบได้หรือยังถ้าตอบได้นั่นแหละคือคำตอบของอาตมาแหละเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเขาจึงไม่พูดไม่กล่าวไม่แสดงอย่างที่รายการคดีโลกคดีธรรมกล่าวคงหายสงสัยใช่ไหมโยมนั่นแหละจึงมารณรงค์ให้พวกเราคนไทยที่เป็นประชาชนอย่านิ่งเฉยกับปัญหาเหล่านี้ให้ช่วยกันทั้งพระเจ้าพระสงฆ์เราด้วยโดยเฉพาะพระสงฆ์ที่เป็นนักแสดงธรรมบรรยายธรรมให้ความรู้จัดรายการวิทยุเป็นผู้ดำเนินรายการเนี่ยอันนี้สำคัญมากเพราะคุณพูดไปครั้งเดียวเนี่ยมันดังกระจายไปทั่วทั้งแผ่นดินโดยรอบรัศมีของการออกอากาศคนฟังเป็นเรือนพันเป็นเรือนหมื่นนะท่านเหมือนผมพูดรายการออกไปเนี่ยมีญาติโยมฟังรายการอยู่เป็นจำนวนมากหลายสถานีในหลายภูมิภาคของประเทศก็เป็นประโยชน์ต่ออะไรล่ะประโยชน์ต่อชาติต่อพระศาสนาต่อพระมหากษัตริย์เพราะรายการคดีโลกคดีธรรมที่มาทำรายการอยู่ทุกวันนี้ทำเพื่อ3 สถาบันนะไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองหรือเพื่อใครคนใดคนหนึ่งจะมีกล่าวประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลให้ครูบาอาจารย์บ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องนำข่าวสารงานบุญเนี่ยมาบอกมากล่าวมาแจ้งกันไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะครับแต่เห็นแก่พระศาสนาวัดใดสำนักใดส่งข่าวมาส่งข้อมูลมาถ้าผมพิจารณาแล้วเห็นว่าควรประชาสัมพันธ์ให้ผมก็ประชาสัมพันธ์แต่อันไหนที่ยังไม่ประชาสัมพันธ์ให้ก็อาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ต้องรอไปก่อนนี่อย่างวันที่21วันเสาร์เนี่ยประชาสัมพันธ์ให้เลยจะมีงานทำบุญสถานีวิทยุที่วัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยก็ประกาศเชิญชวนญาติโยมที่ติดตามรับฟังรายการวิทยุจากทางสถานีวัดศรีอุดมวงศ์ 101.75 เมกะเฮิรตซ์ไปร่วมงานบุญกันเราได้ประโยชน์จากสถานีวิทยุของท่านอาจารย์พระครูเมื่อเราได้ประโยชน์จากการฟังแล้วเวลาสถานีวิทยุจะทำบุญสถานีปีหนึ่งครั้งเดียวเราไม่ไปเนี่ยมันน่าเสียดายนะโยมนะน่าเสียดายเนี่ยอาตมาพูดเพราะแล้วนะโยมพูดว่าน่าเสียดายนะแต่ไม่พูดว่าน่าอย่างอื่นเพราะว่าถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวโยมจะโกรธอาตมาไม่พูดโยมไม่พูด
น่าเสียดายโยมไปนะโยมนะครูบาอาจารย์ท่านทำงานมาตลอดทั้งปีมีกิจกรรมให้เราไปร่วมแค่วันเดียวแล้วถ้าเราไม่ไปเนี่ยน่าเสียดายขอเชิญนะโยมนะ21 มีนาคมร่วมงานทำบุญสถานีวิทยุวัดศรีอุดมวงศ์ 101.75 เมกะเฮิรตซ์ที่ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยหมายเลขโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดพระครูอุดมวรานุวัตรจัดงานทำบุญสถานีวิทยุวัดศรีอุดมวงศ์ในวันเสาร์ที่21 มีนาคมนี้ขอเชิญทุกท่านไปร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันนะฮะแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรท่านได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ดำเนินการงานในครั้งนี้นั่นก็คืองานฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ที่วัดหลวงปู่ท่อนนะญาติโยมสาธุชนท่านใดที่ได้ทราบข่าวประชาสัมพันธ์งานดังกล่าวแล้วพระครูอุดมวรานุวัตรของเราเนี่ยท่านจะไปจัดงานเทศน์สอดแจ้งที่พระมหาธาตุเจดีย์ดังกล่าวในคืนวันที่23 มีนาคมคืนวันที่23 มีนาคมขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านไปรวมตัวกันปฏิบัติธรรมสอดแจ้งที่วัดหลวงปู่ท่อนร่วมกันนะโยมนะไปกันแต่เนิ่นๆให้ครูบาอาจารย์ท่านได้เห็นได้รู้จะได้ประกาศรายชื่อออกอากาศให้เทวดาร่วมอนุโมทนาให้พรกับญาติโยมร่วมกันด้วยอย่าคิดว่าออกรายชื่อญาติโยมแล้วจะไม่มีผลนะมีนะโยมนะมีจริงๆเพราะเทวดาท่านฟังท่านติดตามพวกเรากันอยู่นะจึงขอฝากญาติโยมสาธุชนให้ร่วมด้วยและช่วยกันนะอย่าช้าอย่ารอนะโยมนะงานในลักษณะเช่นนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะงานฉลององค์เจดีย์ที่สำคัญเนี่ยแล้วใครถ้าไปร่วมงานนี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของพระเจดีย์องค์นี้ที่จะมีอายุยืนยาวนานไปหลายร้อยปีเป็นพันปีนะโยมแล้วในประวัติศาสตร์ในอนาคตไอ้ลูกหลานเยาวชนเราที่มันเกิดมาทีหลังเมื่อพันปีต่อมาเนี่ยมันจะได้เชิดชูเกียรติยศของมันว่าปู่ย่าตาทวดฉันเนี่ยเคยมาร่วมงานที่พระมหาธาตุเจดีย์องค์นี้นะเห็นไหมมันก็จะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลนะต่อยอดกันไปอย่างนี้ต่อดวงวิญญาณของปู่ย่าตาทวดไปตลอดเลยเนี่ยข้อนี้หลายคนยังไม่เข้าใจว่าทำไมจึงต้องไปงานแบบนี้เพราะมันเป็นประวัติศาสตร์ของชีวิตนะญาติโยมเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ23 มีนาคมไปพบกับท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรและญาติธรรมของเราที่พระมหาธาตุเจดีย์วัดหลวงปู่ท่อนนะโยมเป็นงานฉลองใหญ่ไปร่วมใจกันปฏิบัติธรรมสอดแจ้ง
เป็นพุทธบูชานี่คือการเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเพราะพระมหาธาตุเจดีย์นั้นประดิษฐานหรือบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้แล้วถ้าเรามีโอกาสแล้วไม่ไปเนี่ยเสียดายเวลาและโอกาสของชีวิตครั้งเดียวที่พระมหาธาตุเจดีย์องค์นี้นะโยมขอเชิญทุกท่านไปร่วมงานกันเอาละท่านสาธุชนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอาตมาภาพต้องขอสมมติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรท่องขุมนรกตอนชมศาลาวาการคืนร่างวิญญาณสัตว์4 ประเภทครั้งที่ 3สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอั่วฮุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซียนเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมศาลาวาการคืนร่างวิญญาณสัตว์4 ประเภทครั้งที่ 3เมื่อวันที่ 27 เดือนมกราคมพุทธศักราช 2520 เรื่องราวมีดังนี้เราสัตว์น้ำเฝ้าว่ายวนทลพิษทั้งพวกเป็นสัตว์บกร้อนหนาวสั่นเพราะจงใจใฝ่หาสุขทางทุกขันแสงสีนั้นครั้นชีพวายก็หายสิ้นตามเส้นทางในยมโลกในแต่ละวันจะมีแต่เสียงร่ำไห้ด้วยความโศกเศร้าโหยหวนจากดวงวิญญาณของคนตายไปทั่วทุกแห่งหนกับทั้งร่างวิญญาณของสัตว์ที่ตายแล้วต่างก็ร้องคร่ำครวญด้วยความปวดร้าวอยู่ตลอดเวลาสำหรับพวกสัตว์4 ประเภทที่เกิดอยู่ในโลกจะถูกมนุษย์ฆ่าตายซะเป็นส่วนใหญ่ชีวิตของสัตว์จะถูกเชือดเฉือนด้วยคมมีดและในขณะนั้นต่างจะขวัญหนีดีฝ่อพยายามจะหนีพ้นจากเงื้อมมืออันหฤโหดของมนุษย์แต่ก็ไม่สามารถจะรอดไปได้เพราะเป็นผู้ที่อ่อนแอกว่าจึงได้จะส่งเสียงร้องด้วยความระทมใจและสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าตายนั้นพวกมันก็มีความรู้สึกเหมือนกับคนที่กำลังถูกนำเข้าหลักประหารทั่วไปในที่สุดจิตวิญญาณน้อยๆก็จะต้องโดดลอยออกจากร่างแล้วตกลงไปอยู่ในเมืองผีจะมีก็แต่เพียงศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์4 ประเภทในยมโลกเท่านั้นที่จะรับเอาร่างวิญญาณของพวกเขาไว้เพื่อใช้คืนจากร่างวิญญาณของความเป็นสัตว์กลับเป็นร่างวิญญาณของมนุษย์อย่างเดิมจากนั้นถึงแม้จะได้ไปเกิดเป็นคนก็ตามแต่ก็ยังจะต้องชดใช้หนี้กรรมที่กระทำไว้แต่ปางก่อนจนกว่าจะหมดไปชาวโลกผู้ใดก็ตามถ้าไม่ดำรงชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมและกระทำตนเป็นคนที่จิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตตลอดจนทำลายคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ซึ่งขัดต่อพระยาฟ้าดินโดยไม่เกรงกลัวต่อบาปคนจำพวกที่มีพฤติการดังกล่าวหลังจากตายแล้วให้เป็นที่แน่นอนได้ว่าดวงวิญญาณของพวกเขาจะต้องถูกกำหนดให้เวียนว่ายไปสู่การเกิดเป็นสัตว์ที่เกิดจากคันเกิดจากไข่เกิดจากความชื้นและเกิดเป็นสัตว์กลายเช่นดักแด้เป็นต้นรวมเป็นสัตว์4 ประเภทยี่สิบเตรียมตัวเดินทางไปท่องยมโลกท่านพระอาจารย์ครับวันนี้มีบิดาของผู้เป็นศิษย์ประทับทรงท่านหนึ่งถึงแก่กรรมกระผมเศร้าใจมากว่าเหตุใดสวรรค์จึงไม่โปรดให้คนดีอยู่ต่อไปเพื่อช่วยกันสร้างทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมแต่ทำไมต้องมาเอาคนดีกลับไปสู่สุคติภพซะก่อนเล่าขอรับเรื่องของคนที่เกิดแก่เจ็บตายถึงมันจะมีอำนาจราชศักดิ์ล้นฟ้าในที่สุดก็ต้องปล่อยและกลับไปสู่สุคติภพเหมือนกันทุกคนนับภาษาอะไรกับคนธรรมดาสามัญเพียงแต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่ให้รู้จักทำความดีประพฤติชอบปฏิบัติธรรมและถึงแม้ชีพจะดับสังขารจะน่าเบื่อไปก็ตามแต่ชื่อเสียงเกียรติประวัติคุณงามความดีของเขา
จะยังคงปรากฏอยู่ที่โลกมนุษย์ดังที่กล่าวกันว่าคุณธรรมความดีของนักปราชญ์เป็นอมตะและที่โลกมนุษย์ไม่มีใครจะยืนยงอยู่ได้โดยไม่ตายฉะนั้นเจ้าไม่ต้องเสียใจกระผมอยากพบและจะถามเขาว่าหลังจากล่วงกรรมแล้วมีสภาพเหตุการณ์เป็นไปอย่างไรบ้างโอปนะยิอบตเก่ามาเนี้ยอย่างเอ๊ะเดี๋ยวนี้ห่มเขาข้ามขัวมาแล้วก็ฟังห่มคือมันหลุดไปคนอื่นจะโตยมันเนี่ยเป็นตู้หลวงใหม่ไปเล่าขวัญตู้หลวงเก่าสมัยคนนั้นแบบเนี้ยอย่างอันเหมือนข้าอย่างโมเนี้ยปวดตัวเก่าอย่างก่อนอันนี้เป็นว่าข้ามขัวบ่โป้นเตื้อฟังห่มอย่างก่อนมันจะหักกามันจะลุดกาหัวมันจะหักจะใดกาอันนี้ขัวข้ามน้ำน้อยๆไม่ใช่ข้ามน้ำใหญ่เหมือนไม่ปิงเจ้าพญาอันนี้ห่มไม่ได้เพราะมันเป็นคอนกรีตแต่ขัวไม้ขัวพอให้พอดีเนี่ยจะไปห่มเตื้อจะไปฟังปวดตัวเตื้อแต่ก่อนทุกข์ยากบัดเดี๋ยวนี้ได้ดิบได้ดีได้งานทำไปว่าเนี่ยตัวเก่าอันเก่าคือทอดคนนั้นคนนี้มันเป็นคำสอนนะคำสอนนี่คนเราจะไปประมาทจะไปลาสาในชีวิตของตัวเองและคนอื่นต้องปวดตัวเตื้อวันหน้ามันบันแน่นอนเตื้อมูนี้เป็นต้นวันนี้จะได้นำเอากรรมที่ว่าเหตุที่ทำมือคนอายุสั้นต่อทิตวานแต่ว่าเหตุที่ทำอายุคนสั้นมี5 อย่าง1ไม่ทำความสบายให้แก่ตนเอง2ไม่รู้จักประมาณในการสิ่งที่สบาย3บริโภคสิ่งที่ย่อยยาก4สัญจรไปในการที่บ่สมควร5ไม่ประพฤติเหมือนพรหมวันนี้มีแถมในยะที่2เนี่ยเหตุที่ทำให้คนอายุสั้นนั้นอัน3ข้อแรกไม่เหมือนเก่านะคือ1บ่ทำความสบายให้แก่ตน2บ่รู้จักประมาณในสิ่งที่สบาย3บริโภคสิ่งที่ย่อยยากเหมือนกันแต่เพิ่มเติมมาแถม2ข้อว่าข้อ4ว่าเป็นคนทุศีลข้อ5เพิ่มเติมว่ามีมิตรชั่วเพิ่มเติมแถม2ข้อแล้วข้อ1ข้อ2ข้อ3นี่ตุลุงอธิบายแล้วเพราะอธิบายไปก่อนแล้ววันนี้จะอธิบายข้อที่4ที่5ให้ฟังถ้าเราฟังแล้วเราคงรู้ละอันอย่างคืออันอย่างข้อที่4ว่าเป็นคนทุศีลคำว่าทุศีลนี่ก็คือคนบ่มีศีลบ่มีธรรมบ่มีมนุษยธรรมทำตัวแตกต่างจากคนอื่นหันกงจักเป็นดอกบัวหันมอนหกว่าเป็นสวรรค์อันนี้คือคนทุศีลตรงกับคนสุศีลทุจริตทุนี่กับทุจริตมีกายก็บัจจัยกายนี่เป็นประโยชน์กับตัวเองกับคนอื่นชอบเบียดเบียนคนอื่นชอบเบียดเบียนสัตว์อื่นเพื่อหวังประโยชน์ส่วนตัวทำให้คนอื่นเดือดร้อนตัวมีความสุขอย่างเดียวเคยได้ยินว่ามีคนมั่งมีสีสุขซื้อตี้ไว้ตั้งในแล้วก็ซื้อตี้ไว้ตั้งนอกให้ได้ตั้งนอกนี่หมายถึงว่าอยู่ริมถนนให้ได้ตี้ของคนแถมคนหนึ่งเป็นคนจนไปขอซื้อเปิ้นอย่างถูกเปิ้นก็บอกว่าโอ้ขายบ่ได้ลูกค่าหลายจะเอาไว้แบ่งไว้ให้ลูกคือเต้าวันลุนซื้อก็ซื้อถูกตัวเองเปิ้นบ่ยอมขายคนลอยตี้ตุลุงว่าเนี่ยก็เลยล้อมหัวตี้ตัวเก่ามันติดถนนมันเข้าง่ายออกง่ายไปเกิ้งอย่าหมดตี้ของคนตกในเข้ายากออกยากกันแกล้ง เบียดเบียนทุศีลบ่หันใจคนอื่นล้อมหัวอย่าหมดตี้คนตกอยู่ตังในเข้าก็ยากออกก็ยากบ่งูอย่าไปตังใดฝนมีดจนก็เลื่อมมากรอท่าคนโรยตี้ล้อมหัวตัวเก่าไว้กองเปิ้นลงรถมาก็งอมเขาฟันจนหมอฮับบ่ได้แค้นใจว่าตัวมีตี้อยู่แล้วนักอยู่แล้วไผห้ามก็ตึงบ่ฟังเอาจนตายคำตี้เพราะความแค้นอันนี้เปิ้นฮ้องว่าคนทุศีลเกิดมาจากคนโรยทำไว้
จึงทำให้คนตกในแค้นใจติดคอกกี่ปีจะประหารชีวิตก็ยอมหมดเพื่อลูกเพื่อเต้าของตนเองอันนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นจึงทำให้คนที่ว่าเนี่ยอายุสั้นลงไปแถมมั่งมีสีสุขอยู่แล้วไปค้ำเคคนอื่นคือเดือดร้อนก็พยายามเกิดมาเป็นคนตึงเตื้อคือมีศีลคือมีธรรมอยู่กันลงส่งกันปองที่ดินก็คือที่ดินนั่นแล้วมันเกิดมากี่ล้านปีแล้วบุหูไปขังไว้ไปห่วงไว้จะเอานักคนบ่มีก็บ่มีหั่นแล้วมาแบ่งสรรปันส่วนให้กันห้องอยู่บนป่ายไม้ย้อยแย้มไข้หัวห้องตัวอยู่ดินเมาวินร้องให้มันบ่เสมอกันควรจะให้มีความเสมอภาคกันจะไปแย่งไปยั้งแผ่นดินนี่สมมติว่าเอาตายเขาก็บ่ได้เอาไปเผาที่นั่นไปฝังที่นั่นเพิ่นดึงมีประเหี้ยวประจานแถมติ้งอันนี้เพิ่นฮ้องว่าคนทุศีลอายุสั้นผัวบ่มีศีล ก็อายุสั้นเมียบ่มีศีลก็อายุสั้นทุเจ้าบ่มีศีลก็อายุสั้นศรัทธาบ่มีศีลก็อายุสั้นคือเป็นคนประกอบด้วยมนุษยธรรมพ่องอันนี้เป็นข้อที่สี่ที่เพิ่นต่อไว้ข้อที่ห้าปาปะมิตโตแต่ว่ามีมิตรชั่วมีเพื่อนฝูงที่บดี พบกันในทางที่บดีทวนกระแสลม บ่ทำไปตามน้ำทำไปตามตัวน้ำเพียงใดดอกบัวเพียงอันแบบนี้อย่างนั้นไปคบคนที่มันบดีนักเลงกูอย่างอันที่ทำความเดือดร้อนให้ตัวเองและคนอื่นนักเลงกูอย่างวันนี้ตุลุงนำมาเสนอทั้งสองข้อคือพี่น้องทั้งหลายฟังเพื่อเมื่อได้พิจารณาว่าเกิดมาตึงเตื้อขออายุได้ยืนยาวอยู่ไปเมินปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆหนึ่งไม่ทำความสบายให้แก่ตนเองทำความทุกข์ความลำบากคือตัวเองบ่อยๆอายุสั้นสองบ่รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายหมายความว่ามีอยู่แล้วเอาแถมอย่างหมู่เนี้ยเวียกเนี่ยการเมื่อวันยังบอกพอเอามาคืนด้วยแถมมาเพื่อได้พักได้ผ่อนของที่มีใจมีสอยแล้วบัดใจบัดสอยหมู่เนี้ยเป็นต้นมีนาบัดเนี้ยนาอย่างเงี้ยหน้าที่จะได้เข้ามาใส่เล่าใส่หลงบ่เพื่อความสบายแก่ตัวเองมีอันใดบัดใจบัดสอยคือความสบายบ่รู้จักประมาณบางทีก็จ่ายนักลำไปกินนักลำไปหมู่นี้เป็นสองกินข้าวกินของที่มันย่อยยากอาหารแก่ต้องอาหารแก่ปากอย่างเดียวอันนี้ก็อายุสั้นแล้วก็เป็นคนบ่มีศีลบ่มีธรรมและเป็นเอาคนชั่วมาเป็นมิตรตุลงได้ปาปี้ปาน้องไปปะใส่ธรรมะธรรมโมแล้วขอเมตตาเวลาเล่านิทานหรือฟังสักข้อหนึ่งเพื่อจะได้จดจำไว้นำไปพิจารณาอยู่ตลอดเวลามีงูตัวหนึ่งตั้งแต่เกิดมานั้นมันบ่มีความสุขอย่างอื่นนี่มีแต่ความสุขเพราะขัดแย้งกันนี่มีอยู่ตึงวันงูที่เกิดมาพุ่มเดียวกันต้นตุ้ยปีดีงามกันหมดอยู่อย่างสบายแต่งูตัวนี้มันบ่สบายซะเตื้อที่มันบ่สบายเพราะเหตุว่ามันขัดแย้งกันในตัวมันคือระหว่างกับหัวกับหางบ่ทำหน้าที่ของหางหัวบ่ทำหน้าที่ของหัวหรือทำแต่ว่าหางนั้นไปคิดว่าตัวสุดเหมือนกันหัวก็สุดตัวก็สุดคือหางไข่เป็นหัวไปพอพฤติกรรมความบดีของหัวเพราะบางวันก็อ่อนน้ำไปก็นอนหลับหางมันบ่หลับมันพอความชั่วของหัวตลอดเวลาพอหัวมีความบกพร่องที่ไหนหางก็ปฏิวัติละคือว่าหางเนี่ยชอบปฏิวัติหัววันใดถ้าหัวไปเสาะเพื่อเอามาเลี้ยงตึงตัวตึงหัวตึงหางนั้นในตัวน่ะหางมันยอมไปมันเอาหางฟันกิ่งไม้ไว้แล้วหัวดึงจะได้ก็บ่ไปเสียเวลาท่วงเวลาแทนที่จะได้กินอาหารก็บ่ได้กิน
เสียเวลาทำอย่างนี้อยู่ตลอดพอเปี้ยพอผอมกระดูกสันหลังพอออกเสียเวลาสว่างหากินตอนหัวไปห่างมาไปละเอาปันกิ่งไม้ไว้อย่างปลุกระดมตึงตัวตึงหางบ่ฮื้อไปตัวหัวทำอย่างนี้บ่อยเข้าวันหนึ่งหัวถามหางว่าหางไปเนี่ยอย่างอันจะออกไปสว่างหากินมาแกล้งกันนี่อย่าง ทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นวันหนึ่งห่างอดมาได้ก็บอกว่าข้าจะเป็นหัวนะปล่อยเนื้อเธอเป็นหัวเนี่ยมาได้ความละหัวก็ว่าถามไปอย่างนั้นหัวทำงานผิดพลาดข้ากอบสุดที่สุดเหมือนกันคงจะเป็นหัวได้ว่าอย่างใดก็บอกฟังหัวดึงไปที่ก็บอกไปแถมวันหัวก็อดมาได้หางถ้าอย่างอี้ลำเหลือใครเป็นก็เป็นเถอะข้าจะยอมเป็นหางพอหางได้ยินก็เลยทำหน้าที่เป็นหัวดึงไปเลยเข้าแพะเข้าป่าระยะที่ดึงไปนั้น บ่ได้กินอย่างสักอย่างตึงน้ำตึงอาหารเพราะว่าตัวเองบ่มีปากบ่มีตาบ่มีหูดังบ่มีอย่างสักอย่างอ่องอ้อก็บ่มีอยู่ที่หัวพุ่นหมดดึงเข้าแพะเข้าป่าไปแทนที่จะไปเสาะว่าหากินบุญไปเลยตามอัธยาศัยที่ตนต้องการบุญไปหาป่าหาแพะ ไฟไหม้ป่ามาพับแทนที่มันจะหันไฟไหม้มามันก็บานเพราะว่าตามีที่หัวพุ่นหมดบุญไปหาไฟที่สุดมาไฟไหม้ตึงหัวตึงหางตายหมดมาเหลือเจือเหลือจัดอายุสั้นไปเห็นแล้วพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าหลานเหลนวงศาคณญาติท่านผู้มีสติปัญญาทั้งหลายที่ฟังตู้ลุงอยู่เวลานี้ลองพิจารณาดูอยากให้เป็นใหญ่เป็นโตแต่ว่าบ่มีกำลังอะไรอย่างสักอย่างทหารตำรวจก็คุมบ่ได้ ตัวบ่มีอำนาจบ่มีหูบ่มีตาเตื้อหน้าที่ปล่อยให้หัวไปเสาะว่าหากินเอามาเลี้ยงครอบครัวเลยสะดุดไปอย่างมดเพิ่นจะมาลงทุนอย่างก็มากล้าลงทุนไผแค่เนี้ยอย่างก็เนี้ยตามอำเภอน้ำใจถ้าตัวมีอุปกรณ์สักอย่างหนึ่งในความเป็นหัวเช่นมีหูดังกามีลิ้นมีปากมีเขี้ยวมีตาตัวบ่มีอำนาจสักอย่างมีแค่ความรู้ความฉลาดอย่างเดียวจินอุดมคติอยู่ในห้องแอร์พุ่นตามันหันรู้ว่าคนใดทุกข์คนใดสุขคนใดรวยคนใดบ่รวยเพราะมันมีอ่องอตัวมีตาตัวมีหูตัวอันซ้ำ จึงพร้อมที่จะเป็นหัวเมื่อเป็นหัวแล้วก็เลยอิจฉาตาร้อนกันกรณีเช่นเวลาเนี้ยเกิดอภิปรายกันหันน้อยนี่น้อยขอฝากขอฝังไว้กับพี่น้องทั้งหลายเมื่อเอาบ่ได้เป็นอย่างเขาบ่มีอำนาจวาสนาเตื้อมีกะความรู้ความฉลาดจินอุดมคติอยู่ในห้องแอร์พุ่นบหารว่า ปี้เปิ้นบกสวนบกให้บกนาเหี้ยให้ยานาทุกข์ยากลำบากลำบนต่อใดบ่ได้หารเพราะตาตัวบ่มีงูก็บ่มี เปิ้นมีเขี้ยวมีงามีเล็บอยู่ตั้งหัวมดก็คือเปิ้นเนี่ยการพยากรณ์นึกถึงบ้านถึงเมืองนึกถึงความเดือดร้อนของประชาชนพระเจ้าพระสงฆ์พระนายอยู่ในตัวอันหมดตับไตไส้พุงอยู่ในตัวอันหมดตัวแค่หวังอย่างเดียวหวังอำนาจวาสนาหวังแกล้งคนนั้นมันมีความสุขวันนี้เป็นต้นบัดเดี๋ยวนี้ตุลุงได้มาพบพี่น้องทั้งหลายแล้วเนอะหลังชั่วโมงฝ่ายนี้จะเปิดโอกาสให้พี่น้องทั้งหลายได้สนทนาปราศัยกับตุลุงได้อู้กับตุลุงเพื่อจะได้รู้ว่าตุลุงนำมาเสนอเนี่ยมันผิดที่ไหนท่องมันถูกที่ไหนท่องมันดีที่ไหนบ่ดีที่ไหนเอาช่วยกันแก้ไขนะสถานีวิทยุนี้ทำเพื่อคือคนได้ฟังกันไปที่ไหนก็มีคนบอกว่าโอ้ฟังเนอะครอบครัวนี่ฟังเนอะฟังถึงลูกถึงเมียถึงพ่อถึงแม่ก็มีโอกาสได้สอนลูกสอนเต้าก็เปิ้งบุญตุลุงนะได้สอน
ดีอกดีใจแต่ว่าแต่คนเลยแมวก็ฟัง แมวก็ฟังตุลุงอันคนเนี่ยชื่อแมวฟังตุลุงตัวดีอกดีใจตัวของก็อยู่ดีมีสุขอายุมันขวัญยืนมีหิมากาขึ้นมีโชคมีลาภผู้คนยกมือไหว้จะปั่นปอนละสัพปีติโยวัจจันตุสัพพะโรโกวินัสสตุมาเต ภวะตวนตาลาโยสุขีติคายุโกภวะอภิวา อนาเสดิสานิจังอุทาปจายิโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง